พี่บิ๊กฮะน้ำปั่นมาส่งเอาลงไปเก็บเอาไปเอาดิเดี๋ยวกูสวัสดีคุยกับพ่อพี่น้องก่อนเดี๋ยวจะรีบขึ้นมาครับแป๊บนึงกับสวัสดีพ่อพี่น้องนะฮะคนไทยทุกท่านที่รับชมอยู่ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใดเปิดมา EP นี้ EP ที่98บิ๊กบ่วงควงกระเจียว The Original The Chosen One The Only One นะฮะมาแล้วกับสวัสดีนะครับผมสวอปแข็งแรงครอบครัวมีความสุขเงินทองไหลมาเทมา รอพี่บ่วงไปเอาน้ำปั่นแป๊บนึงนะฮะสวัสดีครับผมรีวิวหนังหน่อยครับพี่บิดเขาเรจไป5 เต็ม 10โหพี่บ่วงก็โหดเกินไอ้เชี่ย5 เต็ม 10อ่ะเดี๋ยวมีคุย The Odyssey ฮะตาแดงๆใช่ฮะสวัสดีครับผมที่บ้านฝนตกไหมตกครับตกหนักมากครับตกหนักมากชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลยร้อนมาหลายวันพี่บ่วงเดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วพี่บิ๊กพี่บ่วงเขาดังมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอตายิ้มมาเลยเป็นแบบว่าเป็นหนุ่มตายิ้มอยู่แล้วฮะเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องแปลกตอนนี้ยังอยู่ไทยไหมครับพี่บิ๊กใช่ครับผมยังอยู่ไทยอีกเดือนกว่าๆเลยนะกับสิ้นเดือนสิงหาอยู่ยาวเลยครับพี่บิ๊กเติมเยอะหรือเปล่าก็แล้วแต่ทีฮะแต่ส่วนใหญ่ผมก็เติมเต็มถังตลอดไม่ว่าจะเข้าปั๊มไหนอ่ะผมก็เต็มถังแต่ถ้าเกิดช่วงไหนแบบเงินสดน้อยผมก็บอก5001,000พอได้ฟังเรื่องพี่บ่วงเล่าประสบการณ์ทางเพศไหมอ้าวเดี๋ยวผมยังไม่ได้ฟังแต่เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันเลยเนี่ยพร้อมกับน้ำปั่นพี่บ่วงมาแล้วอ่ะพี่บ่วงสวัสดีก่อนสวัสดีคนทางบ้านก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะสุขภาพแข็งแรงสบายดีนะพี่บ่วงครับผมโทษทีเป็นไงฮะฮะคือผมสั่งไปตั้งแต่6 โมงแล้วปกติมันครึ่งชั่วโมงส่งนะแต่ว่าพอดีฝนมันตกใช่สุดตรงหนักอ๋อมันก็ตรงมันกันนะมันก็เลยเขาเลยส่งช้าฮะแล้วสรุปวันก่อนพี่บ่วงกินโค้กกับผมไปอ่ะเปิดประเดิมโค้กโคคาโคล่าแล้วอะหลับไหมไอ้ช่วงนี้นอนหลับนะแต่อาจเป็นไหมจะเพราะว่ามันไม่สบายไงเนี่ยเสียงผมยังเปลี่ยนอยู่เลยปะเอาเป็นไรอะก็ผมไข้ขึ้นตอนกลับมาจากมาเก๊าอ่ะไปทำอะไรอะพี่บ่วงเขานอนห้องเดียวกันกินด้วยกันตลอดก็ไม่รู้เหมือนกันคือตอนที่ขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันก็รู้สึกคันคอแล้วพอตอนคืนมันก็เหมือนมีไข้นิดๆแต่ว่ายังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แล้วพออีกวันหนึ่งอ่ะมันไข้มันขึ้นแบบว่ากูนึกว่ากูจะช็อกตายอ่ะตัวเฮ้ยไม่ร้อนทั้งตัวแล้วแต่ว่าพอไปหาหมอก็ตรวจโควิดตรวจไข้หวัดใหญ่หมอก็บอกไม่เป็นไรนะเขาก็เลยให้ยามากินตามอาการแล้วอาการมันคือตอนนี้ก็อะไรสรุปเป็นหวัดปกติแหละเป็นไข้หวัดปกติเพียงแต่แล้วว่าแบบไข้มันขึ้นสูงแล้วก็มีเจ็บคอมีเสมหะอะไรเงี้ย ไปติดมาจากไหนพี่บ่วงอยู่กันตลอดกูก็ไม่รู้ว่ามันติดมาจากไหนคือมันแค่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมันก็ทำให้เราเป็นไข้ได้ปะวะพี่วิกเพราะว่าไอ้ตอนที่ไปอ่ะมันอยู่ในห้องแอร์แม่งก็เย็นๆใช่ปะออกไปข้างนอกแม่งก็ร้อนอะไรเงี้ยอ๋อมันก็วูบวาบวูบวาบมันก็นอนเยอะเอนะอก็ไม่รู้ว่าแม่งเกี่ยวเปล่าไม่ใช่ว่าตอนนั้นเราแยกย้ายกันจากแท็กซี่พี่บ่วงไปปี้ใครแถวนั้นทำถนนไม่มีนะเก็บปี้ตามถนมันนอะมันเป็นตั้งแต่ตอนอยู่มาเก๊าแล้วพี่วิกอ๋อมึงป่วยตั้งแต่มาเก๊ากูไม่รู้เรื่องเลยเชื่อดูปกติมาตลอดตอนอยู่มาเก๊ากูจะปี้ใครกูก็มีปี้มึงแหละ เฮ้ยไม่มีเชี่ยไม่มี อยู่กัน2 คนแล้วคนป่วยเฮียอะไรสั่งน้ำปั่นมากินพี่บัวมันก็เจ็บคอมันก็กินน้ำแข็งละลายไม่ได้ดิใช่เหรอเอ้าเวลาป่วยเจ็บคอเขาห้ามกินน้ำเย็นเหรอส่วนใหญ่ก็ไม่ให้แบบร่างกายมันแบบว่าต้องทำงานหนักเกินอ่ะพี่บัวกินแบบน้ำสบายๆอุณหภูมิห้องอะไรอย่างงี้โอ้ไม่ค่อยรู้เหมือนกันแฮะ ไม่เกี่ยวไม่มีค่าสำหรับพี่บัวนะแดงหมดมันอร่อยอ่ะตอนนี้กูติดมากเลยเนี่ยไอ้มะพร้าวอะโวคาโดปั่น ทำไมอะกินแล้วแบบมีกะลาวังชาเหรอไม่เกี่ยวนะเฉพาะรสชาติไม่คือพอพอแบบว่าเริ่มดูแลเรื่องการกินอย่างเงี้ยกูก็เลยรู้สึกว่าแบบพวกน้ำหวานอย่างน้อยๆถ้ากินก็กินให้มันเป็นของธรรมชาติแบบเปลี่ยนเป็นมะพร้าว
แล้วอะโวคาโดมันได้เรื่องไอ้นี่ไงไขมันดีไง โอ้ดี ก็เลยกินเป็นเมนูนี้แต่คือจริงๆมันก็เหมือนหลอกตัวเองอ่ะเพราะว่าเขาทำเขาก็ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มมาแหละ นิดหน่อยนะเท่าไหร่เรามี อืม เบิร์นอยู่แล้วนะฮะ อืม สาเหตุที่พี่บิ๊กกลับไทยมีวงในบอกมาจากพี่บวง อะไรวะ เฮ้ย คืออะไรวะ วงในขนาดไหนนี่ คืออะไร แล้วอะไรเมื่อกี้ที่เขาพูดถึงเรื่องประสบการณ์เสียวอะไรประสบการณ์ทางเพศอะไรอ่ะพี่บวง คนเขาอยากฟังอ่ะ ไม่ คือมันมีอยู่วันหนึ่งมีคนพิมพ์ในช่องแชทตอนผมไลฟ์อยู่พิมพ์ประมาณว่าเดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วนะพี่บวงอะไรอย่างนี้ ผมก็พูดประมาณว่าแบบผมก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองดังนะแล้วผมก็นั่งคิดสักพักแต่ว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราดังแล้วจริงๆว่ะ เฮ้ย ก็คือ ยังไงพี่บวง มีอยู่วันหนึ่งพี่บิ๊กผมนั่งอยู่ในห้อง แล้วอยู่ๆไอ้หมื่นก็โทรมาหา ผมก็รับปกติตอนนั้นไอ้หมื่นยังอยู่ไทยใช่ปะ ไอ้หมื่นโทรมาผมก็รับสายปกติว่ามีอะไรพี่หมื่นบอกพี่บวงเมื่อวานไปตีกะหรี่ที่ไหนมา หุ้ย ผมแบบเฮ้ย เฮ้ย รู้ได้ไงวะ เฮ้ยยังไงวะเรื่องไอ้ที่คนจากนอร์เวย์โทรมาหาพี่บวง ว่ามา ไม่แต่ว่าไอ้ตอนที่พี่หมื่นอยู่ไทย เอานี่นานแล้วเหตุการณ์นานแล้ว นานแล้วตอนที่ยังอยู่ไทยอ่ะ แล้วผมก็เลยถามไม่รู้มาจากไหนวะบอกว่า ช่องแชทฉันน่ะทำงานอยู่ที่โรงแรมนั้น เฮ้ย คือมันก็แบบว่าโดนจับขนังคาเขาอ่ะมันปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นแหล่งอยู่แล้วอ่ะจะบอกว่าแบบไปหาเพื่อนก็แบบ พี่บวงก็ยอมรับ กู แต่ เลย โดยดีอ่ะ รู้สึกตัวคือจริงๆอ่ะมันมีหลายเหตุการณ์ไว้พี่บิ๊กกูไม่ได้ไปบ่อยใช่ปะ อืม แต่ว่าทุกรอบที่ไปอ่ะมีอยู่วันหนึ่งพี่บิ๊กน่าจะจำได้แหละพี่แว่นอ่ะพี่แว่นไฟแนนซ์อ่ะ ก็คือเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะครับตอนมหาลัยกูก็ไปแถวพระราม2เดินลงมาพี่แว่นโทรมาพี่บวงทำไรอ่ะ เฮ้ย เชี่ยกูแบบว่าก็คือมันมีคือพี่แว่นอ่ะเขาก็เราเรียนไฟแนนซ์กันเนาะพอจบไปเขาก็ทำการเงินกัน แล้วมันมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่แบบว่าอยู่ในรุ่นเดียวกับเรากูจำชื่อไม่ได้แล้วแต่กูจำหน้าเขาได้ เปิดบริษัทอยู่แถวนั้นแล้วทำกับพี่แว่น ก็เลยโทรไปบอกพี่แว่นบอกเอ้ยเห็นได้บวงว่ะน่าใช่นะ แล้วใครพี่บวงใน ก็เลยโทรมา อิริยาบถไหน ก็กูแค่เดินอยู่ข้างถนน เดินออกจากคอนโด แล้วคอนโดนี่คือไปทำอะไรที่คอนโด ก็ไปที่ผู้หญิงนั่นแหละ เฮ้ย พี่บวงไปคนเดียวเลยพี่บวงไปกับหลายคนหรือยังไง ไปคนเดียวผมก็ไปคนเดียว จริง ผม อะ ไม่ พี่ ได้ บวง ไปกับใคร พี่แบบเหมือนแบทแมนเหรอไม่เอาโรบินไปด้วยเหรอหรือยังไง มันต้องมีโรบินด้วยเหรอผมก็ไปคนเดียว ชอบไปเสียคนเดียวนะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ พิมพ์มาใน Instagram พี่รู้จักผู้หญิงนี้ไหมแล้วก็ส่งรูปมาผมก็บอกว่าทำไมเหรอเขาบอกว่า ตอนนั้นน่ะ ผมไปหาเขาแล้วผมกำลังจะโอนเงินเขาก็เปิดแอปรับเงินขึ้นมาแอปมือถือผมเห็นชื่อพี่เป็นคนก่อนหน้านี้ที่โอนไป ผมก็บอกครับ มีอะไรเหรอ อันนี้ต้องดังระดับหนึ่งนะครับไม่งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบบ่อยๆไม่ได้นะพี่บวงเชื่อ เนี่ยแหละ ไม่ มันเลย มีชื่อเสียง เป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ไม่คนมีชื่ ไอ้ อเสียง เชี่ยพี่บิ๊กคนรู้จักเราเยอะนะเว้ย ปีมัวไม่ได้แล้วนะ คือนึกออกบอกว่ามันไม่ใช่ว่าผมไปแบบ100 รอบ แล้วคนเห็น4 รอบก็คือ ผมไป5 รอบคนเห็น4 รอบ อะไรแบบเนี้ยก็คือปัจจุบันคือจริงๆอ่ะเราออกไปข้างนอกก็คือ คนแม่งรู้แล้วไอ้เฮียเนี่ยอยู่นี่นะหน้าตาแบบนี้ชื่อนี้ แต่เขาแค่ไม่บอกไม่ทักเฉยๆ ใช่ แต่พอมันมีคนมาทักเราก็เลยรู้ว่าโอ้จริงๆมันก็หน้าต่างมีหูประตูมีตา มีชื่อเสียงนะพี่บวงปีมัวไม่ได้นะเนี่ย ไม่กูโสดไง ไม่ใช่ไง กูแต่ว่าพี่บิ๊กอะมึงระวัง กูระวังอยู่แล้วพี่บวงไม่ต้องห่วงแต่ที่กำลังสื่อก็คือว่าพี่บวงคิดดูว่า privacy มันมีมูลค่าขนาดไหน ถ้าเกิดว่ามึงเกิดมาเป็นคนโชคดีมึงเกิดมาเป็นคนที่รสนิยมมึงเป็นไปตามปกติไอ้เชี่ยชีวิตมึงก็ใช้มึงยังมีความกังวลระแวงเล็กน้อยเลยขนาดมึงเป็นคนปกติมึงลองนึกภาพดูว่าสมมติว่ามึงมีชื่อเสียงกว่าเนี้ยสัก5 เท่า 10 เท่ามึงลองนึกว่ามึงจะเปรียบเทียบกับใครแต่ว่า
มึงชอบปี้แมวอย่างเงี้ยสมมติ ชิบหายเลยนะเว้ยชีวิตมึงอะถ้ามึงหลุดมาทีอะมึงทำยังไง มันโชคดีแค่ไหนที่มึงแบบรสนิยมมึงอยู่ คือผมอยากให้แบบมีความแบบเห็นอกเห็นใจพ่อพี่น้องที่มีรสนิยมที่แตกต่างหลากหลายนะพี่บวงมันอยู่ยากนะคนที่เขาขนาดมึงไม่มีชื่อเสียงมึงยังกลัวเลยถ้าเกิดว่ามึงแบบเป็นเพโดไฟล์หรือว่าแบบสายแกรนนี่อะไรเงี้ยมึงก็แบบหลบๆพอตัวใช่ไหมล่ะ แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึงพี่บิ๊กผมติดหนองใน เออ เมื่อไหร่เนี่ย 2 ปีที่แล้วมั้ง2 ปีที่แล้ว เป็นไง ก็ไปหาหมอ อ่า คุณหมอคือทรงพลวสุทธิพี่บิ๊กจำได้ใช่ไหม จำได้ เพื่อนทรงพลวสุทธิ คุณหมอทรงพลเขาเป็นหมอเหรอ กูไปหาคลินิกคือกูก็แบบหาคลินิกนี้นานๆอะไรอย่างงี้ เดินเข้าไป กูก็มองหน้า คุ้นๆก็ไม่เจอเพื่อนแบบช่วงมอต้นมาแบบ20 ปีอ่ะนึกออกปะแต่หน้ามันคุ้นๆหมอก็มองหน้ากูบวงเหรอ กูแบบ เอ้าทรงพล สวัสดีครับ เอ้าเป็นอะไรทรงพลเขาดูช่องเราด้วย กูเคยเห็นเขาแบบคอมเมนต์ในกลุ่มบิ๊กบวงใน Facebook อยู่ อะไร เขาบอกเอ้าเป็นอะไรมา กูบอกเป็นหนองใน What the fuck มึงเอากระเจียวที่เป็นหนองในให้เพื่อนเก่าที่เคยเรียนด้วยกันดูนะ ไม่แต่ว่าเขาแค่ถามอาการกูบอกว่ามันก็น่าจะชัดก็คือ มันฉี่แล้วมันแสบแล้วก็มีหนองออกมาเขาบอกชัดเขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรเขาก็อ่ารักษาตามอาการคือหนองในมันจะมี2 แบบใช่ไหมก็คือเอ่อหนองในแท้กับหนองในเทียมใช่ปะซึ่งกูไม่รู้ว่าแบบไหนต้องรักษายังไงนะแต่มันมีวิธีหนึ่งที่ต้องฉีดยาอีกวิธีหนึ่งคือกินยา อืม เขาก็เลยบอกว่างั้นเอายาไปกินแล้วก็ฉีดยา ก็คือมันการันตีว่ามันรักษา หายแน่นอน ทั้ง2 อย่างอ แล้วไปติดมาได้ยังไงพี่บวงเราเอา before ก่อนดิ ที่หนักคืออะไรรู้ป่ะพี่บิ๊ก ยังไงที่หนักเป็นยังไง เป็น2 รอบ เป็นจากสาเหตุเดิมหรือเปล่า มึงนึกภาพว่าตอนรอบ2ที่เดินเข้าไปส่งคนมองหน้ากู มองโบแล้วแบบ เดี๋ยว ไอ้บวง แล้วมึงไปหาหมอคนเดิมเหรอไอ้เหี้ย เอาก็คือเรารู้จักหมอคนนี้แล้วอ่ะแล้วก็เป็นเพื่อนเราก็ไม่ได้อะไร ก็ถ้าเกิดมึงกลัวเพื่อนหมอมึงก็ต้องเปลี่ยนหมอดิวะไอ้เชี่ยไอ้แบบเชี่ยโอ้โห ไม่ โด แต่ นดอก กู สอง ก็ชิวๆไง กูก็แบบมันก็ ชิวๆนะ ก็มันเป็นมันก็ต้องรักษา แล้ว ไม่ เราไปหาหมอแล้วเขารักษาเราหายไงมันก็เลยแบบก็ไปรักษากับหมอที่รักษาเราหาย แล้วสุดท้ายเนี่ยมีการโชว์กระดอไหม ไม่มี อ้าว เพราะมัน แล้วมัน เห รักษา เป็น ตรงจุดปะเนี่ย ก็มันอาการมันชัดเจนว่ามันเป็นหนองในไง แล้วฉีด แล้วก็ ยานี่ฉีดตรงไหน มีเจาะ ไม่ได้ฉีดตรง เลือดตรวจเลือด ฉีดตรงจูปะ ฉีดตรงตูด ฉีดยาตรงตูดแล้วก็กินยา อ๋อไม่ได้ฉีดที่จูนะ เนี่ยมันก็เลยแบบว่าขนาดแบบใส่ถุงยางก็โรคติดต่อทางเพศมันยังเป็นนะ แล้วทั้ง2 ครั้งเนี่ยพี่บ่งได้มาจากการใช้บริการเหรอ อืม แล้วพี่บ่งไม่ป้องกันไม่ใช้ถุงยางเหรอหรือว่ามันไม่ป้องกันห ใส่ รือ ถุ มัน งยาง ใส่ถุงยางแล้วด้วยนะ อืม แล้วมันมายังไง อาจจะแบ อะ บถุงยางขาดหรืออะไรงี้มั้งผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมว่าพี่บ่งน่าจะยกซดแรงเกินไป อืม มีส่วนไหม ไม่รู้แฮะ น่าจะเป็นส่วนนี้กูว่าดูทรงแล้วไอ้เชี่ยเอ้ยมันน่าจะยกซดมุมมาไปหน่อยพี่บวง กินให้มันแบบกิน น่าจะถ้า มี oral มารยาทหรือว่า ถ้าเอาเรามันต้องติดตรงปากอะ ไม่มันติดเข้าไปในกระแสเลือดพี่บวงมันก็เข้าไปหมดทีนี้มันไวรัสมันจะไปโผล่ที่ไหนก็แล้วแต่มันจะโผล่ที่คอก็ได้ ใช่เหรอ หรือมันจะโผล่ที่ตาก็ได้ หรือมันจะไปโผล่ที่กระดอมก็ได้ ก็คือไวรัสมันเข้าตัวมึงแล้วว่ามันเข้าทางไหน อืม ใช่ไหม นั่นแหละ พี่บวงยกโซดนะอย่ายกโซดเยอะนะพี่บวง ก็เลยอยู่บ้านช่วยตัวเองเอาดีกว่าง่ายสุ แล้ ด วแล้วตอนอาการที่เราเริ่มรู้ว่ามันเป็นเนี่ยไหนลองรีวิวเผื่อคนทางบ้านที่ยังไม่มีประสบการณ์จะได้รู้ว่าจากปกชีปกติเนี่ย แล้วกลายเป็นรู้ว่าเฮ้ยอันนี้หนองในละมันไม่ผิด คือแน่นอนว่าผมไปเสิร์ชใน Google Google มันก็บอกว่าอาการมันก็จะไม่เหมือนกันทุกคนหรอก แต่ว่าถ้าของผมมันค่อนข้างชัดเจนคือมันฉี่แล้วมันแสบแล้วมันก็มีหนองออกมา อืม เป็นหนองแบบ มัน เขียวๆเลยนะ หนองเหลืองๆเหมือนหนองแบบ มึงก็น่าจะรู้จักหนองใช่ไหมล่ะมันมีหนองออกมามันไม่เยอะอะไรเงี้ย แต่ก็แบบมีหนองก็เลยไปรักษา
แล้วต้องใช้เวลาในการกินยาและฉีดยาเนี่ยกว่าจะหายเนี่ยรักษานานไหม โอ้3 วันก็หายแล้ว เดี๋ยวนี้คือเหมือนยามันดีอะแต่ว่าเขาให้ยามากินแบบสำหรับอาทิตย์หนึ่งก็กินให้ครบอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย แล้วมันหายขาดเลยไหมพี่บ่วงคือมึงรู้ไหมว่าพอรักษาหายแล้วมึงมีโอกาสจะอยู่ดีๆก็ติดขึ้นมาหรือว่าเหมือนว่ามันซ่อนอยู่ในร่างกายมึงไหมหรือว่ามันหายขาดถ้าเกิดว่ามึงไม่ไปปี้ใครแล้วน่ะมึงก็จะไม่มีทางเป็นแล้วหรือมันยังไงพอทราบไหมรายละเอียดอะ เท่าที่เข้าใจหนองในหายขาดนะ มันไม่เหมือนซิฟิลิสรู้สึกว่าถ้าเป็นแล้วเป็นเลย แต่ว่าหนองในเหมือนจะหายขาด แล้วที่พี่บ่วงเป็น2 ครั้งเนี่ยระยะเวลามันห่างกันนานขนาดไหน แล้วสถานที่ที่ไปเนี่ยที่เดิมไหม ก็ประมาณครึ่งปีหนึ่งมั้ง นาน อืม แล้วที่เดิมไหม ไม่ เป็นที่นะ อืม ที่ไหนเสียกว่ากันที่แรกหรือที่2 โหพี่บิ๊กบางทีมันก็แบบไปแล้วแม่งไม่เสียวด้วยซ้ำอ่ะ ไปเจอคนที่เขาแบบว่าเขาเหมือนแบบว่าไม่มีอารมณ์อ่ะเขาแค่มาทำงานอ่ะ แล้วเขาก็จะทำให้มันเสร็จไปอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบไอ้เชี่ยกูมาทำอะไรที่นี่วะอะไรเงี้ยกูอยู่บ้านดีกว่า อยู่คนเดียวดีกว่า มันกลายเป็นความรู้สึกที่ว่าแบบไม่น่ามาเลยมันรู้สึกแย่ไปหมดอะ เชี่ยแต่ก็ต้องจ่ายตังค์นะ ใช่ก็ต้องจ่ายตังค์ ฝืนๆกันไปอะคือทุกคนก็ฝืนๆกันหมดนั่นก็ฝืนๆพี่บวกก็ฝืนๆแล้วก็ให้มันจบๆไปอะไอ้เชี่ย ก็ที่กูเล่าในไลฟ์อะเคยมีอยู่วันหนึ่ง เป็นยังไง คือกูไม่ไหวแล้ววันนั้นอะกูแบบ เป็นไร วันนั้นเหมือนจำได้เลยว่า ไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วมันก็แบบว่าเราก็ไม่ได้ช่วยตัวเองไงเราอยู่กับเพื่อนๆเราก็ไม่ได้อะไร แล้วเป็นไร กลับมาก็รู้สึกว่าอารมณ์มันหงุดหงิดงุนง่ามาก งุนอยู่วุ่นง่ายนะ กูไปหา3 คนอะไม่เสร็จ พี่บวงเรียก กลับ มา มา ทีเดียวพร้อมกัน3 คน ไม่กูไปหาคนแรกก่อน แล้วคนแรกเขาก็บริการแย่ไปหาคนที่สองก็บริการแย่ไปหาคนที่3ก็บริการแย่กูเลยกลับมานั่งที่บ้านแบบไอ้เชี่ยกูทำอะไรไปวะเสียเงินไปประมาณแบบ5-6 พันเนี่ย ฮะ แล้วก็มาช่วยตัวเองที่บ้านอะไรเงี้ย ฮะ อืม แล้ว3 คนเนี้ยไม่มีใครจับจูพี่บวงเลยเหรอะมันก็แบบจ่ายตังค์รัวอย่างเดียวแบบทำไมวะ ใช่ครับไม่มันคือเขาก็จะแบบว่า มาถึงเขาก็นั่งแบบเนี้ยทำหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบทำไมยังไม่แข่งสักทีอ่ะเมื่อไหร่จะแข่งนี่ช่วยตัวเองมาปะเนี่ย ถ้าช่วยตัวเองมาทีหลังไม่ต้องมาเที่ยวนะแบบเนี้ยนึกออกปะเออ แล้วพี่บวงช่วยตัวเองมาปะเนี่ย ไม่ก็คืออย่างที่กูบอกอะวันนั้นคือแบบกูแบบว่าจิตหงุดเงี้ยวมากอะไม่ได้ช่วยตัวเองมาเลยเว้ย พร้อม แต่คือแบบพ ร้ อ มลุย พอมันเราไปเจอแบบว่าบรรยากาศที่แบบเขาไม่ได้อยากจะแบบมีอะไรกับเราอะกูรู้ตัวเลยว่ากูเป็นคนที่แบบกูคงข่มขืนคนอื่นไม่ได้อะ เพราะว่ากูเป็นคนที่ต้องการให้แบบว่ามันอีกฝ่ายมันมีอารมณ์ร่วมนึกออกใช่ไหม อ้าวแล้วทำยังไง ไม่ ต่อ ใช่ พี่บวง ใครข่มขืนก็คือแบบว่า ไม่มีอารมณ์ร่วมกูก็ไม่แข่งอะ ก็ลุกจ่ายตังค์เลยหรือว่าพี่บวงก็บอกอ้าวน้องก็ไหนก็ไหนแล้วก็เอามาขอว่าพี่เข้าไปสำรวจหน่อยมันยังไงอะมันใช้บริ มั การ นก็เหมือนคือตอนนั้นพอมันแบบว่าอารมณ์มันมาแล้วมันก็พยายามแบบกูบอกงั้นแป๊บหนึ่งกูก็ปั้นของกูเอง พอมันแข็งเนี่ยพอกูใส่ถุงยางแล้วแบบว่าเขาก็แบบนอนอยู่เฉยๆบอกอาจจะทำอะไรก็ทำเลยอย่างเงี้ยมันก็เหี่ยวอีกอะนึกออกปะ เอาเซ็งไงมันโอ้โห มัน น้องชาย มัน ไม่ใช่น้องสาว มันก็แบบมันเป็นแบบนั้นอะ แล้วคนที่2คนที่3นี่มันอยู่ในโรงเดียวกันไหมหรือว่าแบบมันต้อง ไปคนละที่อะ โอ้คือพี่บวงแบบผิดหวังมากเดินออกย้ายเรียกแท็กซี่เปลี่ยนตำแหน่งเลยนะเปลี่ยนโลเคชั่น ใช่แล้วมันก็แบบมันก็เป็นสไตล์เดียวกัน3 คนอะเหมือนแบบว่าวันซวย กูก็แบบไอ้เชี่ยกูอยู่บ้านก็ได้วะ ไม่ได้มีสำเร็จความใคร่เลยในการจ่ายเงิน5-6 พันครั้งนั้น กลับมาบ้านชักว่าไปประมาณ8 น้ำชักจนฝ้าขึ้นเชื้อราเชี่ยแล้วเสียตังค์ฟรีพี่บุ๋มรู้สึกยังไงกับตัวเองรู้สึกโกรธตัวเองรู้สึกแบบโทษโชคชะตาไหมมันยังไงวันนั้น ไม่นะมันก็แค่รู้สึกเซ็งๆแล้วก็แบบช่างมัน มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว พูดเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งนะแบบมุฟออนไวไม่มีอะไรแบบมาทำร้ายจิตใจพี่บุ๋มได้นานนะเป็นตัวอย่างที่ดีนะน้องๆนี่พี่บุ๋มเขาเป็นตัวอย่างเป็นโรโมเดลให้กับน้องๆสำหรับคนที่ เฮ้ยแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะมันไม่ควรทำตาม เอ้าทำไมอ่ะ ก็จริงๆโอ้โหการเที่ยวผู้หญิงมันก็ผิดกฎหมายนะการค้าบริการทางเพศอะ แต่เราไม่อ แต่ ยาก จ ให้ ริ มัน งๆ ผิ ผ ด ม กฎ ยัง หมาย งงเรื่องกฎหมายตรงนี้อยู่เลยว่ามันกฎหมายมันยังไงกันแน่ สรุปพี่บุ๋มทำกฎหมายแทนผิดกฎหมายอันนี้เป็นอาชญากรไหมเนี่ยพี่บุ๋มเนี่ย ไม่รู้ดิ ถือว่าเป็นอาชญากรไหมผมนั่งคุยอยู่กับ ผมโดนแบบว่าข้อหาแบบว่าช่วยอาชญากรไหมเนี่ย แต่มันอาจจะเป็นเรื่องแต่งก็ได้นะ เรื่องแต่งเหรอ
อ้าวรู้ได้ไง เออ เรา ต้ ก็ องมี ไม่ หลั รู้ กฐานไง ไม่มีหลัก อา ฐา จ น จะ เป็ แบ น บ แค่ ว่า เรื่องเล่า เมื่อคืนฝันแล้วก็เอามาแต่งแบบว่าจ้อจี้ไปเรื่อย มันสามารถไปตรวจได้ไหมว่าพี่บุ๋มเคยเป็นหนองในไหมมันมีแผลเป็นหัวมันยังไงมันบีบหัวมันม่วง หนองใน อะไร มันน่าจะอยู่ข้างในนะ ไม่มีแผล มัน อะ น่า ไร จะ เลย ตรวจ นะ ไม่ได้ ดูไม่ได้ว่าเคย เอ เป็นมาหรือ อ เปล่า อืม แล้วประสบการณ์เสียวมีอีกหมดแล้วยัง แค่นี้เหรอ? ทำไมอยู่ดีมาเล่าเรื่องหนองในได้วะพี่บุ๋ม เหี้ย ไม่ ก็ ที่ มีคนถามไงว่า รู้สึกว่าตัวเองดังตอนไหน ตอนนี้แหละ ไอ้เชี่ย แล้วสึก แล้วแต่งตัวพี่บุ๋มแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์ด้วยดิ เดินไปเดินมาใส่เสื้อขาวด้วยนะใส่เสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยมันก็แบบเห็นง่ายอะ หัวเป็นมังกรมาเลย อ้าว ทริปนี้พี่บุ๋มแน่นอน ไอ้อาทิตย์นี้ สิ่งที่ใหญ่ที่สุดพี่บุ๋มจะมีเล่าเรื่องอะไรอีกเพิ่มเติมไหมเนี่ยก่อนที่เราจะเอาประสบการณ์สุดมันมาแชร์ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับที่รับฟังอยู่ อาทิตย์นี้ผมกับพี่บุ๋มไปเที่ยวต่างประเทศมา ไม่ใช่ไปเที่ยวดิไปทำงานนะพี่บุ๋ม เรียกว่าไปทำงานดีกว่า ก็เป็นแบบกึ่ง ๆ ทำงาน กึ่ง ๆ เที่ยว ได้เที่ยวนิดหนึ่ง เรียกว่าได้เที่ยวน้อย ผมว่าเรียกว่าเป็นทำงานกับกึ่ง ๆ พักผ่อนแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้ไปไหนเลย อืม ใช้คำนี้ มันไม่ได้ไปไหนเลย มันแค่แบบบิน อืม ไปทำงาน แล้วก็บินรอเวลากลับ อืม อืม ไม่มีเรื่องอื่นนะพี่บุ๋ม เล่าเรื่องมาเก๊าให้พ่อพี่น้องฟัง ได้ เข้าเรื่องมาเก๊า เป็นไงพี่บุ๋ม การไปอะไรคือคนแคระพี่บุ๋ม คนแคระคืออะไร? อ๋อ ผมไปเจอคนแคระพี่บิ๊ก ทำไม อันนี้เรื่องอะไรเนี่ย อันนี้ที่มาเก๊าเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เรื่องมาเก๊านะ ไม่ใช่มาเก๊า เรื่องตะกี้แหละ อ้าว เรื่องตะกี้เหรอ ยังมีอีกช็อตเด็ดเหรอ? พี่ ไม่ บุ๋ม ก็แค่ไป selection เจอคนแคระเฉย คือยังไง พี่บุ๋มไปแอป แล้วพี่บุ๋มก็เลือกไป แล้วมันมีเหมือนติดแท็กแบบ ๆ ไม่ใช่ เหมือนเลือกคาแรกเตอร์ คืออย่างงี้พี่บิ๊ก เล่นเกม ผมอะ Fighting ไง ผมดูในเว็บอย่างเดียว ผมไม่เคยไปแบบว่าเลือกหน้างาน อะไรงี้ ผมไม่รู้สถานที่ อา ผมก็หาดูในเว็บ ซึ่งในเว็บอะ 90% มันคือรูปปลอมพี่บิ๊ก คือถ้าเราไปเราก็ต้องแบบว่าตีไว้เลยว่า รูปมันไม่ตรงปกอะ เราก็ต้องไปดูหน้างานเอาว่าแบบหน้างานคือเป็นยังไง อา นึกออกใช่ไหม? อา แล้วคือไปเจอ เปิดประตูเข้าไปแล้วเขาแบบ เขาเป็นคนแคระ แล้วไม่ หน้าเมนูอะมันเป็นยังไง? พี่บุ๋มอธิบายหน้าเมนูให้ผมก่อน หน้าเมนูก็เป็นหน้าผู้หญิงปกติอะ แต่เข้าไปมันไม่ใช่ไง เพราะว่าแบบมันรูปมันเอามาแปะ มันก็รูปแต่งอะ รูปลงแอปหรือรูปคนอื่น เงี้ย ไม่ อย่างน้อยมันต้องแบบ เขาหน้าสวย มุมมันอาจจะดูไม่ออก อะไรอย่างงี้ ผมพอเข้าใจ ห ได น้าคนละคนเลย คนละคนเลยนะ คือไม่ไปเอาหน้าคนอื่นมาใส่ เออ แล้วมึงไม่โวยวายเหี้ยอะไรบ้างเลยเหรอ? แบบว่าเหมือนมึงซื้อรองเท้าสีเขียวอะ แล้วมารองเท้าสีส้มมาให้มึง อย่างเงี้ย มึงก็ต้องแบบ พี่ แล้วที่ผมสั่งไปอะ ไม่ ก็อย่างที่กูเคยบอกอะพี่บิ๊ก คือสำหรับกูอะ กูไม่ค่อยใส่ใจรูปร่างหน้าตาเท่าไรไง กูดูเรื่องการบริการไง แล้วน้อง แต่ปัญหาของการบริการ ก็คือ เงื่อนไขมันคือต้องจ่ายตังค์ก่อน นึกออกใช่ไหม? อา ถ้าเราจ่ายตังค์ก่อนแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าบริการมันดีหรือเปล่า? มันก็ไม่รู้ ก็คือเหมือนเราก็ต้องแบบสุ่มดวงอะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น ก็พี่บุ๋มก็ยิ่งเป็นคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงทายอยู่แล้ว ก็แฮปปีเลยดิ โยนเงิน 1,500 แล้วก็ลอง ไม่ ดู แต่ว่าเขาบริการไม่ดี โอ้โฮ นอกจากเป็นคนแคระแล้วยังบริการไม่ดีอีกนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ใช่ ทำไมอะพี่บุ๋ม ทำไมเขาจะบริการให้ไม่ดีอะ? มันไม่ถูกใจ เขาไม่ขยัน หรือว่าไม่เกี่ยวกับรูปลักษณ์นะ เป็นเรื่องของ mindset ของ service mind ล้วน ๆ ใช่ ก็คือแบบว่าบางท่าเลยเขาบอกว่าแบบ เฮ้ย ท่านี้มันเมื่อยอะ ไม่เอาได้ไหม? อะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบ เฮ้ย แต่ผมชอบท่าเนี้ย เขาบอกก็เขาเมื่อย มันทำไม่ได้ มัน แล้วสรีระ ด้วยสรีระด้วย มันก็จะแบบว่า นึกออกใช่ไหม? พอร่างกายมัน เขาตัวเล็กนิดเดียวอะ เรื่องสรีระมันก็จะลำบากอีก ตอนที่พี่บุ๋ม มั เปิ น ด ก็เลย ไป เหมือน เขาก็หงุดหงิด แล้วพอเขาหงุดหงิด มันก็นั่นแหละ ผมก็เลยไม่มีอารมณ์ แล้วผมก็ถามว่าแบบ เฮ้ย คุณทำงานแบบนี้ แต่ว่าคุณไม่บริการลูกค้า แล้วมันจะมีลูกค้าเหรอ? อะไรเงี้ย เขาก็ เหมือนเขาได้ยินเขาก็ไม่ตอบ เพราะว่านั่งเล่นมือถือ ผมก็แบบ มันก็ทำอะไรไม่ได้อะ ก็แต่งตัวกลับบ้าน เสร็จไหม? ไม่เสร็จ ตอนที่พี่บุ๋มเปิดประตูเข้าไปอะ พี่บุ๋มมีแว็บหนึ่งในใจไหมว่าแบบ เหมือนตัวเองเป็นยักษ์ แล้วกำลังจะปล้นมนุษย์ เป็นเหมือน Attack on Titan อะ ไม่นะ พี่บุ๋มรู้สึกว่าแบบตัวเองเป็นยักษ์ แล้วแบบไล่ปล้นมนุษย์เหรอ? มันไม่มีแฟนทาซี ไม่ นี้เข้า ใช่ มาเหรอ? จริงเหรอวะ? แล้วตอน ไม่มีเลย แล้วพี่ คื บุ๋ อ ม เขา อา คือคนแคระมันมีหลายแบบพี่บิ๊ก มันมีแบบว่าที่แบบตัวเล็กเลย คืออายุเยอะแล้วแต่ตัวเล็กเลย กับแบบอีกประเภทหนึ่ง ก็คือ
ช่วงล่างอ่ะ ปกติ แต่ว่าช่วงบนเขาบี้ลงมานึกออกปะ ฮะ ยังไง คือตัว วะ เขาแบบประมาณ120 120 เซนอะถ้าให้ตีอ่ะคือกูก็ไม่ได้เอาสายวัดไปนะแต่ว่าเหมือนขาเขายาวเหมือนคนปกติ แต่ว่าแบบเหมือนช่วงบนเขาแบบ แค่ครึ่ง มัน เดียว แบบ เหรอ ถูกบี้ลงมา จริงเหรอ มัน วะ ก็แปลกๆเลย มีเหรอวะไอ้เหี้ยกูไม่เคยเจอว่ะ ก็ แล้วพี่บอก นั่นแหละ เขาปี้ กู อย่างนี้ก็ปี้เหรอหรือพี่บอกปี้แบบนี้ไป เอ้าก็ผม ผมไม่ได้อินกับ beauty standard นะ ผมเป็นคนเท่าเทียมไง ก็คือแบบไหน คือ มาก็ได้หมด ก็ปี้ได้หมด คุณเป็นผู้หญิงผมก็ปี้หมดอะ ขอแค่มี service mind ไม่ใช่เซอร์วิสมาคือแบบว่า ผมไม่ได้ต้องการให้ใครมาบริการผมแบบว่านู่นนี่นั่น แต่ผมต้องการคนที่มีอารมณ์ร่วมนึกออกปะ ก็คือ service mind ไงพี่บุ๋ก็คือการบริการทางใจว่าอย่างน้อย มัน เรามีเวลาที่ดีด้วยกันแม้เราจะรู้ว่าเราไม่ได้รักกันน่ะ แต่ว่าเราทำให้แบบมันเป็นช่วงเวลาที่ดีอ่ะไอ้เชี่ย ใช่มันก็ประมาณนั้นน่ะ แล้วเรื่องของน้องคนแค่มีอะไรอีกเพิ่มเติมไหมหรือว่าก็แค่บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลก ก็ ที่ เป็นประ ดี สบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะถ้าเจอน้องคนแคร์ที่เขาไม่เอนจอย แล้วถ้าเกิดว่าเจอน้องคนแค่ที่เขาแบบขยันขันแข็งเลยเขาแบบว่าเขาวิ่งหนี ผมก็ ลย เอน มึง จอยนะถ้าเขาแบบขยันขันแข็งอ่ะ ให้พี่บวงคอส ก็ เพล ที่ผม ย์ เคยบอกไงผมเจอคนนึงอ่ะเปิดมาแบบน้องทรายอ่ะ อันนั้น อัน คื นั้ อน แบบ น่ะน้องทรายคนเขาบริการดีเขาก็แบบเฮ้ยเขามีอารมณ์ร่วมโอ้โหผมประทับใจนะ โอ้โหนั่นคือเป็นช่วงเวลาที่ดีแบบหยดย้อยเลยนะ รู้สึกว่าเขาก็แบบเขาก็ดูเอนจอยอ่ะ ผมเป็นประเภทแบบ people pleaser มั้งผมเป็นคนไม่ค่อยชอบให้ใครแบบว่าหงุดหงิดหรือไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย น่ารักนะพี่บวง ผมว่าอันนี้เป็น mindset ที่น่าส่งต่อให้กับเยาวชนรุ่นหลังนะ แล้วพี่บวงเคยเรียกมาเกินหนึ่งไหมแบบว่าแบบว่าเช่าคนแคสมาสักแบบ6-7 คนมาวิ่งเล่นในห้องอย่างเงี้ยแล้วพี่บวงก็วิ่งไล่ไม่เคยนะ ไม่เคยทำเหรอวะ ไม่เคยส่วนใหญ่ก็คนเดียวก็พอแล้ว แล้วมีอะไรอีกที่เป็นประสบการณ์ที่เรียกว่าไม่ได้เป็นตรงตามท้ายปกติและพี่บวงทดสอบมีอะไรอีกที่อยากจะเอามาเฮ้ยอันนี้ก็ไม่เลวนะคนอย่าไปกลัวเดี๋ยวว่าอย่าไปคิดว่าเราทำไม่ได้ คือจริงๆก็เคยอยากลองเผานมงูนะ เอ้า แต่ว่า นี่มันเรื่องยาก ผม นะ ไม่ พี่บ ได้ วง ผมไม่ได้ลองเพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้ที่ผมเคยเล่าให้ฟังไงผมเคยมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เอนจอยอ่ะ มันแค่อันเดียว มัน เอ ก็เลย งอะมันเหมือนกับเพิ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวแล้วบอกว่าไม่ชอบก๋วยเตี๋ยวมันก็ไม่ได้นะ ผมไม่เคยบอกว่าผมไปกินแค่ร้านเดียวนะพี่บิ๊ก อ๋อกินหลายร้านแล้วก็ไม่ชอบนะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันน่าจะไม่ใช่ทางเรา ก็เลยนั่นแหละ ก็อยู่กับ ไม่ได้ลองเผานมงู ก็อยู่กับจิ๋มไปก็สบายๆหลังจากที่ อืม พี่บวงมาเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการใช้บริการเนี่ย รู้สึกเสพติดไหมรู้สึกว่ามันดีหรือมันแย่หรือมันมีข้อควรระวังตรงไหน ที่พี่บวงอยากจะเตือนน้องๆที่กำลังจะเข้ามาในโลกแห่งโลกีอ่ะ เอาจริงผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนคำสาปนะที่แบบว่า คือเราเป็นคนที่แบบอารมณ์ทางเพศมันค่อนข้างเยอะอะแล้วมันก็แบบที่ผมเคยพูดไปอ่ะพี่บิ๊กว่าคนเรามันตอนที่มันไม่เคยได้ลิ้มลองอ่ะมันก็ไม่ได้โหยหาไงแต่พอมันเคยได้ลองแล้วอ่ะมันก็จะรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยมันอยากกลับไป ได้รับประสบการณ์แบบนั้นอีกอ่ะ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ แล้วมันแบบ ผมก็ ว่า ไม่ได้ชอบที่ตัวเองต้องไปแบบว่าใช้บริการทางเพศอะไรอย่างงี้นะแต่มันก็แบบมันพอมันปล่อยไปแล้วความต้องการมันก็เพิ่มขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ย เป็นคอน FLICT ในใจว่าบางทีพอเสร็จทุกอย่างแล้วมันก็รู้สึกว่าเหนื่อยที่ต้องวนกลับไป แต่พอไปมันก็รู้เซฟมันก็แบบมันก็สบายมันก็รู้สึกดีอะไรมีคนมาแบบเอาหน้ามาฟัดตรงไข่เราอ่ะมันรู้สึกดีพี่บวง มันเป็นบททดสอบของพระอัลเลาะห์เหรอพี่บิ๊ก จริงเหรอเป็นบททดสอบพาล้อวะจริงมันทดสอบเรื่องอะไรพี่บวง ก็คือถ้าเราทำแบบเนี้ย ตายไปเราตกนรกแล้วพระอัลเลาะห์ทดสอบ แล้วเราก็ไม่ผ่าน เราเป็นพวกแบบพวกใจเปราะบางเป็นพวกมนุษย์ที่อ่อนแอแพ้ต่อกิเลสต่อ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราผ่านการทดสอบของพระอัลเลาะห์ได้ขึ้นสวรรค์ไป ก็คือไปปี้กับนางฟ้าบนสวรรค์ได้ 72 คน แล้วจะทดสอบทำไมวะทำไมไม่ให้ไปปี้บนสวรรค์ไปเลยตั้งแต่แรกอะ อ้าวบนสวรรค์น่าจะของเด็ดของเทพพี่บวง อยู่ข้างล่างพี่บวง ไม่ ก็ต้องมานั่งไล่ปี้คนแค้ไปก่อนอ่ะ ถ้ามึงปี้ตอนอยู่บนโลก ตายไปมึงลงนรก
แต่ว่าทำไมมึงไม่ปี้ตอนอยู่บนโลกขึ้นสวรรค์มึงได้ปี้ อืม มันแบบทำไมไม่ให้เราปี้กันตั้งแต่แรกเราก็ไม่ต้องลงนรกขึ้นสวรรค์ไปเลย อ้าวบททดสอบเลยไม่งั้นมันจะมีเขาเรียกว่าบททดสอบไหมพี่บวงเพราะบททดสอบไงมึงต้องมีความพยายามมึงถึงจะได้รับรางวัลน่ะมันเป็นเรื่องของ cause and effect ข้ออ้างของคนซาดิสปะวะ ทำไมอ่ะสดิตยัง ไม่ ไง ใช่คน อ่ะ ซาดิสข้ออ้างของพระเจ้าซาดิสปะ สดิตยังไงเทสมนุษย์ไม่ได้ เห็น เหรอ คนอื่นตกนรกแล้วรู้สึกดีมึงสอบไม่ผ่านนะปิ้วตกนรกโดนทรมาน เขาอาจจะไม่รู้สึกดีก็ได้เขาอาจจะรู้สึกเสียใจ แต่ว่าต้องอดทนทำเพื่อให้มนุษย์เนี่ยได้รู้จากการควบคุมระงับจิตใจตัวเอง เป็นเหมือนแบบ แต่ว่าถ้าไม่สร้างมนุษย์มาตั้งแต่แรก มนุษย์ก็ไม่ต้องมานั่งระงับจิตใจตัวเองใช่ไหม ใช่ แต่ว่า แล้วอย่างนี้จะหลีกเลี่ยงเรื่องที่บอกว่าเป็นซาดิสได้ไง ท่าล้อนะนะ ก็แค่ไม่สร้างมนุษย์ดิ ชัยธวัฒน์นะฮะถนนจันทร์นะผมบอ ก็ ก เหมือน เลย เหมือนที่แบบผมมีกิเลสแล้วผมก็ต้องแบบว่าไปปลดปล่อยอ่ะก็แสดงว่าพาร์ทล้อก็ต้องมีอะไรสักอย่างในใจเขาถึงต้องสร้างมนุษย์ขึ้นมา เพื่อแบบว่า มาทดสอบถูกป่ะหรือว่ามันคนละโลจิกกัน ผมว่ามันแปลกมากผมว่ามันแปลกมาก อืม ที่เราต้องสร้างมนุษย์มาทดสอบ อะไรแบบเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่ยังมีคำอธิบายจากคนที่เชื่อได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ที่ผมฟังมาหลายๆคนก็ยังไม่มีอะไรที่มันมีน้ำหนักมากขนาดนั้นว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไปเพื่ออะไร มันเหมือนเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีพละอำนาจมาก แล้วมึงก็อยากจะเล่นแล้วก็ดูอะไรไปเรื่อยๆ มันดูเป็นเหมือนสติปัญญาของมนุษย์ไปสักหน่อยหนึ่งอะสำหรับผมที่ผมฟังมานะให้รู้ดิหรือพี่บงมองว่าไงแล้วเนี่ย ค่อนข้างแปลกเหมือนกันฮะ นี่สรุปนี่เราคุย เอาจ เรื่อง ริงๆก็ อ่ะ ไม่ใช่แค่พาร์ทล้ออย่างเดียวนะ คือจีซัสกับทางฝั่งของเจ้าชายสิทธัตถะเขาก็อธิบายเรื่องนี้ไม่ได้เหมือนกัน ไม่มีใครอธิบายไว้ อืม Track งงเหมือนกัน หนังสือเขาแทร็กแบ็กกันไปแค่แบบ6,000-10,000 ปีพี่วงเท่าที่เขาแบบบันทึกเอาไว้กันนะเขาไม่ได้บันทึกเยอะไงแต่โลกมันมีมานานแล้วอะอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกนี่ก่อนเรามาคุยเรื่องนี้แล้วเราคุยเรื่องอะไรเนี่ยอ๋อพี่บวง เรื่อง ปี้ ว่าทำไม พี่ ผม แค่ ถึงรู้สึกว่าดังแล้ว ไม่ใช่พี่บวงปี้คนแค่อันนี้คือหัวข้อพี่ อ๋อ แล้วก็โยงไปปี้คนแค่แหละ โอเคจบแล้วนะเราเข้าทริปมาเก๊ากูยังเนี่ยเชี่ยเอ้ย ได้แล้ว เรื่องมันเป็นยังไงเอาคือผมไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวบ่อย ในช่วงเวลาหลังๆนี่แหละ เพราะว่าก็ไม่ได้เป็นวัยรุ่นวัยเดินทางแล้วนะฮะแล้วผมกับพี่บวงเนี่ยออกเดินทางกันครั้งล่าสุดก็คือเรื่องที่เราเคยเล่าให้ผู้ชมฟังไปบ่อยๆก็คือไปทำงาน work and travel ที่อเมริกาตอนผมกับพี่บวงอยู่ปี2ตอนนั้นก็คืออายุประมาณ 20 ปี 19-20ก็คือจูเนี่ย 10 กว่าปีที่แล้ว เปิดกางเกงในออกมามีเสียงตอนนั้นอะ10 กว่าปี16 ปีที่แล้วที่ผมเดินทางไปกับพี่บวงไปอเมริกาเป็นการเดินทางออกนอกประเทศของพี่บวงครั้งแรกผ่านมา16 ปีพี่บวงมีไปเที่ยวทริปสิงคโปร์ครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งเราได้ไปเที่ยวกันอีกแล้วพี่บวงไอ้เชี่ยมันเป็นโอกาสเป็นความทรงจำเป็นช่วงเวลาที่ดีนะกูค่อนข้างแฮปปี้มากเลยนะถามแต่ฝั่งกูแต่พี่บวงเป็นไงบ้างไปมาเก๊า ชอบนะ คือเอาจริงผมเป็นคนที่ไม่ได้อยากจะไปเที่ยวที่ไหนบ่อยๆเท่าไหร่เพราะผมเป็นคนขี้เกียจผมรู้สึกว่าคืออยู่บ้านผมมีความสุขแล้วผมเล่นเกมคุยกับเพื่อนก็ผ่านออนไลน์นู่นนี่นั่นกินข้าวมีความสุขดีเพราะฉะนั้นน่ะผมมองว่าการไปเที่ยวบางทีถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้รู้สึกดีเท่ากับการใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านอ่ะมันก็รู้สึกว่าไปทำไมเราเหนื่อยเราเสียเวลาเสียตังค์ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นทริปแบบเนี้ยผมชอบคือมันเป็นทริปที่แบบเราไปทำอะไรที่อยู่บ้านเราทำไม่ได้แล้วเราก็เอนจอยแล้วเราไปทำกับเพื่อนๆทุกคนเอนจอยอย่างเงี้ยผมชอบไม่จะเป็นความทรงจำดีๆสิ่งที่ประทับใจในทริปมาเก๊า2026คืออะไรครับพี่บงก็ต้องพูดถึงเรื่องที่ไม่เคยไปทำแล้วก็ได้ไปทำในทริปนี้ก่อนมันก็คือการไปโดดบันจี้จัมป์ใช่ไหมฮะแล้วก็เข้าคาสิโนเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยมันก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยได้รับมาก่อนหรือว่าแบบได้ไปเจอผู้คนไปเห็นแบบว่าสภาพบ้านเมืองที่อื่นเขาเป็นยังไงกันแบบว่าบ้านใกล้เรือนเคียงอะไรแบบเนี้ยนะว่าอยู่กันยังไงความสะอาดมารยาทเป็นยังไงหรือว่าวัฒนธรรมเรื่องของอาหารอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่แปลกตาดีมันก็เหมือนเราได้เปิดหูเปิดตา
อืม ให้เปรียบเทียบพี่บวงสำหรับพี่บวงเคยไปทริปสั้นๆ เป็นทริปดูงานเกมแข่งที่สิงคโปร์ประมาณ3 วันเหมือนกันปะประมาณเนี้ย ใช่ใช่ อ่า3 วันสิงคโปร์กับ3 วันมาเก๊าเมืองไหนน่าใช้ชีวิตอยู่มากกว่ากันสำหรับพี่บวงจากที่ไปมา เป็นตัวแข่งที่แบบสูสีไหม ถ้าจะให้เอาจากประสบการณ์แค่3 วันผมก็ต้องบอกว่ามาเก๊าน่าอยู่กว่านะสำหรับผม ผมรู้สึกว่าสิงคโปร์1คือค่าใช้จ่ายเยอะกว่า ค่าครองชีพเยอะกว่าใช่ไหมแต่ว่าสิงคโปร์จะได้เรื่องของความสะอาดบ้านเมืองเขาสะอาดกว่ามากคือมาเก๊าไม่ใช่ไม่สะอาดนะแต่สิงคโปร์นี่คืออีกระดับเลย แต่ผมรู้สึกว่ามาเก๊ามันดูมีความแบบคนมันพลุกพล่าน มันรู้สึกว่ามันอยู่แล้วเราจะรู้สึกว่าเมืองมันดูอบอุ่นอ่ะ อืม ในขณะที่สิงคโปร์ผมไม่รู้เหมือนกันฮะ คืออันนี้อาจจะเป็นไบแอสที่ผมได้ยินมาจากเพื่อนๆที่เคยไปทำงานที่สิงคโปร์ที่แบบเขาจะบอกว่าสิงคโปร์เป็นเมืองที่คนเครียด เน้นทำงานแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีชีวิตชีวาคนไม่ค่อยเอนจอยไม่ค่อยใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ อืม ก็เลยจะเป็นไบแอสที่ผมรู้สึกว่าสิงคโปร์ไปอยู่แล้วอาจจะอึดอัดอะไรแบบเนี้ยนะผมก็ แต่ผมไปแค่3 วันผมก็ไม่สามารถบอกได้หรอกว่ามันจริงไม่จริง ก็คือเป็นสิ่งที่เราได้รับฟังจากเพื่อนๆมา แล้ว อืม อาหารเป็นยังไงฮะ เอ่อเอาจริงที่ลองอ่ะ ผมก็กินได้ทั้ง2 ที่นะ ทั้งมาเก๊าทั้งสิงคโปร์มันก็มีอาหารที่เรากินแล้วเรารู้สึกโอเค แต่สุดท้ายผมว่าเรื่องอาหารนี่ยังไงเมืองไทยก็ชนะ คือถ้าจะถามเรื่องอาหารเมืองไทยจะชนะใช่ อันนั้นอยู่แล้ว คืออยากให้พี่โอเปรียบเทียบมาเก๊ากับสิงคโปร์ไง เพราะว่าเป็นเผ่าจีนเหมือนกัน แต่ว่าจีนคนละแบบ ที่ไหนกินยากกินง่ายเหมือนกัน ถ้าถามผมจะชอบที่มาเก๊ามากกว่า มาเก๊าอร่อยกว่านะ ใช่ใช่ที่สิงคโปร์ก็มีของที่อร่อยแต่ว่าผมรู้สึกว่ามาเก๊าน่าจะหลากหลายกว่าด้วย แต่ผมบอกเลยว่าไต้หวันนี่เด็ดสุด อยากให้ ก็ มา ต้องได้ไปลอง ต้องได้มาลองนะ แต่ว่าเราก็กินกันไม่ค่อยเหมือนกันนะพี่บอกบางทีมันก็คนละปากอ่ะมันก็พูดยาก สำหรับผมเนี่ย ผมประทับใจมาก ไม่คิดว่าถ้ามาทำงานจะมีโอกาสมาเก๊าเพราะว่า เราไม่ได้เป็นคนอยากมาเที่ยวคาสิโน แต่พอมาได้มีโอกาสมาแล้ว สิ่งที่อยากจะยืนยันนอนยันก็คือ มีอะไรน่าสนใจมาก แล้วอยากแนะนำให้คนที่ไม่ได้เป็นคนเข้าคาสิโนมาเที่ยวด้วยซ้ำผมว่าทริปมันเดินทางง่ายๆ แต่ว่ามันมีอะไรตะการตามากกว่าที่คิด แล้วมาเก๊าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นต้นแบบที่ดีให้เห็นได้ว่าบ้านเมืองเก่าที่ไม่มีพื้นที่บ้านเมืองที่มีแผนผังเมืองแบบแออัดถนนเล็ก ก็สามารถมีการดีไซน์ถนนที่สะอาดเป็นระเบียบได้ข้ออ้างที่ว่าแบบว่าผังเมืองไทยมันเละมันเป็นตรอกซอกซอยบ้านเก่าอยู่เยอะมันปรับแก้ไม่ได้เนี่ยแล้วเราจะมีแบบว่าคุณภาพชีวิตไอเส้นทางการสัญจรของผู้คนเนี่ยมันจะแบบว่าเนี้ยบอะไรเงี้ยไปมาเก๊าผมว่ายืนยันได้เลยว่าทางต่อให้ตึกมึงจะเก่าขนาดไหนมันหาวิธีการที่จะเจาะตัดได้ถ้าเกิดว่ามึงมีคนทำงานแล้วมึงมีงบพออันนี้คือบ้านเมืองค่อนข้างสะอาดมากสำหรับผมแบบดูเนี้ยบดูอะไรเงี้ยพี่บุ๋มจำได้ไหมบรรยากาศประมาณไหนใช่ใช่ผมรู้สึกว่าผมชอบตรงเท่าที่สังเกตเลยคือมันไม่มีสายไฟแล้วของเขานี่คือเขาเอาสายไฟลงใต้ดินหมดแล้วมันก็เลยดูว่ามันคลีนมันสะอาดสะอ้านซึ่งของไทยเนี่ยถนนผมก็อยู่แค่ในกรุงเทพเนาะถนนบางเส้นก็เริ่มเอาลงแล้วแต่บางเส้นก็ยังแบบมีสายไฟรกรุงรังอะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างหนึ่งที่จริงๆถ้าทำได้ทั้งหมดมันก็จะดูสะอาดสะอ้านเมืองมันดูน่าอยู่กว่ามากบ้านเมืองแต่ว่า สวยบ้านเมืองส ก่ วยอนอื่นเราขอบคุณโดหน่อยไหมฮะขอบคุณนะฮะขอบคุณคุณลีโอแมทด้วยนะครับพรุ่งนี้ผมสัมภาษณ์ทุนเพิ่งขึ้นปี 1ขอคำแนะนำหน่อยครับทุนพนคืออะไรเอ่ยเหมือนแบบว่าไปสอบชิงทุนอะไรเงี้ยเหรอมีสัมภาษณ์ทุนกับสัมภาษณ์งานพี่บิ๊กมีคำแนะนำไหมผมไม่เคยสัมภาษณ์งานไหมคำแนะนำที่พอจะแนะนำน้องๆแล้วกันแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นคำแนะนำที่ดีไหมนะเอาว่าผมใช้แล้วกันเวลาผมสัมภาษณ์งานพวกนี้ผมพยายามจะใจเขาใจเรามองว่าถ้าเราเป็นเขาเราต้องการจะเจอผู้สมัครแบบใดเขาในฐานะที่เขากำลังหารีครูทคนเนี่ยเขากำลังหาคนแบบไหนที่กำลังจะไปเติมตำแหน่งอะไรผมก็จะทำการบ้านไปก่อนว่าโอเคเราจะมาในตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่เราจะเข้าเนี่ยมันควรจะมี personality แบบนี้เขากำลังมองหาแบบนี้ผมก็จะ
เอาเข้ามาติดเข้าในตัวในการใช้ตอบสัมภาษณ์คือเราทำการบ้านวางแผน เรียกว่าเป็นเหมือนการตอบสนองหรือคาแรคเตอร์เรามาส่วนหนึ่งจากการคาดเดาและคาดคะเนแต่ว่า อันนี้มันก็แล้วแต่คนให้บวกว่ามันจะคาดได้ไหมนั่นเป็นเรื่องยากอ่ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆพี่บวกแนะนำพี่บวกเคยสมัครงานไหมไหนเชี่ย ไม่เคยสมัครงานเลย อะไร ผมถึง ทำไม ได้บอกไงว่าผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไง ขอคุยแค่พี่บวง ขอบคุณคุณซีอเกนด้วยครับสำหรับซัพพอร์ตครับผมขอบคุณคุณทีแอนด์เฟรนด์ด้วยครับผม ครับผม นานๆทีจะมาทันไลฟ์ผมอยากฝากภาษาจีนอีกคำเอาไว้ให้พี่บิ๊กพี่บ่วงไว้ใช้ครับวอไคเซอร์ชูไหลเลอร์โดยเฉพาะพี่บ่วง วอ แปลว่าอะไรพี่บิ๊ก วอไคเซอร์ชูไหลเลอร์ไหลเลอร์แปลว่าแบบมาแล้วเสร็จแล้ว แต่ไอ้ไข้ไข้เซอร์ชูเนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรวะพี่บงน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะความรู้สึกกูอะมันแบบ กำลังจะป่ะวอแปลว่าฉันเหรอไหลเลอร์แปลว่าเสร็จแล้ว อาจจะแปลว่า I'm coming เหรอประมาณนี้ แต่ก็เราจะเสร็จแล้ว ถ้าให้เดาๆนะมันไม่น่าจะไปไกลกว่านี้หรอกไอ้เชี่ยเอ้ย ขอบคุณคุณบิ๊กดิ๊กเจสำหรับซัพพอร์ตเดือนที่19นะครับ ขอบคุณครับคุณบิ๊กดิ๊กเจแล้ว คือ อ่า ไอเรื่องมาเก๊าเนี่ยผมจำได้ว่าตอนที่อยู่มาเก๊ามันมีคุยกันเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโซเชียลเครดิตผมก็เลยบอกพี่บิ๊กผมอยากคุยเรื่องนี้แต่ว่าพี่บิ๊กคิดว่าเราควรจะพูดถึงเรื่องโซเชียลเครดิตเลยไหมหรือว่าเอาทริปมาเก๊าก่อน เอาทริปมาเก๊าเข้ามาก่อนคนแบบว่าดูดีเทลถามพี่โบกความรู้สึกของการได้มาเที่ยวกับเพื่อนเก่า16 ปีบรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะไหมสำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าพี่บวงอ่ะแม่งไม่ได้เปลี่ยนไปเลยที่ไม่เป็นคนเดิม100%การใช้ชีวิตอยู่ในห้องเดียวกันเราเดินเข้าไปเนี่ยออโตเมติกพี่บวกมันโดดไปเตียงมุมของพี่บวกเอง แล้วผมก็ไปเตียงของผมเองแล้วยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วพี่บวงเนี่ยล้มตัวลงไปนอนเนี่ยตอนที่แบบว่าเช็คอินเข้าไปแล้วอ่ะพี่บวงก็นอนสภาพแบบว่ามาแบบไหนนอนแบบนั้น มือก็คือล้วงกระเป๋าไว้ด้วยเพราะว่าไม่มีผ้าห่มไม่ใช่ผ้าห่มไงเอามือล้วงกระเป๋าแบบหนาวอ่ะแล้วก็หลับทั้งที่แบบมือล้วงกระเป๋าไปเลย ผมรู้สึกว่าบรรยากาศเก่าๆอะไรเงี้ยมันก็มาแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ดีสนุกดีใช่ได้พี่บวงเหมือนเดิมเราก็ไม่เปลี่ยนนะเราไม่เปลี่ยนนะผ่านไป10 กว่าปีพี่บิ๊กก็อยู่แบบชิลๆเหมือนเดิมอ่ะก็เหมือนตอนอยู่หอด้วยกันผมก็อยู่มุมผมแต่ที่มันเป็นเดี๋ยวก่อนเราต้องบอกคนทั้งบ้านก่อนว่าที่เราได้ไปมาเก๊าครั้งนี้เนี่ยเป็นงานโปรโมทเกม Assassin's Creed ใช่ Assassin's Creed Black Flag Rising ครับ Black Flag Rising จากทาง Ubisoft ใช่คือตอนแรก Ubisoft เขาชวนไนท์ไปเล่าเกินก่อนแล้วกันเขาชวนไนท์ไปแล้วไนท์ก็บอกว่าแบบเฮ้ยไม่อยากไปคนเดียวมันเหงาอะไรอย่างงี้ไนท์ก็เลยบอกว่าให้ไอ้หมื่นไปด้วยได้ไหมแต่ว่าพี่หมื่นอยู่นอร์เวย์คือตั๋วจากนอร์เวย์มาเก๊าแล้วมาเก๊ากับนอร์เวย์มันแพงมาก Ubisoft เขาเลยบอกว่ามันแพงเกินไปไนท์เขาเลยบอกงั้นเป็นไนท์เป็นกิฟต์แล้วก็เป็นพี่บ่วง3 คนได้ไหมแต่ปรากฏว่ากิฟต์เขาติดไปเกาหลีพอดีไนท์เขาเลยนึกว่าพี่บิ๊กอยู่เมืองไทยเขาเลยบอกงั้นเป็นบิ๊กบ่วงแล้วก็เป็นไนท์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ไปด้วยกัน3 คนเป็นเกียรติอย่างมากแม้จะไม่ได้เล่นเกมแต่ว่าเป็นเกียรติมากขอบคุณมากทางผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ทางผู้จัดผู้ดูแลนะดูแลเราดีมากเลยชานนท์แล้วก็พีกับอ้อยก็พาเราไปทีนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศของการโดดบันจี้จัมป์คือต้องบอกกันว่าผมเนี่ยไม่ทราบผมรู้แค่ว่าลุงจีจะโดดผมรู้ว่าพี่บ่วงจะโดดแล้วผมก็รู้ว่ากูไม่โดดกูไปแต่กูหัวเด็ดตีนขาดไงจริงๆเขาให้มึงโดดแล้วพี่บิ๊กใช่ไงแต่ก็กูเขาบอกแล้วไงว่ากูอยู่บนประเทศเสรีกูมีอิสรภาพในการเลือกใช้ชีวิตกูมันจะจับกูโยนลงไปเหรอมันก็ไม่ใช่เพราะไอ้เชี่ยมึงก็ต้องถ้าเกิดว่ากูจะไม่โดดมึงก็ต้องให้กูยืนอยู่ปะวะเมื่อควรจะเป็นแบบนั้นกูในใจกูคิดว่ามันบังคับกูไม่ได้ไอ้เชี่ยกูอยากไปเที่ยวกูอยากไปเดินกินข้าวกับเพื่อนกูแต่กูไม่อยากแบบต้องโดดไม่ได้เลยแต่ว่ามันครั้งหนึ่งในชีวิตนะเว้ยพี่บิ๊กใช่แต่ว่าไม่รู้สึกเสียดายเหรอไม่รู้สึกเสียดายเพราะมันเป็นสิ่งที่มันทำให้กูเครียดมันไม่ได้ทำให้กูอยากพี่บอกอันนี้กูไม่รู้ว่ามันจะฟังดูแปลกหรือเปล่านะประสบการณ์โดดล่มจากเครื่องบินแล้วมีprofessional แปะอยู่หลังมึงประสบการณ์นั้นกูโอเคกูทำได้แล้วกูอยากทำเนี่ยถ้ามีโอกาสกูทำใช่หรอแต่พอมันเป็นบันจี้จัมป์เพราะว่าในมุมกูนะคือมันไม่มีคนคอยดูการที่มึงมี professional ติดตัวมึงอยู่มันทำให้มึงรู้สึกเซฟไปเยอะมากมึงแทบจะไม่ต้อง
รับผิดชอบอะไรมึงรู้สึกว่าตัวมึงติดแน่นอยู่กับอีกคนนึงอะยังไงชีวิตมึงก็ปลอดภัยมันต่างกับตอนที่แบบว่ามึงยืนอยู่บนขอบหน้าผาแล้วมันรู้สึกโหวงแล้วมันแบบว่าความกังวลมันแบบ108อะพี่วงแล้วมึงคิดดูว่ากูอะก็ไม่ได้เป็นคนกลัวความสูงแบบหนักอะเรียกว่าเป็นระดับมาตรฐานแล้วกันก็คนทั่วไปส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครกล้าโดดไอ้เหี้ยแล้วกูไม่รู้มาก่อนว่าเราจะไปโดดที่ไหนกูรู้แค่ว่าโดดบันจี้จัมป์พอเราเดินทางไปถึงปุ๊บอะแล้วเรานั่งรถประจำทางกำลังจะเข้าไปที่โรงแรมอะมันก็จะผ่านไอ้ทาวเวอร์ที่เราจะกระโดดนั่นแหละมันก็คือหมาเก๊าทาวเวอร์ซึ่งกูไม่รู้ว่ามันคือหมาเก๊าทาวเวอร์นะที่เราจะมาโดดอะแต่กูจำได้เพราะว่ากูเคยดูรายการ Running Man ของเกาหลีอะแล้วมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งอะที่ซองจีฮยกับคิมจงกุ๊กมันไปโดดเล่นกิจกรรมกันเนี่ยแล้วมันมาโดดที่หมาเก๊าทาวเวอร์กูคุ้นๆว่าเราเคยเห็นสิ่งปลูกสร้างอันนี้แต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจพอขึ้นมาไอ้เหี้ยวันที่2อ่ะวันที่เขาเรียกมาเช็คอินแล้วลุงจีก็แต่งชุดมาเดี๋ยวผมเอารูปมาเปิดให้ดูหน่อยไล่ไปอันนี้เล่าให้ฟังก่อนขึ้นไปข้างบนปุ๊บผมเดินไปผมเห็นไอ้รูปถ่ายซองจีโยกับคิมจองกุ๊กถ่ายว่าเราเคยมาโดดไอ้เชี่ยบันชีจำที่นี่กูดีใจเหี้ยกูถ่ายรูปเก็บเอาไว้อันนึงแต่ข้างๆอ่ะมันมีไอ้เชี่ยป้ายกินเนสเวิลด์เรคคอร์ดอ่ะแล้วบอกว่าอันนี้คือสถานที่โดดบันชีจัมป์ที่สูงที่สุดในโลกใช่233 เมตรคนที่ไม่กล้าแม้แต่จะกระโดดบันจี้จัมป์อันที่เล็กและง่อยที่สุดนะพี่วงแล้วมึงพามาบันจี้จัมป์ที่สูงที่สุดในโลกไอสัตว์ไอมากใครมันจะไปโดดไอเหี้ยบ้าหรือเปล่าไม่แต่พี่บิ๊กรู้เปล่าว่าพอผมกลับมาผมมานั่งเสิร์ชดูเล่นๆนะว่าไอ้ที่เราไปโดดกันตรงนั้นเคยมีคนเสียชีวิตไหมมีไหมมี 1 คนแล้วรู้ไหมว่าตรงนั้นโดดไปแล้วกี่คนนั้นกี่คน4 ล้านกว่าคนหอนั้นโดดไป4 ล้านกว่าคนแล้วโหวะตั้งแต่เปิดมาไอ้ที่มันมีคนมันใจแล้วคนที่เสียชีวิตไม่ได้เสียชีวิตจากความผิดพลาดของการโดดบันจี้จัมป์แต่ว่าเหมือนเขาโดดลงมาแล้วเขาหัวใจวายคือแบบโดดลงมาแล้วแบบคือเขาเป็นคนอายุเยอะแล้วหัวใจไม่ค่อยดีอยู่แล้วแบบอยากมาแบบใช้ชีวิตเต็มที่อะไรเงี้ยกูก็เสิร์ชเรื่องราวลงมาแล้วแบบปลอดภัยหมดแล้วแต่หัวใจวายแล้วก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเสียที่โรงพยาบาลไม่ได้เสียจากเซฟตี้หรืออุบัติเหตุอะไรพอเสียปุ๊บเขาก็เลยแบบมีการสืบสวนสอบสวนว่ามันเกิดจากอะไรก็คือสรุปไม่ได้เกิดจากเซฟตี้แรงสิ้นปลอดภัยอยู่แล้วถ้าเกิดว่าจริงๆมันก็ไม่เคยมีใครเสียชีวิตจากความผิดพลาดของการโดดคือเรียกว่าตรงนั้นมันปลอดภัยมากปลอดภัยมากแล้วก็เรียกว่าน่ากลัวมากไอ้หมากไอ้เหี้ยกูบอกเลยเชื่อคนนี้มันกลัวความสูงครับพี่บวงมันไม่ไหวจริงๆก็กลัวเอาจริงตอนที่เขาพากูออกไปผูกกูอยู่กับขอบแล้วก็ให้ดูไนท์ว่าไนท์กำลังจะลงตอนนั้นกูแบบกูมาทำอะไรที่นี่วะกูเข้าไปได้ไหมเนี่ยกูก็กลัวแต่ว่าพอมันลงไปแล้วมันกลัวแค่ตอนยืนอยู่ข้างบนแหละกูเคยมีความรู้สึกใกล้ๆประมาณนี้แล้วพี่บวงแล้วกูก็รู้ว่าไอความรู้สึกหลังจากที่มึงเอาชนะความกลัวนั้นได้ไอความสนุกหลังจากที่มึงได้เสียวที่มึงได้แบบตะโกนลั่นอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกที่มันเหมือนแบบปฏิยินดีเหมือนแบบเหมือนฟินิชเหมือนมึงเสร็จมันก็แบบแต่ว่ากูไม่ชอบไอตอน before มากคือความรู้สึกของกูมันไม่ใช่ของการโดดบันจี้แต่มันเป็นเครื่องเล่นอันตรายที่มันเคยมีคนเสียชีวิตแล้วมันก็โดนยกเลิกไปแล้วมันเคยมาที่เมืองไทยที่เขาใหญ่เมื่อประมาณแบบหลายปีตอนนั้นกูเด็กๆกูไปเที่ยวแล้วมันจะเป็นเหมือนลูกตุ้มไหมพี่บงลูกตุ้มนาฬิกาเขาจะดึงเขาจะให้มึงนั่งในลูกตุ้มอยู่ประมาณ3-4 คนและไอ้เหี้ยสายรัดไม่มีความแน่นเลยหมายความว่าถ้ากูไม่จับแล้วเอาเท้าคันไว้กูอาจจะล่วงลงมาก็ได้กูอาจจะตายได้เหี้ยมันจะเอาเข็มขัดรัดไว้ลูกตุ้มแล้วมันจะดึงลูกตุ้มเข้าไปเองเงี้ยแล้วขึ้นไปสูงมากเลยไอ้เหี้ยสูงโคตรสูงแล้วเชือกก็คือรัดมึงไม่แน่นแล้วก็ให้มึงกระตุกเชือกข้างบนแล้วไอ้ยี่ลูกตุ้มมันก็จะวูมมาอย่างเงี้ยคืออันนั้นเป็นความรู้สึกใกล้เคียงของกูมากแล้วมันทรมานกูมากจนกูรู้สึกว่าแบบมันไม่คุ้มแล้วกูไม่อยากจะได้ความรู้สึกของการโดดบันจี้จัมป์แบบพี่บวงไอ้เชื่อมันแล้วพี่บวงรู้สึกว่ามันคุ้มไหมตอนที่พี่บวงแบบว่าหลุดลงมาแล้วพี่บวงดิ่งลงมาเป็นเหมือนซูเปอร์แมนแล้วมันยังไงคุ้มนะเอาจริงคุ้มนะคือพอมันผ่านครั้งแรกไปแล้วมันอยากโดดอีกเพราะว่าเรารู้ว่าจุดไหนมันเป็นจุดที่น่ากลัวแต่จุดที่น่ากลัวคือถ้าสมมติว่าเราโดดรอบ2เราก็จะเข้าใจว่าโอเคตรงนี้มันมีเซฟตี้นะคือเรา
กลัวไปเองอ่ะใจเรากลัวไปเองว่าถ้าเราหล่นลงไปเราตายแต่จริงๆมันไม่หล่นหรอกเพราะเซฟตี้มันดี อย่าโดนอีกทีนึงเลยเหรอ ใช่ เชี่ยมึงซาดิสเหรอพี่บวงเชี่ย คือกูรู้สึกว่าแบบเอเชียแม่งถ้าสมมติแบบได้โดดท่าเท่ๆแม่งน่าจะแบบว่าสวยดีอ่ะ ท่าที่พี่บวงคิดไว้คือท่าอะไร แบบวิ่งแล้วก็กระโดดอย่างเงี้ย อะไรประมาณนั้นอ่ะ ไม่มีเหรอไม่มีคิดท่าไว้เหรอ มันก็ไม่ได้มีท่าอะไรเยอะแยะหรอกส่วนใหญ่มันก็มีแบบวิ่งกระโดด มีท่าแบบทีโพสที่มันมีให้แนะนำไปตรงนั้นน่ะมีแคนนอนบอลอ่ะ มันมีท่าหนึ่ง อืม ชื่อว่าท่าเปิดตุ่มอ่ะผมอยากให้พี่บวงใช้ท่านี้เท่นะ ท่าอะไรวะ เปิดตุ่ม อะไรคือท่าเปิดตุ่ม พี่บวงวิ่งชาร์จพอไปถึงขอบบันไดปุ๊บพี่บวงพุ่งตัวออกเป็นเหมือนแนวตรงพุ่งเหลาอ่ะ แต่ว่า อ๋อ บิดตัวด้วยให้พี่บวงว่า แนวนอนไปแต่ว่าหงาย แล้วพอช่วงหงายปุ๊บอะพี่บวงรูดซิปโชว์กระเจียวออกมากระเจียววิ่งอันนี้เขาเรียกว่าท่าเปิดตุ่มไปลองฝึกได้นะพี่บวงรู้ไหม มัน ว่า น่าจะแบบว่ารูดซิปไม่ทันนะเหตุการณ์มันน่าจะเกิดขึ้นเร็วมาก มันต้องซ้อมก่อนนะท่าแบบเนี้ยมึงคิดว่ามึงจะแบบไปโดดทำเลยไม่ได้เชี่ยต้องมีการซ้อม แต่ว่าโดดครั้งหนึ่งอะพี่บวงรู้ไหมค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่มันพี่บวงพอหรือเปล่าพี่บวงคิดว่ามันพี่บวงว่ามันคุ้มกับความรู้สึกไหมถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้ให้เขาโดดฟรีอะเขาแบบสปอนให้มึงอะ ก็ครั้งเดียวอ่ะกูว่าถ้า ครั้งเดี ส ยว มมุ พ ติ อ ว่าจะมาลองอ่ะก็คือครั้งหนึ่งในชีวิต คงไม่แบบว่าโดนหลายๆรอบ เราไปดู อืม ภาพปลากรอบหน่อยนะฮะบรรยากาศ อันนี้ภาพแต่งภาพหน้าปก ทริปมาเก๊าในความทรงจำฮะเป็นไงพี่บวงมึงว่ามึงอันตรายไหม มาเฟียฮ่องกงอะเชี่ยอากาศร้อนมากผมบอกเลยว่าสิ่งที่แย่ที่สุดในทริปนี้ที่อยากจะบันทึกเอาไว้ คือมาหลังจากที่ไต้หวันกับจีนโดนพายุพี่บวง แล้วคือฝนก็ตกหนักน้ำก็เป็นสีเหลืองคือบรรยากาศมันไม่ดีเลยอะที่เรามาทำงานก็โชคดีอะมันเป็นทริปทำงานนะเป็นไงให้บวง อืม มึงอันตรายไหม กูว่าอันตรายนะ ถ้าล้มลงไปเนี่ยไอ้ไม้จิ้มฟันแม่งแทงเหงือกได้ ไปกับลุงจีนะฮะภาพ หมว ที่ ก สวย หาม าก ยสรุป ลุงจีเอาหมวกนี้มาลืมไว้ที่ห้องเราในวันแรกแล้วผมเอาหมวกไปให้ลุงจี แล้วลุงจีลืมหมวกสุดที่รักของเขาในแท็กซี่ฮะ3,000 บาทหายไปแล้วปิ้วนี่อันนี้รูปทริปหมาเก๊าอันนี้ภาพจากกล้องมือถือผมถ่ายจากห้องเราก็ไม่มีแดด อบอ้าว ไม่มีลม ก็ไม่มีคำว่าเย็นเหงื่อแตกตลอดเวลาที่ออกนอกโรงแรมผมบอกเลย แต่ว่าบ้านเมืองก็สวยสดงดงาม แล้วก็เจริญมาก เจริญแบบผมตกใจอันนี้คือโรงแรมโซฟิเทล ใช่ที่เราไปพัก ที่เราไปพักที่ล็อบบี้ด้านล่างมีบาร์ที่ชื่อว่า MJ Michael Jackson ฮิฮิ อืม ก็คือ MJ เคยมาพักที่นี่ แล้วก็ทำบาร์ไว้ เป็นบาร์ MJ อืม แสดงว่าก็เป็นท็อปพิกอยู่พอสมควรนะ อันนี้ภาพจากมือถือผม อันนี้ให้ดูบรรยากาศ ถนนบ้าน เนี่ย เมือง คือถนนเขาดูโล่งดูสะอาดนะ เป็นระเบียบอ่ะ เนี่ย อืม ดีมากเลย แล้วก็คือแน่นอนว่าพื้นที่มันยังไม่มี มันไม่สามารถทุบทำลายพวกคอนโดเก่าๆอย่างนี้ไปได้มาก มันอยู่กันแบบแออัดมาก แต่ว่าตรงไหนที่เป็นส่วนของสาธารณะเขาทำแบบทำดี มันทำดีมันทำได้ไอ้เชี่ยคนไทยแม่งข้ออ้าง นี่อันนี้ที่เราไปเดินในตลาดพี่บวง อันนี้อยู่วันแรกที่เราไปถึงเนี่ยก็ลงมาเดินกินข้าวเย็นเขาพาไปกินอาหารโปรตุเกส อืม ไปช่วงเวลาที่มีเหมือนกับเป็นอีเวนต์ของน้องๆหนุ่มหน้าหวานเป็นไอดอลชายแบบหน้าหวานเจี๊ยบเลยแบบโอ้โหแบบจูทำมาจากน้ำผึ้งอ่ะไอ้เชี่ยดูจากหน้าแล้วอ่ะพี่บวงก็แบบเลียปากแผลบๆอ่ะสาวๆเต็มแต่งชุดโลลิอันนี้หน้าร้านโปรตุเกสเรา ใช่ ข้าง ก็ ซ้ายเป็นไอ้ที่ขายเจลาโต้ มีใครเจอโตแบบว่าเอ็กซ์ตร้าสมูทอันนี้วันที่2ตื่นมาตอนเช้า ลุงจีได้รับภารกิจที่จะต้องแต่งตัวเป็น Assassin's Creed นะฮะ มันชื่ออะไรนะ ตัวละครในเกม เอ็ดเวิร์ดอ่ะจำได้ว่าชื่อตัวชื่อแรกอ่ะชื่อเอ็ดเวิร์ด
Edward G หีระเบิดนะฮะชุดเนี่ยไปสั่งตัดมาประมาณ 40,000 ถ้าผมได้ยินไม่ผิดนะใช่เหรอใช่แล้วก็มีไอจีคนเดียวที่ใส่ทั้งงานเนี่ยมากันหลากหลายประเทศสิงคโปร์ฮ่องกงอะไรเงี้ยมาเลแต่ว่ามีแค่จีใส่คนเดียวนะไอ้เชี่ยกูงงเลยใช่คือตอนแรกอะนึกว่าเขาจะแบบว่าให้แต่ละประเทศใส่เป็นเหมือนตัวเอกแต่ละภาคอะไรเงี้ยเพราะว่า Assassin's Creed มันมีหลายภาคใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือเขาให้ไนท์ใส่เป็นตัวเอกของภาคนี้ที่เขาจะโปรโมทเลยครับไอภาค Black Flag เนี่ยมันเป็นภาคที่เหมือนเป็นแนวโจรสลัดหน่อยนะแล้วคุณนึกดูว่าผมใส่เสื้อยืดบางๆตัวเดียวร้อนเหงื่อหยดลุงจีนี่คือแบบว่าสมควรป่วยอ่ะไอ้เชี่ยอยู่ในชุดนี้นานมากแล้วยังต้องกระโดดอีกอ่ะพี่บวงมันหนักนะไปชุดอ่ะแล้วก็อยู่นานมากเพราะว่าเราต้องรอฝนหยุดใช่ไหมเราโดดไม่ได้อันนี้คือ Event Schedule นี่ตอนนี้คือตอนที่เขาประกาศขานชื่อว่าคนที่โดดคนที่1นะครับ G Spotted นะครับคนที่2นะครับบิ๊กบวงสตูดิโอนะครับแล้วก็มาถึงชื่อผมก็เลยบอกว่าพี่ชายผมมาเชียร์เพื่อนเฉยสุดท้ายมีออปชันอื่นให้นะฮะเป็นออปชันเดินรอบทาวเวอร์ก็มีสำหรับใครที่อาจจะแบบพาแฟนไปหรือไปกับเพื่อนไม่ได้สนใจอยากจะโดนเนี่ยมันมีออปชันเกมอื่นให้นะมันมีทั้งหมด4อย่างมันมีบันจี้จัมป์มันมีสกายจัมป์คืออะไรรู้ไหมไม่รู้เหมือนกันสกายจัมป์งงเหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจแต่เขาเหมือนบอกว่ามันมีสลิงล่องจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งมึงหรือเปล่าไม่รู้วะอันนี้แต่ผมไม่เห็นมันจะไม่เหมือนบันจี้จัมป์มันคล้ายๆโดดหอแล้วก็สกายวอล์กก็คือเดินรอบไอหอตรงนี้แล้วก็ทำท่าแปลกๆซึ่งเสียวมากแต่อันที่เสียวสุดน่าจะเป็นอันที่4คือข้างบนมันมีเหมือนสัญญาณเสาสัญญาณให้มึงขึ้นไปปีนต่อได้อีกปีนแบบเหมือนปีนในหนังเลยอ่ะปีนด้วยมือเหมือนปีนเขาอ่ะเชี่ยนั้นน่ากลัวซึ่งเอาจริงๆนะคือพี่บิ๊กแค่ไปเดินรอบหอใช่ไหมของผมอ่ะโดดบันจี้จัมป์ด้วยแล้วก็เดินรอบหอด้วยสำหรับผมอ่ะเดินรอบหอแม่งน่ากลัวกว่าโดดบันจี้จัมป์อีกแต่ว่ามันไม่ต้องโดดไงพี่บุ๋ยเชี่ยมันแค่เดินไงไอ้ที่ยากมันคือโดดอย่างที่ผมบอกคือผมอ่ะผ่านประสบการณ์มาทั้ง2อย่างแล้วไงไอตอนบันจี้จัมป์อ่ะที่มันน่ากลัวจริงๆคือตอนที่มึงยืนอยู่ข้างบนเว้ยแต่ว่าพอมึงโดดแล้วอ่ะมันไม่น่ากลัวเลยเว้ยซึ่งไอตอนยืนอยู่ข้างบนอ่ะแม่งยืนอยู่ประมาณ5 นาทีเขาเตรียมตัวนู่นนี่นั่นเขาก็ให้เราโดดแล้วใช่ปะแต่ว่าไอเดินรอบหออ่ะแม่งเสียวอยู่ตลอดเวลาคือกูเก่งอยู่ตลอดเวลาแล้วแม่งเดินแบบ20 นาทีกูแบบไอ้เชี่ยเมื่อไหร่จะได้เข้าไปสักทีวะคือทั้งที่แบบว่ามันก็มีสลิงผูกอยู่นะแต่ว่ามันไม่เหมือนกับตอนที่เราจะไปโดดเลยเพราะตอนที่เราจะไปโดดมันมีแผงกั้นนู่นนี่นั่นด้วยอันนี้แม่งแบบเป็นแค่ทางเดินแบบว่าประมาณ1 เมตรอ่ะแล้วด้านซ้ายด้านขวาไม่มีราวกัดไม่มีราวจับไม่มีราวกั้นคือต่อให้มันมีสลิงผูกอยู่แต่ถ้ามึงเดินแล้วมึงแบบสะดุดมึงล้มมึงล้มก็คือเนี่ยมึงหล่นไปครึ่งตัวไอ้เชี่ยชีวิตมึงอยู่กับสลิงแล้วอ่ะมันไม่มีแบบว่าอะไรมาป้องกันเป็นชั้นที่2แล้วอ่ะชี่พูดแล้วขนลุกเลยพี่บัวเชี่ยกูแบบว่ากูแบบหายใจไม่ทั่วท้องเลยแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะเพราะว่ามันไม่ได้ยากมากเกินไปสำหรับกูแต่ว่ามันเครียดไอ้เชี่ยมันแบบว่ามันเหนื่อยอ่ะมันกลับเข้ามามันรู้สึกว่ามันหมดแรงอ่ะใช่กูถึงได้บอกว่าจริงๆอ่ะไอ้ชิโดบันจี้จัมป์ไม่น่ากลัวเลยไม่เท่ากับไอ้สกายวอล์กเลยแล้วกูไม่รู้ว่าพี่บิ๊กได้ยินเปล่าที่เขาคุยกับคนนำทางอ่ะว่าแบบเฮ้ยวันนี้ลมแรงนะแล้วไอ้คนที่นำเราอ่ะเขาบอกจริงๆไม่แรงถ้าลมแรงก็คือแบบมึงต้องแบบว่าเดินโน้มตัวไปข้างหน้าซึ่งถ้าสมมุติมันแรงขนาดนั้นคือแสดงว่าถ้ามึงไม่ยืนจับไอ้เหี้ยเชือกอ่ะคือลมมันพัดมึงปลิวออกไปได้เหรอเขาบอกว่าใช่พี่บิ๊กได้ยินปะไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินแต่ว่าน่ะกูก็เลยแบบไอ้เชี่ยลมมันแรงขนาดมันพัดปลิวออกได้เหรอวะเขาบอกใช่แล้วก็คือแม่งไม่มีที่จับแต่คนมันก็ออกไปเดินกันแต่ที่แบบว่าไปเดินฝ่าฝนกันแบบมันอะไรเงี้ยนะเชี่ยไม่โคตรเถื่อนเลยเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะอันนี้คนฟังแบบน้ำจิ้มไปก่อนอันนี้ผมเอาลิสต์ราคามาให้เผื่อคนที่แบบว่าฟังแล้วสนใจเนี่ยจุดที่โดดบันจี้จัมป์ใกล้กับพวกเรามากคนไทยเนี่ยเดินทางไปแบบง่ายๆนะพี่บวงไม่ต้องแบบว่าโหไปเมืองยุโรปไปอะไรเงี้ยมาเก๊า2 ชั่วโมงครับนั่งรถประมาณอีก15 นาทีทาวเวอร์ที่สวยเซฟตี้ดีที่สุดผมเอามาเผื่อนะนี่ผมเอาราคามาให้ด้วยบันจี้จัมป์สแตนดาร์ดแพ็กเกจนะทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยคุณจะต้องคูณ4เข้าไปด้วยนะฮะ
ราะว่ามันเป็นราคาของ standard package ขั้นต่ำสุดก็12,000นั่นแหละ 12,000ก็คือมีวิดีโอกับมีรูปให้ด้วย full package ก็เพิ่มไปอีก800ฮ่องกงส่วน Sky Jump เนี่ยถูกกว่านะ 2,200 Skywalk ที่ผมไปเนี่ยแค่800นะฮะหรือเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,200 บาทนี่อันนี้คือ Skywalk ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเนี่ยก็ลดเหลือ550 Tower Climb นะฮะก็ปีนเสา 2,700 เพราะฉะนั้นที่แพงที่สุดคือบันจี้พี่บวงอันนี้คือราคาของบันจี้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอันนี้เป็นซีนตอนที่เราเดินขึ้นไปถึงกันแรกๆเลยพี่บวงก็คือเป็นสภาพว่าถ้าไม่ทำงานก็คือจะเป็นสภาพนอนแล้วก็ตื่นมาทำงานตื่นมาปุ๊บก็ทำงานเลยถ้ายังไม่ทำงานอยู่ก็คือพี่บวงก็จะนอนอยู่เพราะนั้นผัวก็จะเป็นทรงแบบเหมือนนอนตลอดเวลาแต่พักผ่อนคุ้มเลยพี่บวงนอนทั้งทริปเลยได้นอนเยอะสบายนี่แบบสดชื่นนะตื่นมาพร้อมโดดบันจี้ข้างนอกนี่ก็คือพายุฝนนะฮะอันนี้ลุงจีอันนี้ผมถ่ายรูปคู่กับซองจีฮยกับคิมจองกุ๊กมาเชี่ยแฟนๆ Running Man ผมมาเช็คอินแล้วนะ เดี๋ยวอันนี้รูปต่อไปดูอันนี้รูปตอนเดินเอารูปพี่บวงกันดีกว่าคลิปพี่บวงโดดบันจี้จัมป์พี่บวงนี่จัมป์คือไหนวะอันนี้เหรอมีไหมไม่ใช่หาก่อนใช่สวัสดีครับลาเกิบเริ่มเสียวแล้วครับพี่บวงเริ่มเสียวแล้วนะเนี่ยคือตอนนี้มันยังไม่เท่าไหร่เว้ยเดี๋ยวเนี่ยพอมันเดินออกไปอ่ะมันเป็นแค่แบบท่อนเหล็กที่แบบว่ายาวออกไปประมาณ2 เมตรแล้วก็กว้าง1 เมตรอ่ะไอตอนนั้นอ่ะคือก่อนที่พี่บวงจะมายืนตรงนี้เนี่ยสำหรับใครที่ไม่ทราบเนี่ยคือลุงจีมาก่อนใช่ลุงจีโดดก่อนแล้วเห็นไอ้ด้านซ้ายไหมที่มีคนยืนอยู่อ่ะชุดเขียวเขาใส่ชุดเขียวอ่ะก็คือตอนที่ลุงจีโดดอ่ะเขาเอากูไปผูกไว้ตรงนั้นแล้วกูต้องไปยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะแบบไอ้ชิบแม่งน่ากลัวชิบหายเลยแล้วข้างหลังมันมีรูเห็นไหมใช่ปะไอ้ตรงที่มันเป็นเหล็กกั้นอ่ะคือมองลงไปก็คือมึงเห็นข้างล่างอ่ะแม่งแบบสูงจัดแล้วมึงคิดว่าการโดดเป็นคนที่2เนี่ยมึงเห็นอีกคนนึงโดดไปก่อนดีไหมเป็นโพสิชันที่ดีกว่าไหมหรือว่าไม่ดีคือคนที่2แม่งแบบคืออย่างที่กูบอกจุดที่เสียวที่สุดมันคือตรงที่กูยืนอยู่เว้ยตอนโดดลงไปแล้วอ่ะคือสนุกแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะตอนที่กูไปยืนคือแบบไอ้เชี่ยกู ต้องรออีกนานแค่ไหนวะเนี่ยกูถึงจะได้โดดกูไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วกูอยากโดดแล้วอ่ะมีแบบว่าลังเลอยากจะแบบขอยกมือถอนตัวแบบไม่เอาแล้วไหมมีไหมมันมีก็คิดนะว่าแบบไอ้เชี่ยแบบว่าชีวิตกูตัดสินใจอะไรผิดพลาดทำไมกูถึงมายืนอยู่ตรงนี้วะกูจะกลับเข้าไปได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็มีคิดแต่ว่าลูกผู้ชายออก3 ศอกนะความเป็นราชสีห์บ่วงไม่กลัวนะเนี่ยตอนนี้คือตอนที่กูกำลังเดินไปแล้วใช่ปะถ้าพี่บิ๊กกดเพย์พี่บิ๊กจะเห็นว่าเขาอาจจะค่อยๆให้เราเดินเห็นไหมเพราะว่าขามันผูกอยู่ซึ่งกูอ่ะเห็นไนท์ไปก่อนใช่ปะแล้วตอนที่เขาพยายามจะให้ไนท์ไปอ่ะเขาก็เหมือนเอาขาของเขาอ่ะครูฝึกเขาเอาขาของเขาดันขาไนท์บอกว่าขยับไปอีกนิดขยับไปอีกนิดขยับไปอีกนิดแล้วกูก็ดูขาไนท์อยู่เว้ยมันเป็นแท่นเหล็กยาวไปแค่2 เมตรใช่ปะเดี๋ยวรอรูปดิจะได้เข้าใจไนท์มันก็ค่อยๆขยับค่อยๆขยับค่อยๆขยับเนี่ยเหมือนที่กูค่อยๆขยับแล้วมาดูข้างบนมันมีขอบเห็นไหมจนขาของไนท์อ่ะมันเลยออกมาจากขอบแล้วอ่ะเนี่ยขาของไนท์มันเลยออกมาจากขอบแล้วอ่ะตอนที่กูยืนดูอยู่นะกูฝึกยังบอกเอ้ยขยับอีกนิดขยับอีกนิดแล้วกูก็แบบขยับอีกนิดอะไรมันไม่มีที่ยืนแล้วเนี่ยพี่พอดก่อนของกูอ่ะคือเขาให้กูไปยืนปุ๊บแล้วเขาก็ให้กูลงไปเลยใช่ปะแต่ของไนท์อ่ะเขาให้ไนท์ไปยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะประมาณแบบนาทีกว่าใช่แล้วก็แบบคนข้างหลังไม่รู้เรื่องว่าทำไมมันยืนนานจังวะมันเพราะอะไรแล้วกูยืนอยู่ตรงนั้นกูแบบไอ้เชี่ยกูต้องไปยืนตรงนั้นนาทีกว่าเหรอนึกออกปะทำไมมันนานจังวะของไนท์อ่ะกูก็แปลกใจว่าทำไมไม่ยอมให้โดดสักทีมันเป็นคนแรกไงมันเป็นคนแรกของวันเขาต้องแบบเช็คนู่นเช็คนี่เยอะไงต้องคุยกับข้างล่างด้วยว่าแบบจะเริ่มปล่อยคนแรกแล้วนะแต่พอรันคนแรกไปแล้วคนที่2มันก็ไวแล้วแต่ตอนแรกกูไม่รู้กูก็นึกว่าแบบ
ไอ้เชี่ยก็คือมึงต้องให้ไปยืนอยู่ตรงนั้นนาทีกว่าทุกคนเหรอแล้วที่สำคัญคือมึงเห็นเชือกที่เขาหย่อนลงไปข้างล่างปะไอ้ตรงใต้แท่นเหล็กหนักนะเว้ยไอ้เชือกนั้นหนักนะเว้ยแล้วมันผูกกับขาเราอยู่ก็คือเชือกแม่งล้างขาเราอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็เก่งเพราะเราก็กลัวความสูงอ่ะคือมันรู้สึกว่าแบบถ้ามึงขยับแค่นิดเดียวตัวมึงไปแล้วตอนที่เขาให้เนี่ยคือเขาบอกว่าหันไปยิ้มกับกล้องหน่อยไปบายหน่อย กูก็ทำได้แค่แบบกูไม่กูขยับส่วนอื่นไม่ได้เพราะกูรู้สึกว่าถ้าขยับส่วนอื่นกูล่วงแล้วอะคือตอนนี้มันตึงตอนนั้นสถานการณ์ในใจมันคือมันตึงมันเครียดมากที่บอกเชื่อมันแบบว่ามันยิ้มมันบายไม่ได้ละขามันสั่นหัวใจมันเต้นแบบตุบแบบว่าแบบมึงปล่อยกูลงไปสักทีอะกูอยากลงแล้วกูไม่อยากอยู่ตรงนี้มันกลัวถึงขนาดที่แบบพี่ผมคิดว่าจูพี่บวงมันหดเข้าไปในตัวเลยไหมไม่ขนาดนั้นไอ้จู่ไม่หดนะจู่ยังกระดิกดึกอยู่แต่พี่บวงคือโชคดีพี่บวงยืนอยู่นี่ไม่นานเนี่ยพี่บวงเขาโดดเลยใช่เนี่ยเขาก็นับถ้าพี่บิ๊กกดเพย์เนี่ยเขาก็นับเลยแล้วพี่บวงเนี่ยผมบอกให้เลยว่าพี่บวงเนี่ยโดดสวยมากคือท่าเนี่ยถ้าคนที่มันเป็นกลัวแบบผมเนี่ยมันจะมีสัญชาตญาณอาจจะคล้ายๆกับไนท์ตอนแรกก็คือว่าพอมันเริ่มแบบมีความกลัวแล้วหมดแรงเนี่ยมันอยากจะเอาขาลงก่อนไม่ว่ามึงจะคนมันจะผลักมันยังไงพวกอะมันจะก้าวขาออกไปก่อนเพื่อแบบว่าเป็นป้องกันตัวเองอะแต่พี่บวงนี่เขาลงไปแบบAssassin's Creed นะไม้กางเขนน่ะไม้กางเขนเลยลงไปแบบเชี่ยแบบเดอะร็อกพุ่งลงมาจากเชี่ยดูนี่คือสภาพของคนเพิ่งตื่นนะไอ้เหี้ยเพิ่งตื่นมาข้าวเช้าไม่แดงนะโดดไปที่จัมเลยเฮ้ยแป๊บนึงพี่บิ๊กยีโกจะมาดูกูโดดบันจี้จัมป์ยีโกครับดีฮะครับดียีโกครับผมไปกินข้าวครับคุณพ่อไปกินข้าวเดี๋ยวเขาก็กลับครับยีโกเขาก็ไปกินข้าวของเขาแหละครับไม่เป็นไรครับยีโกนอนก่อนเลยครับนอนก่อนเลยเดี๋ยวเขากลับครับเดี๋ยวเขากลับครับยีโกนอนก่อนเลยครับครับยีโกนอนก่อนเลยครับเดี๋ยวเขากลับครับนอนก่อนเลยครับยีโกนอนก่อนเลยครับไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอยีโกนอนเลยครับไม่ต้องรอครับนอนเลยครับเดี๋ยวเขากลับครับยีโก ยีโกดีครับโอเคยังไงนะเมื่อกี้เราถึงไหนนะมันยังไงนะเนี่ยจะโดดฉากโดดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็นับโดดแล้วนะยีโกเข้ามาดูบวงโดดบันที่จ้าไหมยีโกไปแล้วเขาไปนอนแล้วยีโกไปนอนนะราตรีสวัสดิ์นะสวัสดีคุณอู๋ออซัมนะฮะไปนะฮะพี่บวง3 2 1โอ้ยโดดสวยมากพี่บอกหัวเราะเหมือนโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยเนี่ยแหละอันนี้คือเขาให้เราแบบว่าต้องกระตุกเชือกที่ขาด้วยไม่งั้นหัวเราจะห้อยอยู่มันจะเหมือนมีเชือกอันนึงที่ทำให้เราแบบเนี่ยกลับมาแบบว่าเอาหัวขึ้นมาได้คือไอตอนที่มันบา u ์แรกอ่ะมันขึ้นไปเยอะเหมือนกันด้วยพี่บวงมันรู้สึกบ้างไหมว่าแล้วมันเสียวไหมหรือว่ามันไม่เสียวมันเด้งขึ้นไปแต่ว่ามันไม่รู้สึกว่ามันเยอะคืออย่างที่กูบอกพอลงมาไอตอนที่กูตะโกนช่วงแรกอ่ะมันเป็นช่วงที่แบบมันเสียวช่วงนั้นแป๊บเดียวเหมือนร่างกายมาปรับตัวแล้วไอตอนที่แบบว่าหลังจากนั้นอ่ะคือมันก็แบบสนุกแล้วมันไม่ได้รู้สึกกลัวแล้วอ่ะมันเป็นความรู้สึกสนุกอ่ะเนี่ยวิวแม่งแบบอันนี้น่าเสียดายที่วันนั้นฝนมันตกมันก็เลยดูแบบว่าน้ำอาจจะไม่สวยเท่าไหร่โหแต่แบบมาดูแบบว่าจากมุมดีแล้วแม่งลงมาเร็วเหมือนกันนะโหดมากเฮียมันโหโล่งเลยเสียวสุดตอนกำลังจะโดดครับพอโดดปุ๊บก็กูอื้อแล้ว233นะพี่ชิดเชี่ยมาโดดก็มาโดดของโหดเลยนะไอ้พวกระดับแบบ40-50 เมตรพี่วงไม่โดดนะสูงสุดเลยไอ้เหี้ยคือพอมานั่งคิดย้อนกลับไป40-50 เมตรมันน่าจะแบบพัดเดียวเลยอ่ะมันได้แบบยังไม่ทันรู้สึกสนุกอ่ะเชี่ยมันก็สนุกอยู่พี่บวงว่าฟิลเดียวกันอ่ะเนี่ยนายเขารออยู่ข้างล่างมาเก้าทาวเวอร์นะฮะอันนี้
ตอนพี่วงโดดแล้วมีอีกอันนึงคลิปสัมภาษณ์เนี่ยคือสัมภาษณ์ตอนที่พี่บวงกับลุงจีเนี่ยเพิ่งโดดเสร็จเลยผมสัมภาษณ์แบบสดๆไม่เคยมีใครเห็นฟุตมาก่อนนะฮะฟุตของผมฮะ Thank you so much. It was very great. It was very great. สัมภาษณ์ความรู้สึกสด คือเที่ยทั้งคู่เพราะว่า คนละแบบ ของกูอ่ะเป็นคนที่สองใช่ปะเขาให้กูไปยืนมองแล้วกูก็แบบตอนที่กูไปยืนรอยนะกูแบบไอ้ชื่อกูคิดผิดปะวะทำไมกูไปยืนตรงนี้วะอันนี้คือความคิดของกูแต่ของไนท์ก็คือไอตอนที่มันเดินออกไปตรงแบบขอบแล้วอ่ะที่จะโดดแล้วอ่ะเขาให้ไนท์ยืนนานมากถ้ามึงดูอ่ะของกูคือแบบไปยืนตรงขอบปุ๊บเขาก็นับเลยแล้วกูก็ลงเลย ซึ่งไอตอนนั้นน่ะแม่งเป็นตอนที่แบบหัวใจมันเต้นแบบเย้ยกูจะตายอยู่แล้วอะ แล้วตอนโดดลงไปเป็นไงอะ ตอนโดดอะสนุกพอลงไปแล้วสนุกแล้วไอตอนที่ไปยืนอยู่ตรงขอบกำลังจะโดดใช่ปะเขาให้หันไปแบบว่าบายบายกล้องอะก็คือแบบกูหันไม่ได้ถึงตัวกูแข็งแล้วกูหันเถอะแล้วเหี้ย ลุงจีครับ แต่ว่ารอดมาได้ ประสบการณ์บันจี้จัมป์ครั้งแรกในชีวิต แม่งโคตรดีอ่ะแบบเป็นฟิลที่ดีมาก ตอนโดดไปแล้ว1 วิอ่ะ เป็นฟิลที่แบบโคตรดี แต่ต้องโดดไปก่อน1 วินะ ไอ้ก่อนนั้นอ่ะ10 นาที ประมาณ10 นาทีได้ ที่แบบว่าไอชื่อกูมาอยู่ตรงนี้ได้เลย แม่งก็มาบิ้วอ่ะ แย่อยู่กัน7 จอมบอยเนี่ยไอ้ฟิลิปปินส์ข้างหน้าเนี่ยยั่วหมายอะบอกเลยอ่ะ คือแล้วเขาก็ไอตอนที่ก่อนอ่ะคนแรกอ่ะเขาเช็คไงเช็คอ่ะถ้าผมอยู่อย่างเงี้ยเช็คเหี้ยนักหนาอะไรสัตว์ เช็คจังเลยอ่ะแล้วยืนอยู่นั่นอ่ะแล้วแม่งลุกแม่งตีโอ้โหเหี้ยแล้วเริ่มแล้วกูคิดผิดปะวะแล้วคือเขาให้ขยับเรื่อยๆขยับจนเท้ามันแบบอย่างนี้เลยพี่แบบนิดเดียวอ่ะถ้าสมมติว่าแตกนิดนึงอ่ะมึงล่วงเลย แล้วตอนกระโดดลงไปอะช่วงเวลาที่แบบกำลังลอยอยู่กลางอากาศเนี่ย เขาบอกว่าให้ทำตัวสบายๆแล้วก็ปล่อยให้มันลงไปมันจะสบายมาก แต่ว่าผมอ่ะทำไม่ได้ผมสู้มันฐานยานอ่ะเราเก่งขาเพื่อให้ตัวเรามันเป็นแนวอย่างนี้ไว้ผมให้เราลงไปอย่างนี้ผมมาเก่งที่มาดูแบบนี้ตะคิวแดกขาเข้าใจเลยขาขวาว่าอุ้ยแล้วพอตะคิวแดกได้รู้ว่าอุ้ยกูเก่งตัวเกินไปก็เลยปล่อยให้หัวมันทิ่มตอนหัวทิ่มมันแม่งนึกถึงหน้าไอเดอะร็อกที่แม่งแสดงเป็นไอ้นี่ที่แบ็คอดัมอย่างเงี้ยพุ่งไปข้างหน้า แล้วลงไปสบายตัว ส เบา บายตอนหลังจากวิที่โดดอ่ะไม่มีอะไรแย่เลย แม่งคือแบบฟิลที่กู๊ดมากเห็นแบบฉากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมองไปรอบๆได้แม่งเป็นฟิลที่รู้สึกดีสัตว์เลยแต่ก่อนกระโดดนี่เหี้ยแบบน่ากลัวสัตว์ตอนอยู่ตรงปลายที่ไม่น่ากลัวเหี้ยเลย แต่พี่คิดเหมือนกันนะว่าพี่เคยเห็นคลิปไอ้พวกที่แม่งโดดพวกนี้แล้วมันแบบว่าหมดสติในเห็นปะ เคยพี่ด้วยแล้วก็หลับไปกลางทาง พี่คิดว่าแบบไอ้เชี่ยกูโดดอยู่อะไม่เป็นกันผม แล้วก็คอยอยู่อย่างเงี้ย อันนี้แล้วก็ต่อไปหลังจากที่โดดแล้วนะฮะก็จะเป็นอันนี้เป็นสกายวอล์กขอบคุณคุณเดมหลงพานะฮะสำหรับ1 กิฟต์เมม ขอบคุณครับ อันนี้ เนี่ยที่ผมบอกอ่ะอันนี้แม่งดูน่ากลัวกว่าอีกเนี่ยคุณดูดิคือทางเดินมันไม่มีขอบกั้นเลยนึกออกปะแล้วแบบว่าแม่งแบบด้านซ้ายด้านขวาคือถ้าคุณล้มลงไปอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้เชือกที่มันผูกอยู่กับตัวคุณอ่ะว่าแม่งแบบรับน้ำหนักคุณได้เปล่ารับน้ำหนักไม่ได้คุณก็แบบวิ่งลงไปเลย เสียวมากแต่ว่าถ้าผมเสียดายน้ำมากนะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้โดนแบบพวกพายุอะไรพวกเนี้ยแล้วมันไม่มีโคลนดินถล่มอ่ะมันจะสวยมากเลยไงเรามาจังหวะแบบไม่ดี อันนี้พี่บวง ใช่ รู้ชะตาชีวิตแล้วนะฮะว่าเป็นมึงรายต่อไปนะฮะก็คือต้องแบบว่า พูดเสียวอ่ะ อันนี้มันเป็น request ของเจ้าหน้าที่เนี่ยที่แบบว่าต้องมาทำท่าไอ้เหี้ยตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราเลือกเองนะมันแบบว่าตรงนี้นะเดี๋ยวมึงทำท่าตามกูนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันมีนี่ก่อนลืมไปก่อนที่จะโชว์รูปต้องโชว์คลิปวิดีโอก่อนนี่คลิปนี้Okay, guys, welcome here at the Sky Park. คือพี่ลองพอก่อนคุณนึกภาพว่ามันไม่มีที่ยืนใช่ปะแล้วไอ้เหี้ยคนถ่ายอ่ะมันไปยืนตรงไหน ก็ถ่ายไม่เขาถ่ายมันเดินไต่ขอบตลอดไอ้เชี่ย ขาข้างหนึ่งมันอยู่ตรงขอบอีกข้างหนึ่งมันออกไปแล้วอ่ะแล้วมัน ใช่ ถ่ายแบบเนี้ยคือมันเหมือนแบบว่าเขาเดินเหมือนแบบเขาเดินบนอากาศอ่ะ คือพ่อมึงต้องเป็นสไปเดอร์แมนอย่างเดียวเลยเฮียมันไม่ใช่คนปกติพวกเชี่ยเนี่ย Yeah, welcome. What's your name? Kenneth Kenneth. Pets That's Kenneth 2 Kenneth number 2. โอ้ยวันทัวร์ All right. บ่วง G G. เฮียชิบหายแล้ว Welcome มา here ถาม at the กู Sky ชื่ออะไร Park, เฮีย guys. My name is Gino.
and Ah, I yeah, am from shit, the I will. Philippines. All of you are from Thailand? Thailand and Singapore. บอกแล้วว่า All right, Hong Kong and Singapore. Okay, guys. So we have a game here. It's called I do, you do. ผมแม่พูดว่า we have a play a game to play I do you do ในหัวกูคือแบบพ่อ Okay. I do Okay. พ่อ All right, guys. So we're gonna have some fun. Okay. It's easy. It's easy peasy for you guys. Definitely, especially you. No. And the people who jump. All of you jumped. No, You jump. You. I climb. You climb. You're gonna climb later. I see. And you jump, right? Jump. Nope. Nope. I don't jump, I just look. Okay, no problem. And the two of you jumped Yeah, already, yeah, right? jump. Okay, so it will be easy for you guys. So let's have some fun and say bye-bye to the camera. Bye. See you later. เอาไปดูรูปอันนี้ลุงจีนะฮะ เนี่ยอันนี้เป็นท่าแรกเขาจะให้ไปยืนถ่าย แล้วถ้าคุณสังเกตผมจะจับเชือกอยู่ตลอดคือผมไม่แบบว่าไม่มั่นใจในเชือกกับผมเสียวอยู่ตลอดเวลา คนอื่นเขายังแบบว่ามีปล่อยเชือกบ้าง อันนี้หน้าคนเสียวเหรอหน้าดูไม่เสียวนะหน้าดูแบบว่าดูนิ่งสงบ ข้างในก็คือแบบไอ้เชือกกูอยากจะเข้าไปข้างในแล้ว กูไม่อยากเดินแล้ว ถ้าเกิดว่าอีกหน่อยใครเดินไปเดินมาเจออย่างงี้ก็คือเสียวอยู่นะตอนเนี้ยหน้าอย่างงี้ ยิ้มหวาน โอ้ถ่ายหลายมุมนะ ท่าเดิมนะ อันนี้ผมเต้น67 ผม67ให้เขาสักทีหนึ่งทีนะฮะอันนี้ผมเอวหวานไปหนึ่งทีนะ กีตาร์บันเด้า บันเดาไปฮะ อันนี้ลุงท่านี้เฮี้ยมากกู เนี่ย บอกเลย ท่าเนี่ย ไอดูยูดูพ่อมึงอะพอเดินไปถึงบัตรเนี่ย แม่งเอ็นไปแล้วแบบว่าแบบสบายๆพริ้วๆไอ้เหี้ยไอ้ข้างล่างนี่คือ จุดที่สูงที่สุดในโลกอะมึงเข้าใจไหมแล้วมึงว่าไอดูยูดูแม่งเชี่ยกูบอกว่า no เป็นยังไงพี่โบกจุดนี้ คืออันเนี้ยไนท์เขายังทำแบบว่าไปค่อนข้างไกลนะ ถ้าเป็นเลื่อนไปที่รูปผมอะจะเห็นว่าผมแบบเกรงขาแล้วก็แบบว่า ไม่กล้าแบบเอนหลังไปเยอะอะ ผมหยุดภาพนี้ไว้ให้ทางบ้านตัดมีมนะ เอาไปหนึ่งมีมไปดูพี่บวงลุงจีถือว่าไปเยอะกว่าพี่บวงดูแบบว่า ใช่ ดูเก่งมากเลยที่สภาพแบบว่า เนี่ยคือกูเกรงแบบ กล้ามหน้าท้องต้องเกรงมากกว่านี้ ไม่กล้าแบบว่าแบบไม่กล้าเอาขาไว้อ่ะ คือมันเหมือนกับว่ามึงยังไม่ได้ นลื่นเพราะว่ามันฝนมันตกด้วยเห็นป่ะเนี่ย ฝ มัน น ตก น้ำมันยังไอ้นี่อยู่เลย คือถ้ามันลื่นพลุดออกไปมันก็คือแบบตัวมึงห้อย มันไม่ได้หนึบเว้ยมันมีความแบบเอ็ดลื่นๆอ่ะคุณคิดดู มัน แล้ว มี ฝน ความ ตก ลื่นอยู่ ลมก็แรงเชี่ยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันยากมากเลย คือหัวเด็ดตีนขาดไงอะถ้ากูต้องต่อยกับไอ้เหี้ยพี่สตาฟนะมันบอกกูว่า โอ้ยวารุโตะถ้าเกิดว่ามึงไม่ทำท่านี้มึงไม่เข้าไปกูต่อยกับแม่งตรงนี้เลยมึงเอาเดี๋ยวไอ้เชี่ยไงกูไม่ทำอ่ะ มึงก็โดนมันจับอยู่ลงไปเนี่ย และอีกท่าหนึงคือท่าไอ้ท่านี้คือไม่มีใครทำได้เลยมีแต่มีไอ้พวกคนข้างหลังเราทำได้นะคือแบบว่าเหมือนเอ็นตัวไปอะเต็มที่อะมันไม่ลุงจีไม่ได้ไปเป็นนกปีกหักแค่นี้มันท่านี้เสียวมาก คือตอนที่ครูฝึกเขาทำให้ดูอ่ะขาเขาไม่ได้อยู่แบบไหนนะเว้ยคือขาเขาอะเกี่ยวอยู่ตรงขอบแค่นิดเดียว แปะอยู่อย่างเงี้ยนี่ไปขอบ เออ ขาแม่งอยู่อย่างเงี้ย ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยอย่างโหดอันนี้พี่บวงเคยยืนทิ้งน้ำหนักอยู่ในขาซ้าย100%นะแต่ว่าอันนี้คือหยวนๆแล้วมันยากท่านี้มันทำไม่ได้หรอกที่ผมทำได้คือท่านั่งพี่บวง อืม อันนี้คนฮ่องกงอันนี้ทีมเราแล้วก็คนฮ่องกงมาเลสิงคโปร์อะไรอย่างนี้ อืม เนี่ยวิวให้ดูวิวนะฮะอันนี้ตอนนั่งโอ้โห ใช่ คุณดู เขามีให้ไปนั่งคุณ ตอนไป ดู นั่ง น้ำ ก็ ดิ ชิวๆหน่อย น้ำแม่งเหลืองปาดเลยอันนี้เสียวไหมหน้านี้ ตอนนั่งอะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว ไม่ขนาดนั้นนะ อันนี้รู้สึกยังไง นี่รู้สึกยังไง รู้สึกว่าก็ทำตามที่มึงขอแล้ว ไอ้สัตว์พอใจแล้วนะให้กูเข้าไปได้ยังไงเชี่ย เหมือนเด็กแบบว่า เด็กโดนบังคับมา
อันนี้โอ้โหอันนี้รูปพี่บวงก่อนโดนนะ อันนี้ก่อนโดด อันนี้เหมือนคุณป้าที่เกาหลีใต้ที่ผมเคยไปเจอที่สนามบินน่ะ ป้าเขาเดินเก็บขวดอยู่อะหน้าอย่างนี้เลยพี่บวงชื่อพี่บวงมีเชื้อเกาหลีปะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันฮะ ไม่แน่ใจนะ นี่คือภาพก่อนโดดโหหน้าพี่นานนี่พี่บวงเซ็กซี่มากเลยหน้าแบบในน้ำเดินอะ กูปากซีดแล้วดูดิ ปากแม่งแบบเชี่ยไม่มีสีแล้วอะ หน้าเนี่ยกลัวจริงนี่น่ากลัว อันนี้คือลุ้นพื้นสัตว์ มาทำอะไรตรงนี้ เอ วะ โหนี่ ทำไมเกมมิ่งโดดได้โดด2 รอบ มีพี่คนหนึ่งได้โดด2 รอบ เพราะว่าเนี่ยคุณเห็นไหมไอ้รูปเนี้ยมันถ่ายมาจากโกโปรที่ติดอยู่กับข้อมือครับ แล้วของพี่เขาอะโกโปรไม่มีปัญหา ไม่ได้ฟุต ใช่ทางทีมงานตรงหอคอยมาเก๊าเขาเลยบอกว่าโดดอีกรอบนึงเอาฟุตเทจ ก็เลยได้โดด2 รอบ ถ้าคุณชอบมันก็แฮปปี้อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณมาทำมันก็อาจจะแบบมีความแบบ what the fuck นิดนึงไอ้เชี่ย แต่ไม่รู้ว่าเขาชอบหรือเปล่า ก็ดูชอบนะก็ดูเพลินๆดีพี่บวงเขาก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรอะเป็นไงโดยรวมแฮปปี้นะ โอ้โหก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าสนุกมากๆครับ สนุกมากแล้วหลังจากนั้นไปต่อก็คือไปเล่นคาสิโนแล้วพอเราหมดงานพี่บวงไม่รู้จะทำอะไร นอกจากถ่ายงานแล้วก็ชวนไปซึ่งภาพของคาสิโนที่เราไปเนี่ยมันไม่เหมือนกับตอนที่เราดูหนังฮ่องกงสมัยก่อนนะมันเหมือนกับว่าไอ้พาร์ทที่มันเป็นเหมือนเป็นบ่อนคนแจกบ่อนแบบเบสเหมือนเจมส์บอนด์พวกนั้นอ่ะมันน่าจะเป็นอีกโซนหนึ่งหรือเป็นโซนที่มันไม่ได้เป็นทัวริสต์อะผมไม่รู้มันอยู่โซนไหนอะแต่ไอ้ที่เราไป ใช่ ส่วนใหญ่มันเป็นเหมือนโอ้โหตรงแบบตรงทัวริสต์สปอตเลยตรงที่คุณป้ารถทัวร์ต้องมาลงอ่ะมันก็จะเป็นแค่เป็นเกมโง่ๆที่เราเจอจะเป็นบาคาร่าตู้แล้วก็สล็อตแมชชีนตู้แล้วก็มีไฮโล ไฮโล แต่เป็นไฮโลกับ ใช่ ไฮโซนะไม่ได้เป็นแบบโยนลูกเต๋าโง่ๆนะมันจะเป็นเหมือนคุณอยู่ในแบบว่าโลกอนาคตอะแล้วก็เป็นหน้าจอมอนิเตอร์แล้วก็ตรงกลางก็จะมีเหมือน เป็นอะไรเป็นแก้ว เป็นแก้วครอบไว้อะแล้วข้างในก็มีลูกเต๋าใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบว่าสลับเองด้วยอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยแบบ ตรง เท่ พื้นมันจะแบบสั่นอยู่ ๆแบบโหโคตรเจ๋งอะมีหลักๆอะที่เราเห็นนะมี3อันนี้แต่ผมรู้ว่ามันมีหมดแหละแต่เราไม่ได้ไปแหล่งเท่านั้นเองเราไปแค่ แล้วพี่บวงชอบไหมความรู้สึกของการได้เดินเข้าไปใน Las Vegas of Eastern ก็โอ้โหรู้สึกว่ามันก็ดูยิ่งใหญ่นะดูหรูหรา แล้วชอบไหม แต่ในอีกมุมนึงก็คือรู้เลยว่ามันออกแบบมาเพื่อแบบว่าดูดตังค์นักพนันเลยอะ ยังไงมันออก ระ แบบ บบ มา อะไรต่างๆอ่ะ ยังไงที่มัน ก็คือแบบ ทุกอย่างในนั้นมันดีไซน์ให้คนมันอยู่ในนั้นให้นานที่สุดเพื่อจะไปเสียตังค์ให้เยอะที่สุดอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบแสงไฟที่แม่งสว่างอยู่ตลอดเวลามึงก็จะไม่รู้เลยว่าแม่งกี่โมงถ้ามึงสังเกตแม่งแทบไม่มีนาฬิกาเลยนะในนั้นอ่ะคือถ้ามึงไม่เช็คเวลามึงไม่รู้เลยว่าตอนนี้กี่โมงไฟมันก็เปิดสว่างตลอดใช่ไหมแล้วก็เสียงเพลงข้างในอาหารมีร้านอาหารให้น้ำก็มีแบบแจกน้ำเป๊ปซี่น้ำชานมไข่มุกแม่งแจกหมด แล้วก็มีพนักงานเดินมาแบบเอ้ยสมัครสมาชิกไหมสมัครสมาชิกฟรีนะนู่นนี่นั่นน่ะ ก็คือมันพยายามจะให้มึงอยู่ในนั้นน่ะ ทุกอย่างมันได้ผ่านการขัดเกลาแล้วก็ขัดสนวิธีการในการที่จะแบบล่อลวงมนุษย์ผ่านทางแบบแสงสีเสียงและความโลภเหรอพี่บอล ใช่ แล้วตอนที่มึงเดินอยู่มึงเจอไอ้เชี่ยคนจีนที่แม่งทำท่าแปลกๆเป็นพวกอาเจกอาอีแล้วมาเดินมาก็ช่างเขาช่วงเขาว่า ก็เห็นนะเห็นตลอดมี มึงโดนไหม กูก็โดนแต่ว่ากูก็ไม่สนใจกูก็เดินผ่านพวกเราก็คุยภาษาเขาไม่ได้อยู่แล้วด้วย พี่บวงว่ามันชวนพี่บวงทำอะไร กูก็ไม่รู้เหมือนกันฮะมันก็คงจะถามแบบเฮ้ยมีเงินให้ยืมเปล่าอะไรอย่างงี้มั้งหรือว่าแบบเฮ้ยไปเล่นด้วยกันไหมนู่นนี่นั่นบอกกูก็เดาไม่ได้ มันน่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติเลย แล้วมันทำกันเป็นขบวนการเพราะว่ากูนั่งสังเกตไอ้พวกนี้อยู่ละสักพักหนึ่งละสังเกตว่า อืม มันก็จะพยายามเดินมองหาเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่บ่อนอ่ะมันจะเดินตรงข้ามหนีเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเจ้าหน้าที่มันต้องเดินเช็คตลอดและพวกขี้ยนั้นมันก็จะเดินหางานอยู่นั้นน่ะมันก็จะมีพวกแบบเหมือนสายเทาเหมือนเวลาพี่บงไปเดินไปสีลมแล้วไม่มีคนยืนอยู่หน้าแบบแขกก็เดิน โปไหมโปไหมโปก็พวกนี้แหละไอ้เฮียมันก็เป็นสไตล์เดียวกันอ่ะมันก็ไปหาลำไพ่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่โลกีอ่ะมันก็แบบแต่กูก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรแต่ว่าพอกูเข้าไปอ่ะ
กูรู้สึกเหมือนภาพใน Spirit Away พี่บุ๋มไม่รู้เคยดู Spirit Away ได้เปล่าภาพยนตร์ของจิบลิ ไม่เคยดูแต่ว่าเคยอ่านเรื่องย่ออยู่ คือมันมีซีนหนึ่งที่เป็นซีนที่ว่าร้านอาหารอ่ะมันก็เอาอาหารมาให้มนุษย์กินแล้วก็มนุษย์มันก็กินแล้วมันสุดท้ายมันก็เริ่มค่อยๆกลายเป็นหมูอะไรแบบว่ามันก็กินไปเรื่อยรู้ว่ากิน มีหน้าที่กินแล้วก็ทำงานแล้วก็กินแล้วก็ transform กลายเป็นหมูคือสิ่งที่มันอยู่ในนั้นอ่ะเหมือนที่พี่บวงบอกคือมันทำให้มนุษย์สามารถแบบสมองมันไหลเหลวเหมือนเป็นแบบ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบก็เป็นยุคต้นตำรับของก่อนที่จะมี TikTok ในทุกวันนี้คือเป็นพื้นที่แบบหลอมสมองให้มึงไหลน้ำลาย มันคือเบลลอดยุคก่อนอ่ะ เบลลอดใช่เลย แล้วถ้าเกิดว่าพี่บวงสมัครสมาชิกอะแต่ละคาสิโนที่เราเดินแวะไปหลายๆอันใช่ไหมก่อนที่เราจะลองหยอดตังค์แบบขำๆเซิร์ฟๆอะพี่บวงรู้ไหมว่าเมมเบอร์ชิพบัตรทองมาแต่ละที่ให้ไม่เหมือนกันนะ รอ ใช่ ไม่ได้สังเกตเลย เพราะว่ากูโดนถามทุกที่แรกๆก็จะให้เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ มีพวกแบบว่าเครื่องดูดอากาศที่อะไรเงี้ยบอกว่าถ้าเกิดว่ามึงสมัครเมมเนี่ยไม่เสียตังค์นะรับที่ดูดอากาศไปเลย อีกที่หนึ่งเหล้าฟรีอีกที่หนึ่งพัดลมเคลื่อนที่ที่อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามาเซ็นเอกสารรับบัตรตรงนี้นะบัตรตรงนี้เนี่ยรับของกำนันไปก่อนเลยแล้วบัตรนี้ถ้าเกิดเดินไปที่ซุ้มน้ำเนี่ยปกติน้ำที่คุณได้ฟรีอยู่แล้วจะเป็นชากาแฟน้ำเปล่าอะไรพวกนี้น้ำผลไม้แต่ถ้าคุณมีบัตรทองเนี่ยมันจะมีอีกแคตตาล็อกนึงเครื่องดื่มจะโผล่มาอีกตับหนึ่งเป็นพวกกาแฟแบบพรีเมียมแล้วก็เป็นน้ำดื่มชูกำลังค็อกเทลทุกอย่างฟรีหมดพี่มง พี่อันนี้เพิ่งรู้ มัน ผม ต้อง ไม่ได้ การ ไปถาม มันต้องการให้มึงอ่ะคือมึงคิดดูว่ามันยอมจ่ายเหล้าฟรีให้กับทุกคนแขกทุกเข้ามาเลย แต่ขอให้มึงเมาแล้วเดินวนอยู่ในนี้พอละ อืม เขาขอแค่ให้มึงเมาแล้ววนอยู่ในนี้มันก็คุ้มค่าแล้วทุกอย่างมันถูกออกแบบมาจริง ใช่ ๆ ทุกมุมที่มีจุดสูบบุหรี่มึงคิดดูว่าคนที่ชอบเล่นการพนันอะชอบสูบบุหรี่ขนาดไหนมึงเดินเข้าไปในคาสิโนนะมึงไม่ได้กินบุหรี่เลยไอห้องดูดบุหรี่ที่มันทำไว้โอ้โหมึงเห็นลมข้างในแม่งเหมือนสูญญากาศเหมือนแบบมึงเดินทางออกไปอวกาศระบบการดูดลมแม่งดีมากมันไม่ให้ลมมันแบบออกมาสักเหม็นสักนิดหน่อยเลยอะทำดีมากพี่บวงแล้วผมกับพี่บวงก็ไปเล่นสล็อตแมชชีนนิดหน่อยเล่นบาคาร่านิดนึงนะสรุปผลออกมาได้ตังค์กลับมาทั้งคู่นะพี่บวง ผมได้ตังค์กลับมาเบ็ดเสร็จแล้ว350ฮ่องกงดอลลาร์คูณ4.2ก็ประมาณ 1,200 เท่าไหร่ 1,300 อ่ะ1,200 1,300ประมาณนั้นกำไร ผมก็ได้ ที่กำไรนะ ได้ประมาณเท่ากันเลย ก็คือเราไม่ได้ไปเอาตังค์เราไปเล่นสนุกขำๆนะ อืม นี่มีเอามาให้ฝากมาให้ดูของที่ระลึก นี่ฮะที่คือพอเวลาคุณไปคาสิโนเนี่ย ทุกอย่างในระบบออกแบบมาให้มันรบกวนชีวิตคุณน้อยที่สุด พอคุณเดินเข้าไปคาสิโน ทุกอย่างมันจะสะดวก ในใจคุณอาจจะนึกว่า ถ้าคนที่ไม่เคยไปนะ โอ้โห มีการตรวจตาอะไรหลายชั้นมีแบ่งห้องเชื่ออะไรอย่างงี้ ไม่เข้าไป ไม่มี ปุ๊บ เลย ถ้าอายุมึงเกินแล้วนะ คือมึงเดินผ่านไอคนตรวจไปปุ๊บ มึงเจอโต๊ะแม่งวางแล้วอีแม่งยืนเต็มโต๊ะ คือแบบว่าเปิดไปปึ้งปุ๊บโต๊ะแม่งเรียงกันเต็ม แล้วก็ห้องน้ำทุกอย่างก็สบาย คุณเดินไปพร้อมกับเงินของเขาว่าฮ่องกงคุณเอาไปหยอดตู้ไหนก็ได้ ทุกอย่างระบบมันจะรันกันหมด มันมีตู้ cash out ใช่ไหมคุณเอาเงินเข้าไปใส่ก่อน100คุณอยากออกคุณกดปุ๊บ cash out แล้วไม่อยากเล่นตู้นี้แล้วมันก็จะให้ออกมาเป็นสลิปหน้าตาแบบนี้ไม่รู้ว่ามาให้ดูได้ปะเนี่ยอันนี้ เนี่ย คือ แล้วข้างล่างก็จะเขียนอยู่ อันนี้ผมไปเล่นกันที่อันหนึ่งที่เรียกว่าคนมันก็รู้จักเยอะอยู่ข้างหน้าเลยชื่อ Galaxy มาเก๊านะอันนี้คือวันสุดท้ายเหลือเศษในตู้$1.6นะตีเป็นเงินประมาณ6-7 บาท 5 บาท 5-6 บาทหน้าตามันจะประมาณนี้ แล้วก็เดินเข้าไปหาตู้ที่เหมือนเหมือนตู้ ATM อ่ะแล้วคุณก็เอานี่เข้าไปหยอดปุ๊บเงินมันก็พุ่งมาปึ้งก็เดินออกไปคือมันง่ายมากมันแบบมันจิวๆเลยแต่ว่ากฎหนึ่งที่ไม่ได้คือห้ามถ่ายภาพข้างในมั้งพี่บวงใช่ไหม ใช่เขาห้ามถ่ายรูป คำถามพอไปเห็นโมเดลแบบนี้มันก็ตั้งอยู่แบบนี้แล้วมันก็ทำให้เมืองเนี่ยมันเจริญแล้วเรียบร้อยผมเรียกว่ามีความใกล้เคียงกับสิงคโปร์อยู่พอสมควรถ้าเกิดว่าคุณนั่งรถผ่านข้างนอกคุณจะเห็นว่าตึกราบ้านช่องสวนที่มันทำไปกับระยะตามทางต่างๆอะไรเงี้ยคือมันทำเนี้ยทำสวยมากเลยพี่บวงเห็นเกาะมาเก๊าทำคาสิโนแล้วบ้านเมืองประเทศไทยเราควรมี
ไอ entertainment complex ไหม ควร เพราะ ผมรู้สึกว่า ผมไปเห็นแล้วอะแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยมันทำเงินได้มหาศาลขนาดไหนอะก็ถ้าสมมุติว่ามันมาทำในไทยอะมันก็เอาเงินเข้าประเทศได้ มันเป็นการดึงเงินจากต่างชาติเข้าประเทศไง แล้วพี่บัวไม่มองว่ามันเป็นการมอมเมาทำให้คนเบนล็อตนั่งน้ำลายยืดไม่ทำหาอะไรวันๆหรือว่าคนเรามันก็ควรจะมีสิทธิ์ที่ว่าวันหนึ่งกูใช้ชีวิตพักผ่อนแล้วกูก็ไปนั่งน้ำลายยืดมันเป็นอะไรวะการนั่งน้ำลายยืดในบ่อนมันผิดมากหรอวะมันพี่บัวคิดยังไงเรื่องนี้ ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันมีตัวเปรียบเทียบก็คือพนันออนไลน์ คือถ้าสมมุติว่ามึงไม่ทำเป็น entertainment complex อะยังไงคนมันก็จะเล่นมันก็ไปเล่นออนไลน์อยู่ดี กูมองว่าถ้ามึงเล่นออนไลน์มึงเล่นพนันเพียวๆมึงจะติดหนักกว่าเดิม มึงจะเสียหนักกว่าเดิม แต่ว่า entertainment complex เนี่ยมึงไม่ได้แค่ดึงคนเข้ามาเล่นพนันเว้ยมันมีส่วนที่เป็นคาสิโนแต่ว่าไอ้ส่วนอื่นที่เราไปเนี่ยแม่งเป็นสวนน้ำแม่งเป็นแบบเธียเตอร์แม่งเป็นแบบว่า ช้อปปิ้งมอ โอ้ ลล์ มึงจะทำช้อปปิ้งมอลล์มันเป็นโรงแรม มันทำให้โอเคมันถ้ามึงทำดีแล้วนักท่องเที่ยวมันมาเยอะหนึ่งคือคนโลคอลมันมีงานถูกปะสองคือเราดึงเงินจากต่างชาติได้ แล้วมันไม่ได้เป็นการเล่นพนันอย่างเดียว เล่นพนันเป็นเซกชันหนึ่งมึงทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นึกออกใช่ไหมแล้วแน่นอนว่าที่เราไปถ้ามึงสังเกตทางเข้าของคาสิโนมันจะมีคนตรวจหมด ถ้าสมมุติเราทำดีๆเราก็ให้ชาวต่างชาติเข้าอย่างเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ โต๊ะเนี่ย มึงกำหนดขั้นต่ำได้ว่าขั้นต่ำเท่าไหร่ สมมุติว่ามึงอยากจะทำแต่มึงไม่อยากให้คนที่ไม่มีเงินหรือคนมีเงินน้อยมาเล่นมึงก็กำหนดไปเลยว่าโต๊ะแม่งขั้นต่ำเล่นมือละ1,000มือละ2,000อะไรแบบเนี้ยคือมันทำได้เว้ยมันมีเรียกว่าตัวที่มันมาปรับให้เอาเงินเข้าประเทศได้ แล้วก็ไม่มอมเมาคนในประเทศหรือว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งที่มันมอมเมาคนในประเทศน้อยกว่า การที่แบบมึงมาปล่อยให้มีจีนเทาในไทยแล้วมึงก็เปิดเว็บ888แล้วคนแม่งก็ยังเล่นกันอยู่ แล้วพี่บิ๊กเห็นไหมไอ้ที่ตู้ห่าวแม่งยกฟ้องเนี่ยคือสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่คำถามไอ้ที่ถามว่าควรจะทำ entertainment complex ไหมไม่ใช่คำถามที่ถูกต้องเว้ยสำหรับกูมองว่ามึงควรทำแต่คำถามก็คือมึงจะทำยังไงให้มันดีกว่าปัจจุบันจริงๆมันเป็นแบบนั้นเว้ยแต่ว่าก็ระบบเมืองไทยมึงเห็นคลิปปะไอคลิปตู้ห่าวที่แบบว่ากูมีเงินมึงเอาไปเลย500,000มึงจะเอาไหมไม่เอากูยิงไอ้เชี่ยมันอยู่กันอย่างเงี้ยคือสำหรับกูมี entertainment complex ให้มันเป็นแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวทำอะไรให้มันถูกกิจลักษณะมีเงินไหลเวียนในประเทศแล้วก็ให้คนในประเทศได้ประโยชน์จากเงินไม่ยังดีกว่า ใช่ผมเห็นด้วยนะแม้มันจะเป็นสถานที่หนึ่งที่เราเข้าไปเราก็เห็นภาพแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาใช้บริการแต่มันเป็นที่แบบว่าพักผ่อนหย่อนใจของคนมาเที่ยวได้อย่างเราไปเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องติดเราก็สามารถเข้าไปเล่นสนุกขำๆเสีย1,000-2,000ได้1,000-2,000อะไรเงี้ยมันก็เป็นได้มันก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มนุษย์มันเล่นกันแบบ universal มากๆผมคิดว่าถ้าประเทศมันสามารถควบคุมได้ดีแล้วก็เอาประโยชน์จากการทำตรงนี้มาแบ่งปันส่วนกลางสาธารณะให้ได้เยอะน่าทำแต่ประเด็นคือว่าใช่ทำได้ดีไหมแล้วสุดท้ายไอ้เหี้ยเอามาแบ่งว่าล่ะหรือว่ามึงเก็บกันไปไม่กี่คนไอ้มากไอ้สัตว์มันก็แบบปัญหามันอยู่ตรงนี้มากกว่าแล้วไอ้วิธีการบริหารจัดการการควบคุมกันเนี่ย2 เรื่องนะฮะประสบการณ์คาสิโนประสบการณ์โดดบันจี้จัมป์แล้วก็เดินทางกลับเลยไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นอยากจะเที่ยวที่หมาเก๊าก็ไม่ได้เที่ยวอยากจะเที่ยวที่ฮ่องกงก็ยิ่งไม่ได้เที่ยวเพราะว่าไม่มีเวลาเราไปแค่3 วันก็ประมาณนี้สุดท้ายแล้วผมถ้าเกิดจะให้ติอะไรบางอย่างเนี่ยพี่บวงผมบอกเลยว่าทริปนี้เนี่ย2 อย่างคืออาหารนี่มีกินได้มื้อเดียวพี่บวงมื้อที่เราแรนดอมไปเจอคุณป้าจีจีเห่าชื่อร้านนั้นเป็นเหมือนร้านอาหารจีนภัตตาคารจีนทั่วไปธรรมดาที่เข้าท่าดีที่เหลือก็แบบว่าไม่ได้แบบว่าหากินยากไม่ได้รู้สึกว่ามันเด่นขนาดนั้นใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้บอกว่าหมาเก๊าอาหารไม่อร่อยนะผมจะบอกว่าเราแรนดอมไปไม่เจอร้านดีด้วยแหละเราอยู่ในตัวจุดทัวริสต์จุดท่องเที่ยวนะแล้วก็แต่ว่าไอร้านที่เป็นมิชลิน 6-7 ปีติดพี่บิ๊กก็โอเคแต่ว่าไม่ได้ขนาดแบบโอ้โหว้าวขนาดนั้นก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นเรื่องอาหาร
อาจจะต้องทำกันบ้านนิดนึงแต่ว่าราคาไม่แรงนะราคาน่าประทับใจมากอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะติก็คือสนามบินดูเล็กไปหน่อยคือถ้าเกิดว่าเมืองท่องเที่ยวมึงรวยขนาดนี้เนี่ยว่าสนามบินมึงควรจะไฮเทคกว่านี้นิดนึงสนามบินมันยังใช้ระบบเก่าระบบต่อแถวรวมอยู่เลยไม่แยกแต่ละสายแล้วทุกคนแม่งเลทกันหมดไอ้ไอ้สัตว์เกือบตกเครื่องตอนกลับมาพี่พวง ใช่สนามบินนี่คือหนักจัดคือแบบว่าไม่เข้าใจว่าโหมีเงินเอามาพัฒนาแบบว่าโครงสร้างพื้นที่แบบเยอะขนาดนี้ แต่ว่าสนามบินมึงทำแบบระบบมันจัดการไม่ดีเลยอ่ะ กูงงว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ตรงหมาเก๊าตรงพื้นที่ที่เป็นทัวริสต์สปอตขนาดนั้นน่ะทำไมเจ้าหน้าที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทำไมเจ้าหน้าที่ทุกคนพูดอังกฤษไม่ได้เลยมันแปลกมากมันตรงนี้มันต้องแบบมันต้องเลเวลกูเป็นมินิมัมแล้วให้วงเข้าใจไหมมึงเจอคนต่างชาติทุกวันน่ะชีวิตมึงอ่ะมึงไม่ได้อยู่แบบต่างจังหวัดอ่ะมันก็เลยเป็นเรื่องที่ดูแปลกๆแต่ว่าผมอยากจะเอาเกร็ดความรู้ไหนๆแล้วก็คุยเรื่องของหมาเก๊าฮ่องกงแล้วผมเลยจะมาเสริมวิชาความรู้แบบว่าเป็นวิชาการได้เนินพี่วงไม่ใช่ว่าฟังแต่เรื่องเล่นไพ่ไม่ได้นะเราเอาความรู้มาประดับตอนระหว่างที่เราอยู่ในทริปนี้ชานนท์หนึ่งในผู้จัดการเขาเรียกว่าใช้คำว่าอะไรใช้แบบผู้ดูแลหรืออะไร ชานนท์เขาแบบว่าเป็นคนของเมดไวรัลเป็นเหมือนคนประสานงานชานนท์เขาเปิดดูแผนที่ฮ่องกงในมือถือแล้วเขาก็ถามว่าเฮ้ยมีใครเคยมีโอกาสไปเที่ยวสะพานที่ยาวที่สุดในโลกหรือยังอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็บอกอ๋อเฮ้ยมันคุ้นๆอยู่ว่ามันเพิ่งมีสะพานใหม่เนี่ยเปิดตัวเมื่อประมาณแบบภายใน10 ปีที่ผ่านมานี่เองไม่ได้เป็นนะเป็นสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลกพี่บวงข้ามจากฝั่งหมาเก๊าไปฮ่องกงอันนี้ถ้าใครที่อาจจะแบบว่าไม่มีความรู้ตรงนั้นเลยนะก็คือประเทศจีนใหญ่มากถูกไหมก่อนหน้านี้ประเทศจีนอันนี้ประวัติศาสตร์คร่าวๆนะประเทศจีนใหญ่มากแต่ว่าประเทศจีนเนี่ยมันมีช่วงตกต่ำของราชวงศ์น่าจะเป็นราชวงศ์ชิงหรือสักอย่างนึงที่แบบว่าไม่ทำงานทำการไม่ปกครองแล้วว่าเสวยสุขทำตัวแบบว่าเอาเงินมาผลาญอะไรเงี้ยแล้วก็ประเทศจีนในหลากหลายมณฑลเนี่ยเริ่มโดนฝรั่งยึดพี่บงอาจจะเคยได้ยินคำว่าสงครามฝิ่นประมาณนี้ยุคสงครามฝิ่นก็ช่วงนั้นเนี่ยคือส่วนกลางจีนอ่อนแอประเทศล่าอาณานิคมจำนวนมากก็เลยมาเหมือนมาตอดมาเด็ดเอาเมืองที่เขาสนใจไปเพราะว่าฝ่ายการเมืองกำลังแบบว่ากำลังไม่มีพลังมากพอในช่วงเวลานั้นเนี่ยคนที่เข้ามายึดคนแรกคือโปรตุเกสมันจะมีแม่น้ำสายหนึ่งไอ้แม่น้ำไข่มุกเนี่ยที่ไหลออกมาตรงประเทศไม่ใช่ประเทศตรงพื้นที่ฮ่องกงเนี่ยไหลออกมาจากเมืองจีนแล้วพื้นที่ปากน้ำเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่สำคัญมากๆมาอย่างยาวนานคุณต้องรู้ว่าโหในยุคสมัยก่อนมันเดินด้วยเรือถูกไหมขนส่งด้วยเรือเป็นยุคขนส่งยุคแรกๆเพราะฉะนั้นพื้นที่สองข้างปากแม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์การค้ารุ่งเรืองโปรตุเกสมาเอาฝั่งซ้ายไปก่อนตอนแรกมายึดไปตั้งแต่ประมาณช่วงปี1500พี่บวงแล้วยาวมาเนี่ยราชวงศ์ของจีนก็พลังลดลงเรื่อยๆจนจังหวะมาถึงจังหวะประมาณช่วงปี1800หลังจากนั้นประมาณ300 ปีอังกฤษก็เลยไปยึดอีกฝั่งหนึ่งเอาไว้แล้วสุดท้ายทั้งคู่ก็ตัดสินใจประกาศส่งพื้นที่นี้คืนประเทศจีนตอนที่ประเทศจีนกลับมาแข็งแรงคือกูอะตอนที่ไปเที่ยวกับพี่วงอ่ะกูมีจำสับสนนิดนึงกูงงว่าใครเป็นคนคืนพื้นที่คืนเอกราชตรงนี้ให้กับประเทศจีนไปเพราะว่าในความทรงจำกูอ่ะตอนเด็กๆอาม่าเคยพาผมไปที่ฮ่องกงแล้วในไกด์ที่อาม่าบอกเขาบอกว่าคนที่คืนเนี่ยคืออังกฤษนะแต่ว่าล่าสุดที่ไปมาเก๊ากับพี่วงเนี่ยตอนที่เราเดินอยู่บนหอคอยเนี่ยมันจะมีจุดสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งมันจะเป็นเหมือนศิลาดำๆใหญ่ๆเลยไอ้ไกด์เขาก็บอกว่าอันเนี้ยคุณเห็นไหมศิลาเนี่ยเป็นสถานที่ที่เขาทำไว้เป็นอนุสรณ์ตอนที่โปรตุเกสคืนพื้นที่ตรงนี้ให้กับจีนกูก็เลยงงกูเลยยกมือถามเขาว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะพี่อังกฤษหรือโปรตุเกสเป็นคนคืนนะกูสับสนว่ากูจำผิดหรือว่าใครผิดกันแน่เขาบอกว่าเอ้ยโปรตุเกสสรุปความเป็นจริงที่ผมไปเข้าใจเพิ่มเติมพี่บวกอันนี้เอามาแชร์ทางบ้านแล้วพี่บวกด้วยก็คือว่ามันเป็นเจ้าของแยกกันคือมาเก๊ากับฮ่องกงเนี่ยโปรตุเกสคุมมาเก๊าอังกฤษคุมฮ่องกงใช่
อ๋ออังกฤษไม่ได้คุมมาเก๊าเหรอกูนึกว่าอังกฤษเคยมีไปคุมมาเก๊า อังกฤษไม่ได้คุมมาเก๊าอังกฤษเป็นคนคุมฮ่องกงแล้วมาคุมทีหลังด้วยนะก่อนหน้านี้เป็นโปรตุเกสยึดซะส่วนใหญ่ แล้วพออยู่ไปรุ่งเรืองแต่พอประเทศจีนเนี่ยกลับมาแล้วแพ้เรียกว่าก็คือรอดจากสงครามโลกมาแล้วเริ่มก่อตัวแล้ว ในยุคของเติ้งเสี่ยวผิงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นหนึ่งในผู้นำคอมมิวนิสต์ที่พยายามจะขับไล่แล้วก็เอาแผ่นดินจีนที่โดนพวกฝรั่งพวกนี้ยึดเนี่ยเอาคืนก็ใช้วิธีการบีบทางการทหารทางการข่มขู่และทางเศรษฐกิจจนสุดท้ายทั้งอังกฤษและโปรตุเกสก็ตัดสินใจเซ็นคืนว่าโอเคตอนแรกเนี่ยเขาให้มาแบบว่าถาวรแล้วนะแบบว่าแพ้ยอมเลยแต่ว่าพอรู้แล้วว่าอนาคตเนี่ยโดนทางจีนบีบมาแน่นอนเขาก็เลยตัดสินใจเซ็นส่งคืนทีนี้กลับมาที่คำถามชานนท์เนี่ยเขาเอาภาพนี้ให้ผมดูผมให้ดูทั้งบ้านนี่คือหมาเก๊าที่เราไปกันเราเล่นกันเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยโดดบัดดี้จัมป์มาแถวๆนี้พี่บวงใช่ฮ่องกงเนี่ยอยู่นี่แล้วตรงกลางเนี่ยเขาเพิ่งสร้างสะพานที่เชื่อมระหว่างหมาเก๊ากับฮ่องกงไม่ต้องเดินทางแบบว่ามึงขึ้นเมืองจีนหรือว่านั่งเครื่องบินแล้วนะก็คือนั่งรถอันนี้เนี่ยขับรถเนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็คือประหยัดทรัพยากรไปเยอะมากแล้วเพิ่งเสร็จได้ไม่นานแล้วสะพานมันเป็นสะพานที่ยาวที่สุดประมาณ50 กว่ากิโลเมตรพี่บวงยาวมากเลยมันข้ามทะเลไปเลยคำถามคือว่าในเนี้ยมันมีช่วงมันขาดวะพี่บวงเชื่อแล้วชาโนเขาถามว่าอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมันมีสะพานมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็หายไปปุ๊บมันน่าจะเป็นทางใต้ดินปะใช่พี่บวงผมก็ไม่รู้ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเผื่อใครทราบแล้วผมอยากจะบอกเลยว่ามันเป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวจุดหนึ่งที่น่าไปมากนะกับทริปที่ว่ามึงหารถบัสแล้วมึงนั่งรถบัสจากมาเก๊าข้ามไปฮ่องกงเนี่ยแล้วดูวิวระหว่างทางเนี่ยชิลมากเลยเชี่ยแต่ว่าเราไม่มีโอกาสพี่ผมถ้าเกิดว่าเราไปจริงแล้วเราควรจะไปด้วยนะนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเรามาดูประวัติศาสตร์มาเก๊าเล็กน้อยให้ผมเอาประวัติศาสตร์มาอัปเดตเรามีความเข้าใจมากขึ้นนะฮะจุดเริ่มต้นของมาเก๊าจากวัดสู่ชื่อเมืองยุคแรกมาเก๊าเป็นเพียงหมู่บ้านประมงเล็กๆมีวัดเก่าแก่ชื่ออาม่าสร้างขึ้นเพื่อบูชาองค์เจ้าแม่ทับทิมองค์เจ้าแม่ทับทิมก็คือเป็นหนึ่งองค์เดียวกันกับที่ไต้หวันนับถือทั้งเกาะก็คือหมาจู่เป็นเจ้าแม่แห่งการเดินเรือทางทะเลนะฮะอันนี้คือที่มาของมาเก๊ายุคทองของนิคมยุโรปแห่งแรกในเอเชียสัญญาเช่าแบบประหลาดโปรตุเกสไม่ได้ยึดมาเก๊ามาด้วยสงครามแต่แรกแต่ใช้วิธีเช่าพื้นที่จากราชวงศ์หมิงใน1557โดยแลกกับการจ่ายค่าเช่ารายปีและช่วยปราบโจรสลัดในแถบทะเลจีนใต้อันนี้เมื่อก่อนมีโจรสลัดเหรอโจรสลัดเยอะนะพี่บวงชอบยุคโจรสลัดปะล่ะประมาณเริ่มตั้งแต่1,200แล้วมันจะมาถึงประมาณ1,600-1,500อะไรประมาณนี้ศูนย์กลางการค้าโลกยุคแรกศตวรรษ16-17มาเก๊าคือศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศที่สำคัญที่สุดในเอเชียนะฮะส่งออกมากมายมรดกทางวัฒนธรรมแมกกานิสลูกครึ่งแห่งแรกในเอเชียเกิดการผสมผสานระหว่างชาวโปรตุเกสและคนท้องถิ่นเกิดเป็นลูกครึ่งที่เรียกว่าชาวแมกกานิสอาหารฟิวชั่นแห่งแรกของโลกอาหารแมกกานิสผสมระหว่างวัตถุดิบและเครื่องเทศจากเส้นทางโปรตุเกสร้านอาหารที่ชื่อไม่พูดชื่อแล้วกันที่เราไปกินในคืนแรกน่าจะเป็นร้านอาหารลูกครึ่งหรือเปล่าพี่บอกเลยเป็นออริจินอลวะน่าจะเป็นแมกกานิสแหละแมกกานิสนะแมกกานิสนะสิ่งที่เป็นอันนี้ซากโบสถ์เซนต์พอลเหรอรอยแผลจากอัคคีภัยวิทยาลัยแห่งแรกตะวันตกในเอเชียในอดีตส่วนหนึ่งเป็นวิทยาลัยเซนต์พอลสถาบันการศึกษาแห่งแรกในตะวันออกไกลแกะสลักผสม2โลกไฟไหม้ปริศนาโบสถ์ถูกไฟไหม้3ครั้งโดยครั้งสุดท้ายในปี1835อันนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญมากๆที่มาเก๊าแต่เราไม่ได้ไปการเปลี่ยนผ่านสู่คาสิโนระดับโลกผูกขาดการพนันในปี1850รัฐบาลโปรตุเกสเปิดให้การพนันถูกกฎหมายเพื่อหาประตูลู่ทางทำรายได้ใหม่ๆหลังจากฮ่องกงเริ่มกลายเป็นเมืองท่าเรือหลักแทนที่มาเก๊ายุคทองของสแตนลีย์โฮในปี1962เจ้าพ่อคาสิโนสแตนลีย์โฮได้รับสิทธิ์ผูกขาดธุรกิจคาสิโนในมาเก๊า
ยาวนานถึง40 ปี เชี่ย พลิกเมืองให้กลายเป็นอาณาจักรความบันเทิงลาสเวกัสแห่งเอเชียปัจจุบันมาเก๊าทำรายได้จากธุรกิจคาสิโนและคาสิโนรีสอร์ทมากกว่าเมืองลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกาหลายเท่าตัวโอ้โหการส่งคืนสู่จีนและการเป็น1ประเทศ2ระบบอันนี้หลายคนที่เคยได้ยินประโยคนี้นะฮะออริจินอลก็มาจากมาเก๊าฮ่องกงนี่แหละอาณานิคมยุโรปแห่งสุดท้ายในเอเชียโปรตุเกสส่งมอบมาเก๊าคืนให้กับประเทศจีนเมื่อวันที่20 ธันวาคม 1999 หลังฮ่องกงคืนให้อังกฤษ2 ปีปิดฉากการปกครองของยุโรปที่ยาวนาน442 ปีนะฮะอันนี้อีกนิดนึงนะฮะความเป็นมาก่อนโปรตุเกสจะเข้ามาครอบครองมาเก๊าเป็นเพียงหมู่บ้านประมงที่หลบภัยก่อนศตวรรษ16ดินแดนมาเก๊ายังไม่มีชื่อมาเก๊าแต่ถูกเรียกว่าเหาจิ้งเป็นเพียงหมู่บ้านประมงเล็กๆริมปากแม่น้ำจู่เจียงที่หลบภัยยุคราชวงศ์ซ่งในปลายราชวงศ์ซ่งใต้เมื่อกองทัพมองโกบุกรุกชาวจีนฮั่นหลายคนได้อพยพลงใต้มาตั้งหลักและซ่อนตัวอยู่ในบริเวณนี้ชาวเรือทังกะและคนจับปลาชุมชนเดิมคือชาวตั้งกาหรือคนเรือเนี่ยอาศัยอยู่บนเรือเป็นหลักพวกเขาใช้มาเก๊าเป็นจุดแวะพักจุดจอดเรือหลบมรสุมและค้าขายแลกเปลี่ยนวัดอาม่าอันนี้พูดไปแล้วจีนไม่ได้โดนยึดด้วยสงครามต่างจากอาณานิคมอื่นเพราะโปรตุเกสไม่ได้ยึดมาเก๊าด้วยการรบแต่เริ่มจากการส่งนักเรือมาขอจอดเรือตากสินค้าค่อยๆแบบว่าส่งไส้ศึกมาเรื่อยๆส่งพี่น้องมาเช่าพื้นที่ไปเรื่อยๆนะคล้ายๆประมาณเมืองไทยตอนนี้พี่บวงใกล้แล้ว เรียกว่า โดนแดงไหม ไม่ได้ทางการอาหารได้ทางการทูต หรือทางการค้าเหรอ ยึดโดยทางการค้าอะไรเงี้ย ตอนโปรตุเกสเสียฮ่องกงให้กับอังกฤษจุดพลิกผันของมาเก๊าโปรตุเกสเคยยึดพื้นที่ฮ่องกงก่อนอังกฤษในปี1514ก่อนมาเก๊านาวิกโยธินโปรตุเกสยึดตุนเหมินซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของฮ่องกงเพื่อสร้างเป็นฐานการค้าแต่ถูกกองทัพราชวงศ์หมิงตีโต้และขับไล่ออกไปสงครามตุนเหมินทำให้โปรตุเกสต้องย้ายเป้าหมายไปเจรจาขอเช่ามาเก๊าแทนโปรตุเกสเคยถือฮ่องกงมาก่อนโอเคฮ่องกงร่วงมาเก๊าซบเซาอังกฤษพัฒนาฮ่องกงให้มีร่องน้ำลึกเหมาะกับเรือรบและเรือสินค้าขนาดใหญ่ต่างจากท่าเรือมาเก๊าที่น้ำค่อนข้างตื้นศูนย์กลางทางการเงินและการค้าโลกจึงย้ายจากมาเก๊าไปอยู่ที่ฮ่องกงเกือบหมดการไหลของชาวโปรตุเกสไปฮ่องกงบีบให้มาเก๊าต้องเปิดคาสิโนโอเคอันนี้เราพอเข้าใจคร่าวๆนะอันนี้พอเห็นภาพให้บวกความรู้เล็กน้อยนะ101ประดับอันนี้อุโมงค์พี่บวงสะพานนี้ชื่อว่าสะพานอะไรเนี่ยPearl River Estuary เหรอไม่ใช่มันเป็นสะพานแล้วก็เชื่อมไปเกาะเทียมคือมีเกาะด้วยเกาะแบบถมลงมาใช่ก็เป็นอุโมงค์ใต้ทะเลทางออกสุดชาญฉลาดวิศวกรออกแบบให้ทางวิ่งบนสะพานดำดิ่งลงใต้ท้องทะเลเป็นอุโมงค์ใต้ทะเลความยาว 6.7 กิโลเมตรนะฮะไอทะเลที่ลงมุดลงไปเนี่ยก่อนจะโผล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนรมิตเกาะเทียม2แห่งนี่คือพลังแห่งเงินแห่งมาเก๊าและฮ่องกงนะพี่บวงนี่ภาพนี้เชี่ยคือตอนที่เรานั่งเครื่องบินกลับมาเราผ่านสะพานนี้แล้วผมมองไกลๆจากเครื่องบินมองลงมาผมก็เห็นว่ามันมีช่วงที่มันขาดแต่เรามองไม่เห็นใกล้ๆไงพอมานั่งอ่านก็รู้ว่าสะพานนี้น่านั่งเที่ยวนะใครได้มีโอกาสจริงๆแล้วอันนี้อยากจะแนะนำคนที่ไม่มีโอกาสบางคนอาจจะไม่มีกำลังทรัพย์มากอยากจะหาที่ฮันนีมูนพี่บวงไปยุโรปไม่ไหวไปออสเตรเลียไม่ไหวผมแนะนำเลยหนึ่งในโลเคชั่นที่คนมองข้ามมาเก๊าฮ่องกงเนี่ยไม่ต้องใช้เงินเยอะเดินทางง่ายแล้วมีกิจกรรมให้เล่นกันเยอะแล้วคุณจะได้เห็นสันดานแฟนคุณด้วยว่าเวลาคุณเข้ามาในพื้นที่ที่มันสมองไหลมันสภาพมันจะเป็นยังไงมันเป็นที่ที่สร้างความทรงจำที่ดีนะพี่บวงผมคิดว่าทริปทั้งฮ่องกงเองที่เป็นภาคของวัฒนธรรมประวัติศาสตร์สงครามการเมืองหรือว่าภาพยนตร์ฮ่องกงอะไรเงี้ยแล้วพอมาฟังมาเก๊ามึงก็แบบแสงสีเสียงอะไรเงี้ยมึงก็แบบมาเล่นอะไรเงี้ยน่าจะเป็นพื้นที่ในการทำฮันนีมูนที่ไม่เลวในระดับหนึ่งอันนี้คือภาพ
ของไอ้ตรงปลายทางที่มันหายไปในแผนที่พี่บวง อันนี้เป็น คือมัน เพ จะ ราะ ลงอุโมงค์ไป มันจะลงอุโมงค์แล้วมันก็จะมุดข้ามใต้ทะเลไปเพื่อให้ข้างบนนี่เรือมันยังผ่านได้พี่บวงเผื่อฉุกเฉินต้องใช้นะ อืม แบบว่าจังหวะอะไรแปลกๆ อันนี้คือฮ่องกงจูไห่มาเก๊าบริดจ์ชื่อของมัน วิธีการก่อสร้างก็ประมาณนี้ นี่เอามาให้ดู ควรนะ ควรจะไปเที่ยวดูอุ้ยเชื่อโอเค หมดละประมาณนี้พี่บวงทริปมาเก๊ามีอะไรจะทิ้งท้ายไหม ก็ไม่มีนะคือผมว่ามันเป็นทริปที่แบบดีมากๆเลยอะแฮปปี้ที่ได้ไป อืม คงก็ต้องขอบคุณ Ubisoft อีกครั้งเลยครับ ขอบ ที่แบบ คุณ ว่า ฮะ เชิญพวกเราไปนะ ขอบคุณทางนนท์ด้วยแล้วก็ทางแฮชแท็กด้วยนะครับเอาทีนี้เข้ามาประเด็นที่พี่บวงฝากไว้ อืม ระบบ นี่ก็คือเรื่องของโซเชียลเครดิต โซเชียลเครดิตของประเทศจีน มันน่าสนใจ คือ ตรงไหนพี่บวง มันเป็นหัวข้อหนึ่งที่มีการคุยกันตอนไปอยู่มาเก๊าแล้วมันก็ทำให้ผมเพิ่งรู้ว่าอ๋อจริงๆประเทศจีนใช้โซเชียลเครดิตมาสักพักแล้วคือตอนแรกผมนึกว่าทดลองใช้ใช่ไหมผมนึกว่าระบบเนี้ยคือจีนน่ะจะนำมาใช้แต่ว่ายังไม่ได้ใช้ แต่เข้าใจว่าใช้มาประมาณ 4-5 ปีแล้ว อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะแต่พอได้ยินแบบนี้แล้วมานั่งคิดเชื่อจริงๆระบบนี้มันก็อาจจะไม่ได้แย่นะใช้ในไทยด้วยนะพี่ใช่เหรอในไทยก็มีโซเชียลเครดิตเหรอ เครดิตบูโรมันไม่เหมือนกันสักทีเดียวแต่มันใกล้เคียงพี่บวง อืม คือผมมานั่งคิดเนี่ย ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะไอคอนเซปต์ของโซเชียลเครดิตก็น่าจะเป็นคอนเซปต์ที่ดีนะ ดียัง เอา ไง มา พี่บ ใช้ วง ถ้าสมมุติว่าแบบเราปรับใช้ได้ คือผมคิดอย่างนี้ เราเคยคุยกันเรื่องการ motivate คนหรือว่าการเลี้ยงลูก การแบบว่าจะใช้วิธีเลี้ยงลูกยังไง ใช้วิธีเลี้ยงเด็กยังไงให้เด็กแบบว่าโตมามีประสิทธิภาพ ระหว่างการใช้เน้นเป็นการให้รางวัลถ้าเด็กทำดี หรือการลงโทษถ้าเด็กทำแย่ แต่ผมมานั่งคิดจริงๆแล้วเนี่ยในระบบหนึ่งอ่ะมันก็ทำได้ทั้งสองอย่าง มันขึ้นอยู่กับว่าเรามองระบบยังไงมากกว่า ผมยกตัวอย่างคือพูดอาจจะไม่เข้าใจ ตัวอย่างโซเชียลเครดิตคือถ้าสมมุติคุณบอกว่าโอเคเดี๋ยวนี้เราจะมีเครดิตกันทุกคนนะเริ่มมามีคนละ1,000 คะแนน แล้วถ้าสมมุติว่าคุณทำผิด คุณจะโดนหักคะแนน แล้วถ้าคะแนนคุณไม่ถึงเกณฑ์ คุณก็จะเสียสิทธิ์ไป อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าคะแนนคุณต่ำกว่า900คะแนน คุณจะไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ ถ้าสมมุติว่าคะแนนคุณต่ำกว่า800คะแนน คุณจะไม่สามารถครอบครองใบขับขี่ได้ อะไรแบบเนี้ย คือถ้าสมมุติเราทำระบบเป็นแบบนั้นน่ะ คนมันก็จะมองว่าอันนี้มันเป็นการลงโทษไหมใช่ปะ ใช่ เพราะว่าเราทำผิดเราโดนลงโทษ แต่ว่าถ้าเรามองมุมกลับล่ะ ถ้าสมมุติว่ามาถึงเรามี0คะแนน แล้วถ้าสมมุติว่าเราสะสมคะแนนเพิ่มขึ้นไป แล้วเราได้พรีวิเลจขึ้นมา แบบเนี้ยมันจะกลายเป็นระบบที่เฮ้ยมันไม่ได้เป็นการลงโทษนะ แต่ว่ามันส่งเสริมให้คนทำความดีไหมแล้วก็ทำให้ได้รับผลตอบแทนเป็นพรีวิเลจต่างๆ แบบนี้มันจะเป็นระบบที่ดีไหมผมก็มานั่งคิดเล่นๆนะ มันจะดีกว่าการลงโทษ แต่ว่าคำถามคือ privilege อะไร ก็มาถึงคุณก็จะไม่มี privilege ในชีวิตเลย แล้วพอคุณเริ่มมีคะแนนคุณก็จะมี privilege ก็คือ สอบใบขับขี่ได้ เปิดบัญชีธนาคารได้ ขึ้นเครื่องบินได้ แล้วถ้าเกิดว่ามึงยังไม่ได้มีโอกาส ก็คือเราเริ่มจะไม่มี ถ้าเกิดว่ามึงยังไม่ได้มีโอกาสสะสมคะแนนอ่ะมึงยังไม่ได้ทำสิ่งดีอ่ะมึงก็ไม่สามารถทำธุรกรรมได้อย่างเงี้ยคือชีวิตมึงต้องแบบไปปลดล็อกเควสที่อะไรพวกนี้ก่อนมันก็จะยาก ใช่ เลยพี่บวง กูก็เลยมานั่งคิดไงว่าแบบเอ้ยเชี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะมันอยู่ที่มึงจะจัดระบบยังไง แต่ว่าถ้ามึงจะจัดระบบให้มันเป็นการให้คะแนนคน แล้วก็ให้ของรางวัลคนมันก็ทำได้ยาก มันก็ยากอะมัน ใช่ไหม ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้อ่ะมันแบบมันไม่มีความจำเป็น สุด ไง ท้ายมันเลยกลายเป็นว่า ถ้าสมมุติว่ามึงจะทำระบบโซเชียลเครดิตมันก็ต้องเป็นระบบ ลงโทษ ทำแย่แล้วหักคะแนนแล้วโดนลงโทษ มันไปลงโทษ เออ แทนมันก็จะยิ่งเครียดมันก็จะยิ่งลุกล้ำคำว่าอิสรภาพส่วนตัวละถูกไหม ก็กูก็เลยมองว่าระบบเนี้ยมันควรจะเป็นระบบที่ใช้ AI แล้วก็ใช้กล้องวงจรปิด ไม่ต้องให้คนมายุ่ง คนจะมายุ่งก็ต่อเมื่อมีการ
ขอตรวจเช็คว่าเฮ้ยระบบผิดพลาดหรือเปล่า อย่างเช่น สมมุติว่าถ้ากูไม่ข้ามถนนทางม้าลาย กูโดนหัก1 คะแนน แล้วถ้าสมมุติว่ากูเช็คในแอปเดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีมันลิงก์ได้อยู่แล้วแหละมึงทำแอปขึ้นมาเพื่อเช็คคะแนนตัวเอง วันนี้กูเปิดเช็คในแอปทำไมคะแนนกูหาย1 คะแนน แล้วระบบบอกว่ากูเดินข้ามถนนโดยที่ไม่ต้องข้ามทางม้าลาย ถ้าผิดกฎหมาย แต่ว่ากูไม่ได้ทำแล้วกูขอให้มีการตรวจเช็ค มันก็ค่อยให้คนหรือเจ้าหน้าที่ทางการเข้ามาตรวจว่าแบบเฮ้ยนี่นะมีกล้องวงจรปิด มีเวลาสแตมป์ไว้เนี่ย คุณข้ามถนนไม่ตรงตามทางม้าลายจริง คุณโดนหักลบ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นระบบปกติก็คือคนต้องไม่มายุ่งเลย แล้วคอมมันก็ทำงานของมันเอง ไม่มีการรีพอร์ตกัน คือพอพูดถึงโซเชียลเครดิตผมว่าคนส่วนใหญ่มันจะนึกถึงแบ็กมิลเลอร์ ใช่ ที่ มันมีตอนหนึ่ง มันเป็นระบบที่คนให้คะแนนกันเอง ใช่ ไอ้แบบนั้นนะผมว่าไม่ดี ไม่ดี ไอ้ระบบที่คนให้คะแนนกันเองมันไม่ดีอยู่แล้วก็คือ มึงโดนแกล้งได้ถูกปะ สมมติว่ากูแบบไปหาคนมา10 คนมาลุมแกล้งคนหนึ่งแบบว่าลบคะแนนแม่งก็คือไอ้เหี้ยนั่นชีวิตก็พัง แต่รู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นระบบที่แบบมันใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช้ซอฟต์แวร์ไปเลย ใช้โปรแกรมไปเลย คิดว่ามันน่าจะเป็นระบบที่ค่อนข้างแฟร์แต่ว่าแน่นอนก็คงจะมีการลงทุนเยอะอาจจะไม่ได้ทำได้ทั้งประเทศ อย่างน้อยๆคือมึงต้องมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ตามถนนตามท้องที่ต่างๆ ต้องมี แล้ ตั ว งค์ กล้องวงจรปิดไม่ต้องใช้ได้ ใช่ แล้วมึงก็ต้องมี AI อะไรแบบเนี้ย ก็ต้องมีระบบลงที่ต้องลงทุนเยอะอยู่พอสมควร คือผมไม่ได้แอนตี้มากขนาดนั้นนะพี่บัวถ้าเกิดว่าเราลงมาดูดีเทลกับสิ่งที่เขาพยายามจะเสนอไอเดียนี้เพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีรูปแบบระบบไอเดียที่มันใช้แล้วมันเวิร์กคือที่เมืองจีนเนี่ยมันมีใช้หลายเมืองแล้วแต่ละเมืองเนี่ยมันใช้หลายระบบ มีระบบที่พยายามจะใช้แล้วก็ล่มไปคือไม่เวิร์กเยอะกว่าไอที่ยังใช้อยู่แต่หลักๆที่มันเป็นปัญหามันคือบางประเทศที่มันพยายามจะควบคุมมากเกินไปถ้าบางส่วนมันไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายหรือเป็นเรื่องที่มีอยู่แล้วอย่างเช่นเครดิตบูโรก็คือเป็นคะแนนความประพฤติในโลกของการชำระหนี้ของมึงอะทุกวันนี้มันก็มีการจดบันทึกอยู่แล้วพี่บัวแล้วก็มีการให้คะแนนแต่อาจจะไม่ได้ตีเป็นคะแนนง่ายๆให้เราเห็นน่ะแต่มันมีการคำนวณว่าคนนี้ลูกค้าคนนี้มันมีพฤติกรรมการชำระหนี้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นคะแนนว่าเฮ้ยแล้วคุณควรจะมี privilege อะไรเท่าไหร่มันเป็นเหมือนโลกของธนาคารตอนนี้ที่มันให้คะแนนมึงไว้ทุกวันนี้เมืองไทยมันก็มีนะพี่บวงทีนี้ไอ้ที่มันเป็นปัญหาคือที่เมืองจีนเนี่ยมันมีหลายส่วนที่เขาใช้กันคือเขาใช้คำว่าเป็น black list กับ red list ไม่รู้พี่บวงเคยได้ยินป่ะ black list ก็คือว่าพวกกลุ่มคนที่พาสคะแนนต่อรัฐมึงต่ำมันจะมีแบ่งเป็นถ้าเป็น black list คือเป็นทำกับรัฐก็คือไอ้ที่นี่ศาลก็ไม่ไปตำรวจมึงก็ไม่รายงานตัวสิ่งที่มึงต้องทำในฐานะประชาชนมึงไม่เคยให้ความร่วมมือเลยไอ้คะแนน black list ตรงนี้มึงก็จะแย่มากส่วน red list นี่เป็นคล้ายๆกับทางการค้าเบี้ยวหนี้ไม่จ่ายเคยขโมยของไม่คืนเงินกู้มาอะไรประมาณเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของ red list แล้วมันก็จะมี list อื่นๆอีกที่เป็นความประพฤติยิบย่อยของชีวิตมึงหลายกฎหมายของจีนที่พยายามจะเอามาลองทำแล้วต้องแคนเซิลไปเพราะมันพยายามจะมาคุมชีวิตมึงมันมากขึ้นจนตอนแรกก็นิดหน่อยดูว่าขับรถฝ่าไฟแดงไหมสักพักหนึ่งเริ่มมาตรวจถึงบ้านมึงละสักพักหนึ่งเริ่มมาตรวจถึงมิเตอร์ไฟมึงละคะแนนมึงสามารถโดนหักได้จากทุกจุดเลยแล้วถ้ามึงไม่แยกระบบยิ่งเป็นปัญหาถ้าแยกระบบผมว่ายังโอเคคือในส่วนของโลกจราจรก็คะแนนโลกจราจรเป็นความประพฤติจราจรก็ว่าไปความประพฤติในเรื่องของการจ่ายเงินก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดว่ามันมีคนนะพี่บวงที่มันโดนด่ากันเพราะว่ามันพยายามจะเอาคะแนนมารวมกันในนั้นหมายความว่าสิทธิของชีวิตมึงที่มึงจะใช้ได้ในการที่มึงจะขึ้นรถเมล์ซื้อตั๋วรถไฟโอ้มึงผิดมุมไหนของชีวิตนี่มึงไม่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนอื่นมันก็เรียกว่าบทลงโทษมันอาจจะโหดหนาเกินไปไงมันก็เลยเป็นระบบที่คนเขาตั้งคำถามเยอะอันเนี้ยถ้าเกิดในมุมผมนะคือผมรู้สึกว่าระบบเนี้ยมันดีตรงอย่างน้อยใช้กับเรื่องของการจราจรเนี่ยมาทำให้ว่าคนใช้รถใช้ถนนมันมีระเบียบวินัยขึ้นเยอะผมมองงั้นนะใช่มันเป็นระบบที่แบบคือยังไงกฎจราจรมันก็ฟังไม่ขึ้นอยู่แล้วถ้ามึงจะฝ่าฝืนนึกออกใช่ไหมใช่
แล้วถ้าสมมุติว่ามึงฝ่าฝืนมึงโดนตัดคะแนนมึงแบบว่าโดนยึดใบขับขี่มันก็ make sense อยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยคือพอพูดถึงโซเชียลเครดิตมันก็ไม่ได้ผมไม่ได้มองว่ามันต้องมาอยู่ในทุกมุมของชีวิตเพราะมองแบบพี่บิ๊กเหมือนกันว่า ถ้าสมมุติมันมาแบบเป็นอะไรที่มันลดทอนอิสรภาพมากเกินไป ผมก็ไม่คิดว่ามันจะดี ผมคิดว่ามันเหมือนเป็นระบบเสริมสำหรับเรื่องของจราจรอะไรอย่างนี้มากกว่า ให้มันแบบ enforce กฎได้ง่ายขึ้น มีการลงโทษได้ง่ายขึ้นอะไรแบบเนี้ยทุกคนมันจะได้แบบใช้รถใช้ถนนกันได้แบบปลอดภัยมากขึ้น เรื่องของการใช้รถใช้ถนนเนี่ย ผมว่าระบบคะแนนและระบบตรวจจับแบบ AI เวิร์กมาก แล้วมันจะลดการใช้งานหรือว่าลดการคอร์รัปชันที่มาแบบมาเขี่ย200 ใต้บัตรประชาชนไปได้เยอะ แบบว่า พี่บวงขับรถไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วจอดขาวแดงเงี้ย เข้าไปในระบบมึงอดขับรถ2 เดือน แบบว่าถ้ามึงขับตอนนี้มึงติดคุกเลยอะไรเงี้ยโอ้โหรับรองว่าถ้ามันมีระบบมันก็แบบคอร์รัปชันยากขึ้นพี่บวงใช่ไหมคนมันก็ทำ ใช่ ตามกฎ มันก็จะคอร์รัปชันยากขึ้น แล้วบ้านเมืองมันก็จะมีระเบียบขึ้น อืม แต่ก็ไม่รู้ว่าเราพร้อมหรือยังกับการมีระเบียบมากขึ้น ว่าเราพร้อมยังอ่ะ ถ้าพูดตรงๆเอาแบบว่าแถวบ้านกูอ่ะไม่พร้อมแน่ๆคือแถวบ้านกูเนี่ย มันเป็นเหมือนแบบพี่บิ๊กก็น่าจะรู้เส้นพระไอ้ตรงถนนจันทร์อ่ะมันคล้ายๆกับเยาวราชก็คือ เมื่อก่อนแม่งมีแบบคนเอาของมาขายข้างทางเต็มไปหมดใช่ป่ะ แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือเหมือนเป็นนโยบายจากทางรัฐ หรือว่าจากทางผู้ว่ากทมเนี่ยเขาเอาจริงเรื่องการเอาของมาขายข้างทาง จำได้ แม่งปราบหายไปเลย หายแบบ ถามว่าข้างทางสะอาดไหมสะอาด แต่คนแม่งด่ากันละงมเลย ใช่ ไอ้เชี่ยกูขายของไม่ได้ กู อืม ทำมาหากินอยู่ตรงนี้ ห หรือแบบคนที่เคยมาซื้อของกินก็แบบมึงจะมาแบบว่าบังคับอะไรนักหนาวะ กูไม่มีอะไรจะแดกเนี่ยกูเดินออกมาแทนที่จะมีตัวเลือกอาหารดีๆ คือเราเคยชินกับการอยู่แบบไม่สะอาดอยู่แบบสกปรกกันแบบเนี้ยแล้วพอรัฐบาลมาเอาจริงกลายเป็นว่าคนแม่งไม่ได้ต้องการความสะอาด คนไม่ต้องการความสะดวกสบายแม่งก็เลยกลับมาเป็นเหมือนเดิม ตอนนี้คือเส้นของบ้านกูก็คือ คนแม่งก็ขายของกันข้างทางขายอาหารข้างทางเอาเศษอาหารเศษน้ำมาเทลงถนนมันก็เหม็นมันก็เป็นกลิ่นเหมือนเดิม คนมันก็ใช้ชีวิตกันอยู่แบบชินๆแบบนี้สุดท้ายคือบางทีเรื่องของการปกครองการแบบว่าสร้างระเบียบในสังคมแม่งก็ทำได้ยากนะถ้าสมมุติว่าคนที่มีหน้าที่ดูแลกำกับ อยากจะทำให้มันมีระเบียบวินัย แต่คนที่มันใช้ชีวิตอยู่จริงๆมันไม่ได้อยาก มันก็ต้องกลับไปเป็นแบบเดิมพวกคนแม่งก็จะใช้ชีวิตกันแบบนั้นมันก็ไม่สน เราก็เป็นของเรา แบบนี้แบบวิ่งเดินเตะหนูไปเฮียชิวๆอ่ะเท่านั้นหนูเยอะไหม ใช่ซึ่งสำหรับกูคือกูก็โตมากับสภาพนี้ตั้งแต่เด็กๆกูก็เลยเฉยๆไงกูก็แบบถ้ามันเป็นแบบนี้กูก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าตอนที่มันสะอาดกูก็รู้สึกว่ามันดีนะแต่คนอื่นเขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นไงคนส่วนใหญ่ที่อยู่แถวเนี้ยเขารู้สึกว่าแบบอยู่แบบเดิมดีกว่าคนมันอยากทำมาหากินไม่มีช่องทางอื่นเขาก็จะบอกแบบนี้เขาทำแบบนี้มาตลอดไงวันนี้มาเอาที่ทำมาหากินนะแต่สมมติว่าพี่บวงมองในมุมของพี่บวงเป็นลูกของบ้านพ่อแม่ที่เปิดร้านตลาดข้างทางอ่ะผัดข้าวผัดเลี้ยงมึงมาตลอดชีวิตวันหนึ่งคนบอกให้มึงออกไปมึงพี่บวงจะรู้สึกยังไงมันก็เป็นความรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยรัฐบาลแม่งมารังแกพ่อแม่กูไม่มีที่ทำกินแล้วต้องไปขายแบบที่อื่นขายก็ขายไม่ดีเท่าที่เดิมอะไรเงี้ยลูกค้าจำไม่ได้มาซื้อมันก็นั่นแหละก็ได้รับผลกระทบพี่ผมไม่ว่าพ่อแม่ว่าทำไมมึงไม่ไปหาร้านไปกินจัดลักษณะไม่นะแล้วก็ถ้าเป็นเด็กก็คงบอกพ่อแม่แบบนั้นแหละเพราะเป็นเด็กมันยังไม่รู้อะไรไงพ่อแม่เราก็คงบอกว่าแบบก็กูก็ไปทำแล้ว มันก็ขายไม่ดีเท่าที่เดิมย้ายไปที่อื่นลูกค้าประจำก็ไม่มีแถมทำเลก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมเพราะมันติดถนนก็อยู่ในซอยมันคนละเรื่องไงใช่ไงเรื่องยากที่จะแก้ในเมืองไทยเรื่องนี้ใช่เรื่องโซเชียลเครดิตว่าไอ้เชี่ยคะแนนแม่งแบบว่าต่ำเตี้ยคะแนนแม่งหมดกันหมดไอ้สัตว์คะแนนแบบติดศูนย์กันครึ่งประเทศบอกเลยที่มีคนถามว่าอันนี้คนกรุงหรือว่าคนอีสานผมบอกเลยเจ๊กทั้งนั้นแถวบ้านผม ที่อยู่กันแบบนี้เจ๊กทั้งนั้นแถวถนนจันทร์เจริญกรุงก็เจ๊กล้วนๆผมบอกเลยดูสภาพเลยอันนี้จบไปนะฮะโลกจี้เห่าชื้อต้องแปลไหมจี้เห่าชื้อผมมีแปลไหม
จีจีเขาชื่อแปลว่าอะไรสรุป จีจีมันมาไอ้คำนี้เนี่ยมันมาจากที่ว่าในช่วงที่เรากำลังนั่งกินข้าวมื้อที่อร่อยอยู่ที่มาเก๊าเนี่ย ผมเหลือบไปทางซ้ายบนเนี่ยมันมีรูปเมนูเด็ด รูปนี้เนี่ยเมนูนี้เนี่ยคือ ถ้าเกิดว่าเป็นเชื้อสายจีนเขาจะบอกว่าวัดฝีมือภัตตาคารจีนต้องวัดจากเมนูนี้ จีทัง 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 แปลว่าอะไรพี่บิ๊ก แปลว่าน้ำซุปไก่ โอ้ ทังแปลว่าไก่ เอ้ยไม่ใช่ จีแปลว่าไก่ ทังแปลว่าน้ำซุป เขาบอกว่า ทั้งน้ำซุปจีไก่อ่ะ วัดฝีมือพ่อครัวภัตตาคารจีนเนี่ยวัดกันที่จีทัง ถ้าเกิดว่าจีทังมึงถึงเนี่ยถ้าว่าฝีมือมึงได้ อันนี้คือส่วนใหญ่คนจีนเขาคุยกันแบบนี้ แต่ว่าประเด็นมันคือว่าคำว่าจีเนี่ย มันแปลว่าจูได้ด้วย อืม แล้วก็เขาก็เรียกที่นู่นเขาจะเรียกทับศัพท์ว่าจีจีเขาไม่พูดแค่จีเขาพูดจีจี ให้มันดูน่ารักขึ้นหน่อยแบบเหมือนจูๆอะไรประมาณเนี้ยพี่วงแต่ว่าพูดจีอย่างเดียวก็เข้าใจว่าไม่ได้หมายถึงไก่ ถ้าพูดคำว่าจีอย่างเดียวมันจะหมายถึงไก่เลย แต่ถ้าแบบจีจีก็คือจู ใช่ แล้ว อืม จังหวะหนึ่งที่ผมแนะนำน้ำซุปไก่อร่อยดีก็ มีเจ้าหน้าที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่คนเสิร์ฟที่นู่นเขาหัวเราะชื่นใจ มันก็เลยเป็นเหมือนภาพจำนะจีจีเห่าชื่อ เห่าชื่อไหมพี่วง เห่าชื่อแปลว่าอะไร เห่าชื่อแปลว่าอร่อยไงไอ้เหี้ยมึงต้องรู้คำนี้บ้างละเห่าชื่อไม่เคยได้ยินเห่าชื่อ ไม่รู้ ไม่เคยได้ยิน เอาล่ะไม่เคยได้ยินเขาว่าเห่าชื่อแบบว่าไม่คุ้นเลยเหรอหรือว่าใต้จิ๋ว ไม่คุ้นเลย เขามึงเรียกว่าอะไร ไม่กูโตมาพ่อแม่กูก็พูดภาษาไทยกับกูแล้ว กูแทบไม่เคยได้ยินภาษาจีนแต้จิ๋วเลย ฮอเจียฮอเจีย เคยได้ยินเจีย ฮอเจียแปลว่าอร่อย เจียใช่เหรอกูนึกว่าเจียแปลว่ากินแค่เนี้ย ก็กินดีไงแปลว่าอร่อยฮอเจียคือฮอเจียเขาได้พูดอย่างนี้ฮอเจียพ่อมึงไม่พู ไม่ ดเหรอ รู้จำไม่ได้แล้ว แล้วมังชิวแซ่เฮงอะไม่เคยพูดภาษาจีนเลยเหรอ กูไม่เคยเจอหมังชิวเลยตอนเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆคือกูมีแค่พ่อแม่ อ๋อ แทบไม่ได้เจอญาติเลย ญาติที่แบบเป็นพี่น้องพ่อแม่เขาก็พูดภาษาไทยกับเด็กไง อืม ถ้าเขาพูดแต้จิ๋วคือเขาพูดกันเอง หรือพูดกับอากงอาม่า แล้วกลับมาที่สถานการณ์ทั่วไปฮะอาทิตย์นี้เหตุการณ์บอลโลกพี่บวงตามมาเข้าไหมเนี่ยจบแล้วนะเตะหมดแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่บิ๊กอันนี้อะไรเนี่ย อะไร กูคนสุรินทร์แท้มึงสองคนอย่าแพร่มเยอะเสลดเขียวเหนียวหนึบ what six cat ยังไง under นะ 3900กูคนสุริ เดี๋ย น ว ทร์ นะ แท้ ตะกี้เราพูดถึงคนสุรินทร์เหรอพี่บิ๊ก มึงสองคนอย่าแพร่มเยอะเสลดเขียวเหนียวหนึบ โหเรารู้ได้ไงว่าตอนนี้ผมมีเสลดอยู่ผมไม่สบายอยู่ด้วย คน แล้ว สุรินทร์รู้จริงนะ มึงรู้ได้ไงมึงสุรินทร์แท้มึง เออ เอาแล้ว เอา มึงพูดไงว่ามึงสุรินทร์แท้ วัดยังไงอะทีเนี้ย สุรินทร์แท้วัดยังไง six cat under 3900เนี่ยใครวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่เพื่อนพี่บวงเหรอ ไม่ใช่นะ พี่วงดูบอลโลกไหมอัปเดตบอลโลกหน่อย ดูแค่แมตช์รอบชิงอะดูไฮไลท์ ดูไฮไลท์เป็นไงฮะ คือแม่งแบบอาร์เจนแม่งสู้ไม่ได้เลยปะ ก็ที่เขาบอกกันมาผมไม่ได้ดูไง ผมไม่เปิดดูไฮไลท์ เป็นไง เพราะผมเห็นโพสต์พี่บิ๊กกันแหละ ที่พี่บิ๊กโพสต์ถึงลุงแท็กซี่อะผมก็เลยลองไปดูว่าไอไฮไลท์รอบสุดท้ายเป็นไง เป็นไง คือเหมือนแบบไฮไลท์อะผมไม่เห็นอาร์เจนได้ลูกเลยไฮไลท์แบบว่า YouTube ช่องฟีฟ่าแบบ Official เลยนะ ที่เขาตัดมาลงอะ อืม อาร์เจนไม่ได้ลูกเลย ก็ คือสเปนแม่งเลี้ยงอย่างเดียวสเปนแม่งเลี้ยงยิงแล้วก็แบบเข้าบ้างไม่เข้าบ้างล้ำหน้า แล้วก็ได้ลูกหนึ่ง ได้ลูกหนึ่งในมันเสมอ0-0แล้วมันไปต่อเวลาปะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ผมไม่ชัวร์ว่ามันเสมอ0-0แล้วไปได้1-0ตอนต่อเวลาไหมแต่ว่าคือถ้าคุณไปดูทั้งไฮไลท์อะแม่งเหมือนแบบคนเล่นเป็นกับคนเล่นไม่เป็นอะแม่งเป็นแบบนั้นเลยอะ เชี่ยขนาดนั้นเลยวะแล้วคุณลุงแท็กซี่กูเชียร์อาร์เจนแบบโอ้โหสเปนนี่มึงผิดทางมึงแพ้ทางนะเหมือนทาสอ่ะมึงมาเป็นทาสไฟมึงเจอน้ำมาไปอ่ะอาร์เจนนี่เขาบอกว่ายังไงก็กอดได้เป็นแชมป์100%นะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ เรียบร้อยนะสรุปสุดท้ายแชมป์บอลโลก2026สเปนนะฮะ อืม แล้วปีนี้มันมีข่าวว่าไอ้โรนัลโดเขาเป็นคนประกาศแบบเตะทีมชาติสุดท้ายแล้วแบบไม่รู้ว่าเห็นแบบเป็น
ไม่แน่ใจว่า ก็ ข่า เขา ว ก็ ปลอมหรือเปล่า อายุเยอะแล้วป่ะโรนัลโดอ่ะ ส ผม มควร จำได้ สมควรอยู่แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะสนุกสนานนะ enjoy กับบอลโลกปีนี้ขึ้นเคงสรุปรัฐบาลเราก็ไม่ได้จ่าย1,700นะ1,700 หรือ 1,300มาซื้อลิขสิทธิ์บอลโลกมาดูก็ดูบอล เอาสรุปไม่ได้ซื้อเหรอ สรุปไม่ได้ซื้อมั้งสรุปมันเป็นเอกชนซื้อไหมรัฐบาลไม่ได้ซื้อ วันเนี้ย อืม ใช่ป่ะผมก็จะถูกป่ะดูที่ไหนกันวะผมก็ไม่ได้ดูเลย ปกติผมก็ไม่ได้ดูกีฬาไม่ได้ดูบอลอะไรอยู่แล้ว แต่พอเนี่ยแหละ มาดูก็ดูไฮไลท์ใน YouTube อ่ะมันก็มีไฮไลท์ขึ้นมา อืมรีวิวหนังเลยพี่บวงเรื่องบอลเราไม่ค่อยถนัดเอาว่าไงคนเขา อืม แต่ผมก็งงเหมือนกันนะว่าแบบรอบชิงแล้วทำไมความแตกต่างของฝีมือมันต่างกันขนาดนั้น คือแสดงว่าที่ผ่านมาสเปนนี่แบบว่าชนะรัวๆมาตลอดป่ะอันนี่ผมเดานะเพราะผมดูขนาดแบบไอ้เชี่ยรอบชิงยังต่างขนาดนี้แสดงว่าสเปนแม่งแบบตบยับมาตลอดทาง ก็น่าจะอย่างนั้นพี่บวงเพราะว่า ไม่รู้นะ ในมุมของคน อืม ที่ไม่ดูบอลนะ ความเข้าใจ เออ ผมคือสเปนเนี่ยคือ แบบว่าอยู่ในเต็งหนึ่งของโลกแล้วก็อังกฤษก็ถือว่าเป็นตัวเพราะว่าลีกที่มันคนมันดูเยอะๆก็จะเป็นลีกอังกฤษกับสเปนอะที่อื่นประเทศอื่นเราก็ไม่ค่อยเห็นมันมีลีกอะไรของตัวเองเท่าไหร่นะรู้สึกว่ามันจะดังๆมากก็สเปนนี่แหละ ที่เตะกันโหดๆอ่ะ อืม ก็น่าจะแบบไอตัวโหดๆตัวเด็กๆก็อยู่สเปนทั้งนั้นอ่ะ ที่ชื่อดังๆแบบระดับโลกอ่ะตัวท็อปอ่ะ คือเหมือนกับเขาบอกว่า ไอ้ฟุตบอลโลกเนี่ย สเปนเสียแค่1 ประตู คือแบบ what the fuck แสดงว่าแม่งเหมือนแบบมันเป็นอีกระดับแล้วอะ next level แล้ว คนอื่นแม่งเล่นบอลกันแบบระดับมนุษย์อะแต่สเปนแม่งไปอีกระดับแล้วอะมึงแบบเตะบอลโลกไม่ได้แล้วมึงต้องไปรอเตะบอลกาแล็กซี่แล้วอะ ไอ้เชี่ยแต่ว่าหลายๆรอบที่เราผ่านมาเราก็ไม่ได้เห็นความโดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะพี่บวง ไม่ สเป รู้ น เหมือน อะ กัน ผม แฮะ ไม่เคยได้ยินชื่อเลยมาหลายปีแล้วเพิ่งจะมาได้ยินชื่อปีนี้นี่แหละที่ว่าบอลโลกสเปนมันแบบว่าดูดันอะดูเดี๋ยวพี่แท็กซี่กูลงอาเจไปหมดตัวไอ้สัสมึงสภาพ อาจจะมีคนมาเม้นว่าอาร์เจนได้ไม่ใช่เหรอเพราะว่าสเปนต่อ อ๋อคือถ้าเกิดว่ามึงไปเล่นโต๊ะอะมึงอาจจะนั่นแต่ว่า อันเนี้ยเขาเปิดเองเขาแทงกับเพื่อนเขาไม่ได้ไปเล่นโต๊ะ อ๋อ เขาแทงกับเพื่อน อันนี้น่าจะโดนเล่นเอง อืม รีวิวคนรอบิ๊กบวงรีวิวหนัง The Odyssey พี่บวงไปดู The Odyssey มารอบสื่อครั้งแรกในชีวิต อันนี้ไม่พูดไม่ได้นะเรื่องเนี้ย อันนี้ผมรีวิวไปแล้วในช่องส่วนตัว พี่บวงรีวิว ผม ดีหรือเปล่า ให้ พี่บวงพี่บวงให้คะแนน ให้ โห 5 ด ทับ 10 5นี่โดนด่านะ เอ้าโดนด่าได้ยังไงวะ เอ้าทำไมให้5เขาชมกันทั่วบ้านทั่วเมืองพี่บวง ไม่เขาชมผมก็ไม่ได้ไปด่าเขาทำไม อืม ผมให้ 5ทำไมเขาต้องมาด่าผมอ่ะ ทำไมพี่บวงให้5หนังก๊อดอะ ไม่การรีวิวมันไม่ได้หมายถึงว่าแบบเฮ้ยเรารู้สึกยังไงตอนไปดูเหรอ ใช่ครับความ คือ รู้สึก คือเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบไหมคือคุณจะชอบหรือคุณไม่ชอบอันนั้นเรื่องของคุณ ก็เราไม่ชอบเราก็พูดตรงๆว่าเราไม่ชอบ อะไร อันนี้ ที่ มันเป็นสิ่งที่ผมงงเหมือนกันนะ อ่า คือผมทำคลิปรีวิวในช่องตัวเองแล้วผมก็บอกว่าผมให้5 เต็ม 10 แล้วมีคนมาบอกว่า โอ้โหให้5 เต็ม 10 นี่คือหวังจะเรียกคนเข้ามาดูใช่ไหมไปดูรีวิวช่องอื่นดีกว่า ผมก็เลยงงว่า เอ้ย คือถ้าสมมติว่ากูจะรีวิวหนังกูต้องรีวิวหนังดีอย่างเดียวเลยเหรอ ต่อให้ อืม กูไปดูมาแล้วแบบหนังเรื่องนี้แม่งเฮี้ยชิบหายกูไม่น่าเสียเวลาไปดูเลยกูเดินออกจากโรงตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกกูก็ต้องบอกว่าหนังแม่งดีมากเว้ยให้8 ทับ 10 แบบนี้เหรอวะ อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องการจากการดูรีวิวในเน็ตเหรอ คือคุณต้องการให้คนอื่นเขาโกหกคุณแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ผมงง พี่บอกที่บอกเข้าไปเลยว่าทำไมมันถึงได้5 เต็ม 10 คือในส่วนตัวผมอะผมก็ต้องย้ำตลอดว่าอันนี้ผมรีวิวเนี่ย ผมพูดในมุมส่วนตัวผม ผมไม่ได้จะบอกว่าใครดูแล้วชอบไม่ชอบ เป็นคนแบบไหนไม่ใช่แค่ส่วนตัวผม ที่ผมให้5เพราะผมรู้สึกว่ามันมีบางฉากที่ทำให้ผมไม่อิน อย่างเช่น ฉากคาลิปโซคือชาลิสเทอรอนเหรอใช่ไหม ใช่ ผู้หญิงที่โอดิเซียสเขาไปอยู่ด้วย มึงเป็นผู้หญิงชาวกรีกที่อยู่คนเดียวริมทะเล แต่มึงแต่งหน้าเต็ม ไม่สวยอ่ะ คือกูดูแล้วกูก็แบบมันก็ ไอ้เชี่ยยุคนั้นเครื่องสำอางแม่งไม่น่าจะมีด้วยซ้ำมั้งมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไม่อินอ่ะ นึกออกใช่ไหม เป็นดีเทลเล็กๆน้อยๆที่มันขัดใจมันดึงเราออกมาจากการดูหนัง หรือว่าแบบไอ้นั่นแหละที่กูบอกว่าแม่งออกมาจากม้าเมืองทอยแล้วแม่งแบบใส่สนิเกอร์ออกมาเงี้ยกูดูแล้วกูก็แบบ เดี๋ยวมันใส่สนิเกอร์จริงมันมีคนอื่นเห็นเหมือนพี่บวงไหมเนี่ยมันมีหลุดออกมาหรือว่ามัน คือมีคนบอกว่าแบบแม่งก็ผมเห็นเหมือนกัน
คือมันไม่ได้เห็นเป็นสนิกเกอร์เลยเพราะว่าฉากมันเป็นฉากมืดๆแต่ถ้ามึงสังเกตอ่ะมันจะเห็นเป็นแบบไอ้เชี่ยเหมือนมึงใส่รองเท้าหนังมาวิ่งอ่ะมันไม่เชิงเป็นรองเท้าหนังมันแบบรองเท้าหุ้มส้นอ่ะนึกออกปะมันก็จะเป็นฉากที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อินกับหนังในบางส่วน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือกูรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ได้แบบกูรู้สึกว่านักแสดงแม่งแสดงไม่ดีในหลายๆตัวละครบางตัวละครที่แม่งโผล่มาแป๊บเดียวแล้วแม่งแสดงไม่ดีมันทำให้กูไม่อิน ตัวหนึ่งเลยคือ ไอเด็กตอนไปขึ้นเกาะคนยักษ์มึงจะได้ปะไอคนยักษ์ที่แม่งแบบเดินมาเป็นแบบกองทัพแล้วก็ใส่ชุดเหล็กสีเงินอะฉากแรกที่พวกโอดิซี่ขึ้นไปแล้วไปเจอเด็กก่อนแล้วเด็กมันก็หันมาหัวเราะไอ้เหี้ยฉากนั้นคือกูรู้สึกว่าแบบ คือมึงไม่แคสนักแสดงให้มันแบบดูแบบว่าอินกับบทหน่อยวะคือมันรู้สึกว่าเด็กมันแสดงแบบแข็งๆอ่ะซึ่งแน่นอนมันอาจจะออกไม่กี่วิแต่ว่าคืออะไรที่มันทำให้เราหลุดจากความอินว่าอันนี้มันไม่ใช่หนังนะมันแค่เด็กคนหนึ่งที่มาแสดงแล้วมันแสดงแข็งๆมันก็คือเราหลุดจากหนังแล้วเว้ยคือนึกออกไหมว่าคุณจะมาบอกว่าแบบเฮ้ยมันแค่วิ2 วิก็หนังเรื่องอื่นมันทำได้อ่ะผมจะรีวิวผมก็ต้องรีวิวเทียบกับหนังเรื่องอื่นเทียบกับอารมณ์ของผมที่มันหลุดออกจากหนังแล้วอ่ะใช่ใช่ใช่มันก็นั่นแหละสำหรับผมอะผมรู้สึกแบบนั้นโดยรวม5 เต็ม 10นี่ถือว่าผิดหวังเลยนะใช้คำว่าผิดหวังใช่แล้วก็คือผมเทียบกับหนังอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Interstellar ก็เป็นหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนเหมือนกันแล้วก็เป็นหนังแนวเดียวกันคือมันเป็นหนังที่มีการเดินทางเหตุผลเพราะว่าความรักของครอบครัวเหมือนกันคือความรู้สึกที่เนื้อเรื่องมันถ่ายทอดที่ตัวละครในเนื้อเรื่องมันถ่ายทอดแม่งคนละความรู้สึกเลยคือ Interstellar ผมดูบ่อยมากแล้วผมดูทุกครั้งผมร้องไห้ทุกครั้งแต่ว่า Odyssey อ่ะแม่งคือมหากาพย์การเดินทางของคนที่แม่งอยากจะกลับไปเจอครอบครัวเหมือนกันคนที่แบบว่าอยากจะกลับไปเจอกับความรักเหมือนกันแต่ผมไม่ได้รู้สึกอินเลยอันเนี้ยคือมันผิดที่ผมหรือมันผิดที่เนื้อเรื่องและการแสดงก็คือต้องบอกว่าผมผิดเหรอผมดูแล้วผมไม่อินก็แค่นั้นอันนี้ผมเห็นด้วยนะพี่บวงเพราะว่าผมรู้สึกว่ารีวิวของคนออกมาชมกันรุนแรงมากขนาดที่มันมีจุดผิดพลาดหลายจุดที่มันน่าจะพูดถึงแต่ว่าคนไม่ค่อยพูดถึงกันว่าส่วนใหญ่แบบหนังดีอะไรเงี้ยซึ่งผมย้ำอีกครั้งนะถ้าคุณดูแล้วคุณชอบผมก็ไม่ได้จะบอกว่าเฮ้ยคุณรสนิยมไม่ดีนู่นนี่นั่นไม่ใช่ก็คือคุณดูแล้วคุณชอบก็โอเคคุณชอบมันก็ส่วนตัวของคุณผมก็แค่ดูแล้วผมรู้สึกแบบนี้มันก็ส่วนตัวของผมแค่นั้นเลยใช่ใช่คนเรามันชอบไม่เหมือนกันจริงๆเทสไม่เหมือนกันผมงงว่าการที่แบบมันมีคนชอบไม่ชอบไม่เหมือนคุณแล้วคุณต้องมาบอกว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันไม่ดีนู่นนี่นั่นอย่างนี้มันค่อนข้างแปลกๆอ่ะแปลกคือผมต้องพูดตรงๆว่างาน The Odyssey เนี่ยผมไม่ทราบรายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังหรือความเชื่อมโยงของงานประพันธ์อันนี้ก่อนที่จะมาดูผมมาดูแบบว่าไม่รู้อะไรเลยมาแบบโอเคมันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับม้าเมืองทรอยเล็กน้อยแต่ว่าไม่รู้คืออะไรก็เลยคิดว่าไหนๆแล้วก็จะรีวิวเนี่ยก็ให้ความรู้พื้นฐานให้กับคนที่รับฟังอยู่เผื่อจะไปชม The Odyssey ได้ดีขึ้นคือสิ่งที่ควรรู้งาน The Odyssey เป็นงานประพันธ์ของนักประพันธ์คนหนึ่งที่ชื่อว่าโฮเมอร์พี่บุ๋มเคยได้ยินไหมเคยได้ยินโฮเมอร์นะกวีตาบอดชาวกรีกโบราณคาดว่าถูกแต่งขึ้นในช่วง800 ปีก่อนคริสต์กาลนะไอเชี่ยบทประพันธ์งานของทรอยม้าเมืองทรอยอะไรพวกนี้แล้วก็ The Odyssey ด้วยแล้วถ้าใครที่จำไม่ได้เนี่ยคือมันเหมือนกับคล้ายๆประมาณว่า The Odyssey คือภาคต่อของทรอยใช่คืออย่างนี้มันมี2ชื่อหนึ่งคืออีเลียดอีกชื่อหนึ่งคือโอดิซีอีเลียดคือช่วงก่อนที่จะมาเป็นอะคิลิสแล้วก็อะคิลิสเข้าไปสู้ในสงครามระหว่างกรีกกับทรอยได้ยังไงและโอดิซีก็คือพอจบสงครามโอดิเซียสกลับบ้านนี่คือเรื่องราวของมหากาพย์2เรื่องพี่บวงเคยดูทรอยภาคแรกที่ใครนะพ่อหนุ่มแบรดพิตต์อะคิลิสเป็นแบรดพิตต์ดูอันนั้นก็ดูหลายรอบอันนั้นเป็นหนังดีไหมหนังดีเนี่ยคนนี้คือโอดิเซียสในหนัง
ถ้าใครที่เคยดูทรอยนะก็จะเห็นว่าตอนที่แบรดพิตต์ในฐานะของอะคิลิสไปสู้แบบว่าก็จะมีเหมือนเป็นแม่ทัพคู่ใจคนเป็นแบบมือซ้ายมือขวาก็คือคนนี้ในเรื่องทรอยไอ้นี่แหละคือโอดิซิอุสคือคนที่รอดชีวิตจากสงครามทรอยหลังจากที่ตัวเองมาตีเมืองทรอยได้เข้าไปในม้าแล้วไอ้เนี่ยอยากเดินทางกลับไปหาครอบครัวตัวเองแล้วเป็นเรื่องราวแฟนตาซีของตำนานกรีกโบราณที่ว่าระหว่างเดินทางไปเนี่ยมันเจออุปสรรคแฟนตาซีอะไรบ้างเจอยักษ์เจอไซคลอปแล้วจากที่เราดูปรากฏการณ์ภาพในทั้งหมดเนี่ยเปรียบเทียบกับงานทรอยด้วยนะพี่บวงผมอยากเปรียบเทียบผมอยากเปรียบเทียบกับทรอยเพราะว่ามันเรื่องมันต่อกันทรอยนี่เกือบจะ20 ปีที่แล้วหรือ20 ปีบวกแล้วผมก็จำไม่ได้แต่ผมว่าให้เลยว่าทรอยทำดีกว่ามากทั้งคือผมยังจำหลายๆฉากในทรอยได้เลยขนาดว่าผมดูตอนเด็กฉากที่แบบอะคิลิสเปิดตัวมาแล้วก็วิ่งไปกระโดดเสียบ1 ทีแบบเท่ๆและไอ้เหี้ยยักษ์ก็ล้มลงไปหรือแบบฉากที่สู้กับเฮกเตอร์เงี้ยฉากที่อะคิลิสโดนยิงธนูฉากที่แบบอะคิลิสไปบุกวิหารคือดูตอนเด็กแบบ10 กว่าปีแล้วมันยังจำได้อะแต่ว่าให้ผมมานึกถึงฉากโอดิซีตอนเนี้ยแม่งจำได้แต่แบบไอ้เชี่ยคาลิปโซแต่งหน้าเต็มฉากแบบว่าเฮเลนหันหน้ามาแล้วก็แบบแม่งแบบมีแผลครึ่งนึงหรือว่าเป็นฉากถ้าเป็นฉากที่แบบนึกได้แล้วผมให้เลยนะก็คืออากาเมมนอนซึ่งอากาเมมนอนในโอดิซีแม่งไม่ได้มีความเป็นตัวละครที่สำคัญอะไรเลยแม่งมายืนเก๊กแล้วก็บอกว่ากูออร่าฟาร์มิงแต่ว่าอันนี้ผมให้ว่ามันเท่จริงคือถ้าให้แบบแยกเลยเท่แบบมากๆคือไอ้5 คะแนนที่พี่บุ๋งให้เนี่ยไม่ได้หักจากความโวกที่เป็นข่าวโวกก่อนนี้ไม่ใช่เลยเป็นเรื่องของดีเทลของหนัง ผมไม่สนเรื่องความโวกอยู่แล้วคือเอาง่ายๆตอนที่แม่งพูดว่ามึงดูหน้านี้นะหน้าของผู้หญิงที่สวยที่สุดที่ทำให้เราพร้อมจะแบบยกเรือรบ 1,000 ลำไปบุกเมืองทรอยแล้วผู้หญิงแม่งหันหน้ามาแล้วกูแบบหน้านี้เหรอเฮ้ยขู่พี่บุ๋งดูถูกนะ ความสวยงามไม่เหมือนกันนะกูถึงได้บอกไงว่าความสวยงามไม่เหมือนกันแต่พี่บิ๊กถ้าสมมติผมเอาน้องทรายมายืนแล้วให้ผู้ชาย100 คนบอกว่าผู้หญิงคนนี้สวยไหมพี่บิ๊กว่าผู้ชายจะตอบสวยกี่คนน่าจะ 0.2 ไหนบอกความสวยงามไม่เหมือนกันก็ไม่เหมือนกันไงถ้าไม่เหมือนกันทำไมมันดูเป็นเอกฉันท์แบบนั้นนะแสดงว่าจริงๆแล้วมันก็มี beauty standard อยู่ในสังคมเรามันเถียงไม่ได้ใช่ไหมล่ะในระดับหนึ่งสำหรับผมไม่ติดเรื่องสีผิวนะผมติดอยู่อย่างเดียวคือถ้าคุณจะแคสคนดำมาผมว่าคนดำที่แบบว่ามันสวยจริงๆแบบคนทั่วโลกแบบว่า 90% เห็นพ้องต้องกันมันมีเว้ยซึ่งคุณจะแคสตัวละครที่ว่าตัวละครตัวนี้แม่งไม่มีเลยนอกจากความสวยทำไมคุณไม่แคสคนแบบนั้นมาวะนึกออกปะสิเฮเลนแม่งมีอยู่แค่อย่างเดียวเลยเว้ยคือผู้หญิงที่สวยที่สุดในยุคนั้นแค่นั้นแต่ว่าอันนี้มันเป็นประเด็นถกเถียงเพราะว่ามันมีการเพราะว่าอย่าลืมว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นแฟกต์ทางประวัติศาสตร์มันเป็นหนึ่งในบทประพันธ์บางคนเขาก็ตีความว่าถ้าทำให้มันเป็นแบบว่ามหากาพย์ตำนานเล่าเรื่องเนี่ยมันจะฟังดูอลังการว่าถ้ามึงบอกว่ามันเกิดสงครามระหว่างเมืองระหว่างอาณาจักรเพียงเพราะมาจากความสวยของสตรีนางหนึ่งเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจไงแต่หลายคนเขาพยายามจะตีความไปว่าจริงๆแล้วว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงที่สวยงามที่สุดหรอกมันเป็นเรื่องของการเมืองนั่นแหละมันเป็นเรื่องของทรัพยากรเป็นเรื่องของการลบราค่าฟันแย่งชิงดินแดนอะไรอย่างนี้แล้วไอการที่มันมีปัญหาการแย่งเมียเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของมนุษย์เถื่อนสมัยก่อนจริงๆแล้วความสวยงามของไฮเลนไม่จำเป็นต้องเป็นสมการในมหากาพย์ครั้งนี้เลยก็ได้แต่เป็นเพียงแค่ว่ามันก็เป็นแค่บทละครว่าเมียของเจ้าเมืองหนึ่งโดนแย่งไปจากอีกเจ้าเมืองหนึ่งโดยที่เป็นความผิดของผู้ชายมากกว่าจะเป็นความสวยงามของผู้หญิงมันมีคนตีความอย่างนี้ก็เหมือนพี่บิ๊กจะตีความว่าแบ็คแพนเตอร์เป็นคนผิวขาวพี่บิ๊กก็ตีความได้พี่บิ๊กก็บอกได้ก็ผมจะตีความทำไมมันก็ทำได้ถ้าจะตีความแต่ว่าถ้าพี่บิ๊กไปอ่านไอ้ที่โฮเมอร์มันเขียนอีเลียดก็คือมันเขียนย้ำเลยว่าผู้หญิงคนนี้สวยที่สุดต้องสวยที่สุดแล้วตอนที่ผู้หญิงคนนี้เลือกคู่เนี่ยก็คือกษัตริย์ไม่ใช่ผู้ชายทั่วราชอาณาจักรนะกษัตริย์ทั่วราชอาณาจักรต้องมาแย่ง
จนถึงขั้นว่าต้องทำสาบานกันว่าใครที่ได้ไปจะต้องไม่โดนคนอื่นฆ่าแม่งส เชี่ วย ยขนาดนั้น ในอีเลียดมันเขียนไว้เลยอธิบายไว้เลยว่าผู้หญิงคนนี้แม่งสวยมากที่กษัตริย์มาแย่งแล้วแม่งจะฆ่ากันตาย ก่อนที่จะมีเรื่องกับทรอยอีกนะกษัตริย์ของกรีกอะมันมีหลายคน แม่งต้องทำสัญญากันว่าเอ้ยถ้าสมมุติผู้หญิงคนนี้เลือกใคร คนนั้นไม่โดนฆ่านึกออกไหม ที่มึงดูในเรื่องเนี่ยเพเนโลปี้ยังสวยกว่าเลยกูรู้สึกอะคือกูรู้สึกว่าตัวละครของแอนฮาร์ทเวย์ยังมีความแบบ คือกูเข้าใจว่าแบบการตีความบางทีแม่งตีความอะไรที่มันสองแง่สองงามออกมาได้ แต่กูว่าในกรณีเนี้ยโฮเมอร์แม่งแบบว่าแต่งมาแล้วว่าไอ้ที่ผู้หญิงคนนี้มันสวย ไม่ได้ มันไม่ได้เขียนให้ตัวละครตัวนี้มันตีความไปได้หลายแบบ ดิ้นไม่ได้นะถ้าคนอ่านจะรู้ กูก็เลยมองว่าแบบไอ้เชี่ยบางทีมันเป็นเหตุผลที่มันฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่สำหรับกูอ่ะ เข้าใจ มันอาจจะฟังขึ้นสำหรับมึงกูมองแบบนั้นไง ไม่คือกูเป็นคนไม่ได้อ่านไงกูก็ไม่รู้เลยไม่รู้ไงว่ามันควรจะตีความเรื่องนี้ยังไงมันต้องคนอ่านอ่ะถึงจะรู้ว่าอย่างนี้มันผิดต้นฉบับไหมเนี่ยถ้าเกิดว่ามึงทำนารูโตะแบบแปลกๆอ่ะกูก็คงจะคอมเมนต์ได้แต่กูไม่เคยอ่านโฮเมอร์ไงก็เลยเพิ่งมารู้ได้ว่าเนื้อเรื่องของโอดิซิอุสเนี่ยมันมีอะไรยังไงแต่ว่าตอนที่ผมไปนั่งดูเนี่ยผมก็ชอบงานโนแลนแล้วผมก็คาดหวังกับงานนี้เยอะแล้วผมเห็นเหมือนพี่บวงคืออย่างแรกผมไม่รู้ว่าคนที่อ่านตัวต้นของชอยเนี่ยรู้สึกว่าภาคของชอยเนี่ยทำเป็นยังไงนะทำดีหรือไม่ดีแต่คนที่ไม่ได้อ่านอ่ะดูแล้วแฮปปี้รู้สึกว่าไม่มีอะไรเร่งรีบเนื้อเรื่องมันจบในของมันแต่ว่าผมไม่รู้เนื้อเรื่องของโอดิซิอุสดูภาพยนตร์โอเดซี่รู้สึกว่ารีบรู้สึกว่าเร่งมากรู้สึกว่ามีอะไรหลายอย่างที่มึงพยายามจะเอามาอัดมากแล้วมันกลายเป็นว่าแต่ละอันพันลายมันยังไม่แข็งแรงเพราะว่ามึงต้องพยายามปูมึงเหมือนคล้ายๆแบบวันพีซอะเหมือนเรือของลูฟี่อะแล้วมึงไปเกาะนี้มึงต้องไปเจอเรื่องราวอันนี้แล้วมึงต้องจัดการบอสตัวนี้ให้ได้ด้วยอะไรแล้วมึงก็ข้ามไปเกาะ2ประมาณนี้แล้วมึงต้องทำให้แบบว่าเนื้อเรื่องมันครบแต่กลายเป็นว่าพอมึงเอาแบบหลายๆมอนหลายๆเกาะเข้ามารวมกันในบ้านแล้วมันก็งงว่าเอ้าสรุปตรงไหนมันยากบ้างวะ มันมีแอร์ไทม์นิดเดียวใช่ไหม แอร์ไทม์มันน้อยมากแล้วมันก็เลยดูไม่ตื่นเต้นผมรู้สึกว่าเฮ้ยมาทรอยมันอาจจะย่นให้เหลือภายในภาคเดียวอ่ะได้นะเพราะว่ามันอาจจะไม่มีกิมมิคเยอะมันก็เป็นเส้นเรื่องสงครามเส้นเดียวแต่ว่าโอดิซิอุสอ่ะมึงควรจะแบบมีหลายๆภาคได้เลยอ่ะเพราะว่าแต่ละอันมันเป็นกิมมิคมันเป็นไฮไลท์มากๆการที่มึงเจอไซคอปอย่างเงี้ยแล้วไอ้ที่คนส่วนตัวไอ้ที่คนโวกมาก่อนหน้านี้กังวลว่าเฮ้ยคุณเอาคนดำมาเล่นคนเอาคนไม่สวยมาเล่นโอเคมันก็ไม่ตรงเหมือนที่คนอ่านต้นฉบับเขาวิจารณ์แต่ผมหักคะแนนมันไปตั้งแต่ดีเทลการแสดงหรือรายละเอียดต่างๆที่มันขัดใจเล็กๆน้อยๆไม่เยอะมากนะสำหรับผมเพราะนั้นปัญหาของผมกับโอเดซี่จะมีอยู่2 อย่างผมยังคิดว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่สนุกมากผมยังคิดว่าเป็นภาพยนตร์ที่มันถ่ายทอดและให้ช่วงเวลาที่เพลินมากๆเวลาหมดเร็วสำหรับผมแต่มันจะดีกว่าถ้าเอามาขยายแยกเนื้อเรื่องให้มันแบบว่าเดินทางไปครึ่งนึงแล้วก็ตอนสุดท้ายแล้วพอเราเห็นแมดไดมอนด์กลับไปบ้านแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่าฟูลฟิลหรือคอมพลีทเหมือนมึงดูหนังแล้วมึงแบบมึงแฮปปี้เอนดิ้งพี่บวงมึงเข้าใจความรู้สึกกูไหมมันไม่ได้รู้สึกแบบว่าอินกับตัวละครแมดไดมอนด์ขนาดนั้นใช่ก็จะเป็น2 พาร์ทนี้ของผมคือผมว่ามันอัดเกินไหมแล้วผมรู้สึกว่ามันมีดีเทลที่ดึงความสนใจเพราะว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่กับการแสดงแต่ว่าcinematography เพลงบรรยากาศการบิวฉากพายเรืออะไรเงี้ยทุกอย่างนี่แม่งเรียลแม่งดูดีกว่าเจ้าอื่นทำอันนี้ผมไม่ปฏิเสธงานโนแลนแต่ว่าถ้าจะให้สรุปโดยรวมมันผิดหวังเล็กน้อยเพราะว่าคะแนนที่ผมคาดหวังกับโนแลนมันเยอะมากมันเหมือนกับว่าผมคาดหวังไปดูโนแลนผมคาดหวัง9นะแต่ว่าพอทำออกมาเป็น8เนี่ยมันก็เรียกว่าผิดหวังแต่ว่าในโลกของหนังเนี่ย8มันยังเป็นคะแนนที่เยอะมากอยู่มึงเข้าใจกูไหมนี่คือรีวิวของผมก็เสียดายเหมือนกันที่เขาไม่ได้ทำเป็นหลายๆภาคแล้วก็เสียดายที่ไม่ได้ใส่ในส่วนของเทพเข้ามาเท่าไหร่เทพในเรื่องมันมีแค่อาทีนาแต่ว่าถ้าพี่บิ๊กไปอ่านอีเลียดกับโอดิซี่คือพี่บิ๊กจะเห็นว่าแบบเทพแม่งเยอะมากโพไซดอนมาซุดมาแบบอพอลโลนู่นนี่นั่นมาหมดแล้วก็พวก
จริงๆคาลิปโซก็เป็นเทพเป็นเขาเรียกว่าพวกนางไม้อะไรเงี้ยไอผู้หญิงที่แบบเสกให้คนเป็นหมูได้นั้นจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่แม่มดก็เป็นเทพธิดาเหมือนกัน อืม คือผมก็งงว่าทำไมไม่ใส่เทพเข้ามาเยอะๆไปเลย ใส่เข้ามาครึ่งหนึ่งแล้วก็บอกว่าจะทำสมจริงแต่แบบมีอาทีนามาโผล่นะ ก็บอกว่าเฮ้ยอาทีนาเป็นภาพหลอนของโอดิเซียสหรือเปล่า แต่ว่ามีไซคลอปนะไซคลอปแดกคนด้วยไม่น่าใช่ภาพหลอน แล้วก็มีแบบว่ามังกร6 หัวที่ออกมาเป็นปีศาจก็คือมึงมีปีศาจแต่มึงไม่มีเทพเพราะว่ามึงอยากจะทำแบบสมจริง มันก็เลยแบบงงผมก็ฟีลประมาณนั้นคือผิดหวังเล็กน้อย แต่ว่าเห็นคนชมเยอะก็โอเค มันอาจจะให้ช่วงเวลาแห่งการบันเทิงแบบเพลินๆภาพสวยหลายคนชอบก็ไม่มีปัญหา แต่ผมติเยอะเพราะมันรอมานานไงคือเหมือนมันลุ้นมานานมากอะพี่ผมมันคาดหวังเยอะมากงาน Odyssey แล้วก็รวมๆแต่ก็สนุกดีนะ ไม่ได้แย่มาก โอเคใช้ได้นะ ผมว่ามันก็คือสุดท้ายมันก็เป็นหนังโนแลนนั่นแหละ เรื่องของความสวยงามของซีนหนัง เรื่องของเพลงใช่ไหมผมว่ามันก็ยังทำดีอยู่ในระดับที่แบบว่าเป็นระดับแบบมาสเตอร์คลาสอ่ะผมเอามาแนะนำคนทางบ้านอีก2 อันนะสำหรับภาพยนตร์นะ อันนี้เราจบแล้วนะของ Odyssey ในที่นี้ ใครที่เป็นแฟน Stand Up นะฮะ อย่าลืมไปดูนะฮะ งานของ The Legend นะ One of the GOAT Louis C.K. กลับมาสู่ Netflix จากครั้งล่าสุดงาน 2017 Louis C.K. ระเบิดใน Netflix แล้วก็มีไอที่เราเคยเล่าไปพี่บวง Scandal ชักว่าวโชว์ชาวบ้านนะ ล่าสุด Netflix ต้องไปซื้อตัวกลับมาแล้วพี่บวงหลังจากที่ Louis C.K. ออกไปทำเดี่ยวเองแบบไปจ้างโรงละครเองกูไม่เข้า Netflix กูก็ไม่ง้อแต่ตั๋วแม่งก็ระเบิดขายตั๋วเองออนไลน์ Netflix ก็ไปง้อกลับมากับงานล่าสุด Ridiculous ผมดูแล้วงานดีมากงานก๊อดเหมือนเดิมอันนี้ก็แต่พี่บวงอยากจะคอมเมนต์อะไรไหม ก็คือสุดท้ายถ้ามึงไปชักว่าวโชว์แต่ว่าถ้ามึงมีความเจ๋งคนก็ต้องมาง้อ ก็ทำอะไรไม่ได้มึงสามารถเนี่ยเป็นไงของจริงอะพี่บวงกลับมาแล้วนะ สุดท้ายแล้วมันก็อยู่กันที่เงินนะมันไม่ได้อยู่กันที่ ideology ไม่หรอกแต่เพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันก็มีความสองแง่สองงามคือคนมันไม่ได้มองไปทางเดียวกัน บางคนที่เขาแอนตี้เขาแคนเซิลช่วงนั้นน่ะเป็นยุคแคนเซิลยุคเดียวกับที่พี่บวงโดนป่าวะยุคเดียวกันใกล้ๆกันน่ะไอ้ยุคมองนมไม่ผิดอะยุคเดียวกันโดนไปพร้อมกันก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แย่มากสังคมมันก็เข้าใจไงว่าโอเคมันอาจจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักใช้คำนี้ แต่ว่ามันไม่ได้แย่ถึงขนาดที่ว่ามึงควรจะตกนรกหมกไหมหรือไม่มีงานมีการทำไงมันเข้าใจประมาณนั้นพี่บวงพวกฟิลคนส่วนใหญ่มันน่าจะประมาณนี้ถ้าถามผมงานดีเอางานมาขายหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมกำลังไฮป์เลยไม่รู้พี่บวงไฮป์หรือเปล่าอันนี้ Lord of the Ring พี่บวงเป็นแฟน Middle Earth ปะเนี่ยชอบดู Lord of the Ring 3 ภาคแรกมากผมเพิ่งรู้ว่าหลังจากที่โดนใครนะอะไรไม่รู้ว่าเชียเอาไปทำเป็นซีรีส์โวกอยู่ในระดับหนึ่งที่เป็นเอลดำเชียอะไรเอลเอเชียอะไรล่าสุดผมเพิ่งเห็นข่าว Lord of the Ring เนี่ยจะประกาศทำต่อแล้วไม่ให้ไอ้เจ้านั้นทำนะโยนกลับมาที่ปีเตอร์แจ็คสันพี่บวงเดี๋ยวผมขออ่านนะ Lord of the Ring ภาคใหม่ในชื่อ The Hunt for Gollum ที่ตัวแอนดี้เซอร์กิสจะควบหน้าที่ทั้งกำกับเขียนบทและแสดงนำยืนยันว่าหนังของไม่ใช่คนอื่นแล้วเหรอเป็นคนนี้กำกับเขียนบทเลยยืนยันว่าหนังของเขาจะเคารพต้นฉบับนิยายของโทเค็นไว้ให้มากที่สุดซึ่งหลังประกาศนักแสดงก็เริ่มมีกระแสถึงหนังที่มีแต่คนผิวขาวโดยแอนดี้ก็ตอบทันทีเลยว่านิยายของโทเค็นได้แรงบันดาลใจมาจากปกรณำนอร์สมันจะมีพวกคนผิวดำหรือตีเอเชียได้ยังไงไอ้หายมาไอ้ซัดบ้าหรือเปล่าถึงมีผมก็คงไม่ไปสำรวจเรื่องราวในส่วนนั้นอยู่แล้วอันนี้ในโอดิซีก็มีพี่บอกมันมีคนเอเชียเดินอยู่ในนั้นสักอย่างมีก็ไอเชียที่เป็นลูกเรือของโอดิเซียก็มีคนเอเชียคนนึงที่แม่งโดนมังกร6 หัวแดกไปอันนี้ผมจำได้ว่าไม่ใช่ไอคนนั้นคือคนที่เอาที่อุดหูออกแล้วก็ว่ายตามไซเรนไปกูจำได้ไอตีอันนี้ขัดตามมึงไหมการที่แบบว่าเรือของคนขาวในปีแบบ
1,200มีคนเอเชียหรือว่ามันเป็นไปได้ที่มันจะมีคนเอเชียอยู่บนนั้น คือกูไม่รู้ประวัติศาสตร์ไงถ้าสมมุติว่ากูรู้ประวัติศาสตร์ว่ายุคนั้นไอ้ตรงกรีกมันไม่มีคนเอเชียกูก็คงรู้สึกขัดใจแต่กูไม่รู้ประวัติศาสตร์กูก็แบบเฉยๆก็มึงจะเอาใครมาก็เรื่องมึง ยอมนะผมจะไม่ทำแบบนั้นเขาบอกว่าคุณไม่ต้องห่วงนะฮะความหลากหลายแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นในงานของเขา The Hunt for Gollum เปิดกล้องถ่ายทำเรียบร้อยผู้กำกับไตรภาคเดิมอย่างปีเตอร์แจ็กสันจะมาโปรดิวซ์และอำนวยการสร้างกำหนดฉาย 2027 ในชีวิตกูนะพี่บอกมันไม่มีอะไรมากที่กูแบบว่ารอคอยในชีวิตด้วยอย่างหนึ่งอ่ะก็คือโลกของ One Piece และอีกอย่างหนึ่งก็คือภาคจบหรือภาคสมบูรณ์แบบภาคต้น prequel ของ Middle Earth อันนี้เป็นอะไรที่ผมรอคอยมากก็เอาข่าวดีมาแจ้งพ่อพี่น้องนะฮะใครเป็นแฟน Middle Earth ดีใจแน่นอน เรามาที่ข่าวใหญ่สักเล็กน้อยพี่บวงคุยแบบเอาทุกคนจะแบบตามได้นะอาทิตย์นี้มันยังคงเป็นข่าวใหญ่อยู่กับเหตุการณ์เจลาโต้อัลตราสมูทพิกฤตมีอัปเดตอะไรมากมายจากข่าวที่แล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญเท่าไหร่เพียงแค่การตลาดแบบยั่วโมโหครั้งนี้เนี่ยมันได้มาถึงจุดพีคของมันผมคิดว่าถึงจุดสูงสุดของมันละเพราะตอนนี้ Top of the Town ผู้คนแบ่งหลากหลายฝ่ายว่าการตลาดแบบยั่วโมโหแบบนี้เนี่ยทำด้วยเจตนาหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันเป็นตัวตนของมึงแล้วมันดีหรือไม่ดียังไงสุดท้ายแล้วสังคมเพอร์ซีฟมันแบบไหนเราควรจะเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ไหมหรือว่าไอเชี่ยอย่าเลยไม่ดีพี่บอกมองเรื่องการตลาดแบบยั่วโมโหของสไตล์พี่กฤษยังไงฮะคือจะให้พูดกันตามตรงผมว่ามันได้ผลในเชิงของเม็ดเงินแน่นอนล่ะเพราะว่าผมไปพารากอนผมเดินผ่านก็เห็นคนต่อคิวกันยาวถึงแม้ว่าในเน็ตจะด่าเป็นกระแสแบบว่าด้านลบมากแค่ไหนแต่ว่าหน้างานคนต่อคิวยาวแล้วราคาก็ไม่ใช่ถูกๆอย่างที่เห็นแล้วผมว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ใช่แค่เจลาโต้เจ้านี้อย่างเดียวที่ได้รับผลบวก อุตสาหกรรมไอ มัน ติ ก ม ลาย ทั้ง เป็น หมด ว่ามันกลายเป็นว่าพี่กิจมาคนเดียวร้านอื่นแม่งได้ไปด้วยเดลี่ควีนแม่งยังได้เผลอๆเดลี่ควีนแม่งได้เงินจากกระแสตรงนี้มากกว่าไอ้พารามิเตอร์อีกผมไม่รู้ตัวเลขหรอกนะแต่ผมคิดว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้เขามีหลาย คน เจ้า ไม่อยากไปแดกแต่ไม่ก็แบบชื่อกูไปแดกเดลี่ควีนดีกว่าแล้วก็ไปต่อแถวเดลี่ควีนจริงๆ นั่นน่ะสิ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่ามันเวิร์กไหมผมว่าในเชิงการตลาดและตัวเลขมันเวิร์กแน่นอนเว้ย100%แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะเอาไปปรับใช้ได้กับอย่างอื่น ยังไง ไอ้พวกนี้ใช้บ่อยๆคนมันก็อาจจะเริ่มแบบว่ามีความต่อต้านกับการตลาดแบบนี้แล้วหรือไม่ผมก็ไม่รู้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็นเขาออกมาแถลงบอกว่าเขาไม่ใช่เจ้าของจริงๆแล้วเป็นแค่ศิลปินเป็นแค่เชฟด้วยอันนี้ผมก็ไม่รู้ยังไงที่แบบมีคนออกมาบอกว่าคนที่ถือหุ้นพารามิเตอร์ 100% มีอยู่คนเดียวแล้วไม่ใช่ชื่อกิจ ใช่ อันนั้นก็ก็งงๆเหมือนกัน หรือบางคนก็บอกว่าแบบโอ้โหพี่กิจนี่คือคุณกะจะแบบไม่ใช้ชีวิตเผื่อหลังจากนี้เลยเหรอ คือตอนนี้คุณใช้การตลาดเรทเบสมันก็ได้เงินแหละ แต่ว่าเอาไว้คุณล้มคนมันก็ลุมด่านะ ใช่ไง อะไรแบบนี้ นี่แหละ ผมจะมาถามพี่บงประเด็นนี้ว่า พอคุณเหมือนกับว่าเหมือนเขาเรียกว่าสังหารห่านทองคำเหรอคุณแบบว่าเน้นเงินไวเน้นเงินร้อนแต่ว่าระยะยาวมันคุ้มไหมโอเค แน่นอนว่าอันนี้ไม่ปฏิเสธการมาของพี่กิจในครั้งนี้ อุตสาหกรรมไอติมเฟื่องฟูรุ่งเรืองไฮป์กันทั้งประเทศ มาจนถึงไต้หวันไอ้เชี่ยไต้หวันนั่งคุยกันเลยว่าโอ้โหมันอะไรวะเมืองไทยมันคุยเรื่องไอติมกันขนาดนี้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกูบอกอ๋อมีดาราคนหนึ่งดาราก็ออกมาเลดเบสชาวบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ดูหลายๆคนก็ชอบใจเข้าไปทักทายพี่เขาเยอะแยะคุ้มไหมพี่บงในเชิ คื ง อผมว่าพอมันเป็นรูปทรงที่ว่าตัวพี่กิจเขาไม่ได้เป็นเจ้าของจริงๆเขาไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นจริงๆเป็นแค่เชฟก็อาจจะเป็นแบบว่าอารมณ์เสร็จนาค่าโคถึกก็คือตอนนี้กระแสมันพุ่งสูงแล้วรายได้เข้าแล้วเดี๋ยวก็บอกว่าเฮ้ยเจ้าของออกมาบอกอันนี้ผมต้องขอโทษจริงๆครับเดี๋ยวเราจะปรับแบรนด์ใหม่แล้วก็ไล่พี่กิจทิ้งแบบนั้นนะมีความเป็นไปได้ไหมผมไม่รู้
ก็เดาเอาเฉยๆอ่ะมันอะไรมันก็เป็นไปได้บอกว่าเรื่องของการทำธุรกิจอ่ะมันก็จะได้เป็นอีกกระแสหนึ่งไงนึกออกใช่ไหมกระแสมันพุ่งขึ้นมามันเริ่มลงแล้วมึงก็เตะพี่กิจออกแล้วมึงก็แบบปรับตัวทำตัวเป็นคนดีกูไม่รู้ดีจริงเปล่าแต่มันแกล้งได้ถูกปะแล้วมันก็พุ่งอีกรอบได้2 เวฟ คือเรื่องนี้มันมีคนคุย2 แบบแรกก็คือว่ามันเป็นไปได้ไงที่พี่กฤษในฐานะของอินฟลูเอนเซอร์หรือดาราที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยเนี่ยไปเรียนทำเจลาโต้ที่อิตาลีมา5 ปีแล้วมึงมีศักยภาพขนาดนั้นทำไมมึงไม่กลับมาเปิดร้านเองการที่คุณไม่เปิดร้านเองคุณมีแผนอะไรลับๆล่อๆหรือเปล่ามันดูแปลกมากอันนี้คือมีคนคุยไปทางนี้อันแรกส่วนอันที่2ก็คือไปแบบที่พี่บวงอันที่2ว่า ใช่มันมีแบบเรื่องที่ว่าเขาเป็นหนี้อยู่หรือเปล่าเลยไม่อยากมาถือหุ้นนู่นนี่นั่นด้วยมันก็หลายแบบเราก็ไม่รู้หรอกข้างในเขายังไง แต่ไอแบบที่2นี่คือเป็นแผนการ อันนี้คือแบบ conspiracy theory นะก็คือเอาพี่กิจมาปั่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้เป็นพาร์ทหนึ่งของบริษัทถ้าพี่กิจโดนก็ให้พี่กิจโดนคนเดียวแล้วมึงก็รับทรัพย์แล้วมึงก็เตะพี่กิจออกแล้วมึงชุบตัวมึงก็ได้มาร์เก็ตติ้งไปแล้วไงแต่ว่าตีนไปลงพี่กิจแต่พี่กิจก็คือไม่สนกูได้ตังค์ตีนก็มาเนี่ยตังค์มาอย่างนี้ได้ไหมพี่บอกมันจะเป็นทางนี้ได้ไหมใช่มันก็ออกหน้าไหนมันก็ได้เราไม่รู้ว่าข้างในเขาดีลกันยังไงไงสตรัคเจอร์โครงสร้างบริษัทเป็นไงมีคลอสอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้แล้วพอถามว่าพี่กิจก็โดนไปพี่บวงถ้าเป็นบวงเป็นอยู่ในมุมเพอร์ชั่นของพี่กิจอย่างเงี้ยเราเป็นคนขายหน้าขายตาขายชื่อเสียงนะแล้วก็เรารู้ว่า rage bait มันเวิร์กอะถ้าเกิดว่าผมจะหา rage bait อันนึงมาเบทคนไทยผมก็เบทได้พี่บวงก็เบทได้มันไม่ใช่เรื่องยากหรอกพี่แต่เราไม่ทำมันรู้สึกว่ามันส้นตีนเท่านั้นแหละแต่ว่าถ้าพี่บวงจะทำใช้กลยุทธ์เนี้ยแล้วแลกกับชื่อเสียงระยะยาวพี่บวงจะทำไหมหรือพี่บวงคิดว่าชื่อเสียงระยะยาวมันไม่ได้เสียขนาดนั้นคนมันเดี๋ยวก็ลืมมันก็ออกมาพูดจาดีๆหน่อยใช่ผมพูดตรงๆว่ามันไม่มีทางจบสำหรับพี่กิจถ้าเขาจะดิ้นต่อเขาดิ้นได้มันมีให้เห็นตัวอย่างเยอะแยะในวงการอ่ะถ้าทำต่อทำได้มีช่องอยู่ยังไงพี่บวงคือการที่พี่บวงทำให้คนหมั่นไส้โมโหไม่ชอบหน้าพี่บวงเนี่ยมันไม่เป็นผลเสียต่อพี่บวงในระยะยาวยังไงพี่บวงก็ยังขายชื่อเสียงพี่บวงได้อย่างนี้ใช่มันมีวิธีคือบางทีพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องของการบาลานซ์ระหว่างความเกลียดชังกับความชอบมึงอาจจะออกมาทำตัวแบบเลดเบสช่วงหนึ่งแล้วมึงก็ออกไปทำตัวดีช่วงหนึ่งมันก็จะทำให้มีคนโอเคให้โอกาสมีคนกลับไปชอบแล้วมันจะกลายเป็นว่าฐานคนดูแม่งก็จะแบ่งออกเป็นเฮเตอร์กับคนที่เป็นแบบซัพพอร์เตอร์แล้วมึงก็ทำให้2ฐานนี้ตีกันแล้วมันก็จะเป็นอีกกระแสหนึ่งมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่แบบมันจะไหลต่อไปได้ถ้าจะทำนะบางคนที่เขาสนับสนุนและเขาชอบเทคนิคของพี่กิจเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันจีเนียสมากเลยเพราะว่าแบบเหมือนมึงก็ทำไปเลยแล้วก็เดี๋ยวคนมันก็ลืมเองเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปเรื่องอื่นเองมึงจะไปซีเรียสมึงจะไปคิดอะไรเยอะแยะมากมายอย่างนี้เหรอมันก็อย่างนี้แหละก็ทำกันแบบนี้ปกติแล้วมันไม่มีข้อเสียเลยพี่บวงบางคนเขาก็ไม่ชอบเขาก็มองว่าเฮ้ยที่มันเหมือนมึงไม่มีมารยาทข้อเสียมันก็คือมึงก็ต้องคุยกับตัวเองก่อนนะว่าสิ่งที่มึงทำอยู่มึงจะโดนแบ็คแลชเพราะว่าถ้าคนที่มันรับกระแสไม่ไหวบางทีมันก็แบบประสาทเสียประสาทแดกได้เหมือนกันมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีข้อเสียเลยสุดท้ายแล้วตัวเขาเองมันก็คือดูว่าเขารับเรียกว่ารับดาเมจทางอีโมชันได้มากแค่ไหนมันมีผลกระทบอยู่แล้วพวกนี้ไม่มีผลกระทบอยู่แล้ว 100%ต่อให้เขาจะไม่ออกมาพูดในที่สาธารณะหรือแบบแกล้งบอกคนอื่นว่าไม่เป็นไรแต่ว่าข้างในใครจะรู้ไอ้คำเนี้ยกูบอกแล้วว่ามันของจริงเพราะว่ากูก็เคยผ่านมามันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนมันจัดการเรื่องนี้ในหัวยังไงมากกว่าถ้าเขาจัดการได้มันก็ไปต่อได้ถ้าพี่บวงนั่งในตำแหน่งของเจ้าของบริษัทแล้วจ้างคนแบบนี้มาพี่บวงคิดว่า rage bait marketing เนี่ยหรือการตลาดโยโมโหเนี่ยมันคุ้มไหมกับการที่ว่ามึงยอมเพิ่ม awareness แบบรวดเร็วในครั้งเดียวแต่ว่ามึงสร้างศัตรูสินค้ามึงมาเลยก็คือมึงสร้างคนที่ไม่ชอบหน้าแบรนด์มึงเลยมึงไม่ชอบหน้าพรีเซนเตอร์คนนี้แต่กูขอให้ทั้งหมดเห็นกูเพราะกูต้องการที่จะ reach ถึงคนที่มันจะมากินสินค้ากูพี่ผมคิดว่าไอปริมาณของคนตรงนี้ที่มึงได้มาเนี่ยแลกกับเขาอาจจะเป็นลูกค้ามึงก็ได้นะแต่เขาไม่ชอบหน้าพรีเซนเตอร์มึงไปแล้วมันจะคุ้มไหมในเชิงธุรกิจตรงเนี้ยผมว่าหลายคนที่เป็นนักธุรกิจเขาจะคอมเมนต์ประเด็นนี้กันเยอะผมว่ามันก็แล้วแต่ว่าแผนของคุณธุรกิจของคุณมันคืออะไรการทำธุรกิจมันไม่มีแผนตายตัวปะ
ผมก็มองว่าถ้าคุณวางแผนว่ามันจะไประยะยาวมันก็ไม่ใช่แผนที่ดี แต่คุณถ้าคุณวางแผนไว้แล้วว่าธุรกิจนี้เนี่ยคุณจะทำเป็นธุรกิจระยะสั้นกอบโกยเอากระแส มันก็มีธุรกิจที่ทำแบบนี้กันเยอะนะไอ้พวกแบบป๊อปอัพที่เป็นร้านแบบเปิดแค่เดือนหนึ่ง2 เดือนแล้วปิดอ่ะเขาก็ทำกันก็มีคุ้มเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับแผนการตลาด ก็ถ้าคุณวางแผนมาแบบนี้ แล้วคุณทำได้ตามแผน ผมว่ามันก็ถือว่าประสบความสำเร็จตามแผนไง คือถ้าเขาวางแผนไว้แล้วว่าโอเคเราจะทำแค่3 เดือนนะแล้วใน3 เดือนนี้เราจะโกยเลย แล้วเราก็วางแผนไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าหลังจากนี้เราจะเอาของไปเลขายตรงไหน ที่จะแบบว่าเอาทุนกลับคืนมาจากการลงแบบซื้อของอะไรไปอ่ะถ้ามันเป็นแผนที่เขาวางไว้มันก็ได้ไงแต่คำถามคือเราไม่รู้ว่าเขาวางแผนอะไรยังไงไว้ แค่นั้น พี่บวงคิดว่าการตลาดแบบยั่วยุเนี่ยมันเป็นแผนระยะสั้นไหมมันต้องเป็นเกมระยะสั้นไหมหรือว่ามันสามารถเป็นการทำธุรกิจระยะยาวได้ หรือมันเอาเป็นช่วงๆเลยแล้วแบบหนีเลย ถ้าถามผมส่วนใหญ่มันเอาไว้ใช้ในธุรกิจแบบนี้แหละ ธุรกิจที่มันอยู่ได้ในระยะสั้น ระยะ คือ สั้ ถ้าน คุณลองไปดูคือเจลาโต้ที่ราคาเท่าเนี้ยมันไม่มีใครที่จะมากินบ่อยอยู่แล้วถูกป่ะ อยู่ยาวๆ มันเป็น ไม่ เจ ได้ ลาโต้ที่แบบเฮียกูต้องไปกินสักครั้งว่ากูอยากจะรู้ว่าแม่งอร่อยจริงเปล่าวะเห็นด่ากันในเน็ต ความรู้สึกของคนมันจะเป็นแบบนั้นใช่ปะล่ะมันก็คือชัดเจนอยู่แล้วว่ามันคือการเอากระแสครั้งเดียวตุ้มให้มันได้กำไรเยอะๆแล้วมันก็ขายแพงๆใช่ไหม คำถามคืออ ม แล้วผลไอเทคนิคแบบนี้มันใช้ได้เรื่อยๆเหรอถ้าคนรู้ว่าอ๋อเห็นหน้าพี่กีกูรู้แล้วไอ้ชี้นี่มันจะมาเบสกูครั้งหน้ายังได้อีกไหมเลยพี่ผมคิดว่าประเด็นใหม่จะได้อีกกูโดนด่าอีกเอาคนมายืนด่าคนอื่นไอ้มึงโง่มึงแดกถ่ายรูปอะไรเงี้ยมึงแบบคนชนชั้นต่ำคนมันก็แบบดิ้นขึ้นมาอีกไหมหรือยังไงหรือคนมันจะเรียนรู้คนมันจะปรับตัวไหม ผมว่าคนมันก็จะปรับตัวในระดับหนึ่งมันไม่สามารถใช้มุกเดิมๆได้บ่อยอ่ะมันก็นานๆมาทีนึง อ๋อแต่ว่าคนที่จะมาเบรกก็ต้องหามุกใหม่มาอีกไอ้เหี้ยก็กลายเป็นว่ามันก็ต้อง ใช่ วิ่ มันก็ต้อง ห เป็นสินค้าใหม่เป็นหน้าใหม่ถ้าเป็นหน้าเก่าคนมันก็จะชินแล้วมันก็บอกเอ้ยคนนี้กูจำได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นหน้าใหม่มีเรื่องราวใหม่ ๆมา คนมันจำไม่ได้มันก็ได้อีกรอบ คือผมว่าอย่างน้อยๆที่สุดผมชอบตรงที่เรื่องแบบนี้พอมันเกิดบ่อยๆมันช่วยเพิ่มวิจารณญาณในการเสพสื่อของผู้คนนะมันก็รู้ทันขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นแบบว่าเป็นข้อดีที่ได้ประทางแบบมากๆจากเหตุการณ์นี้เป็นแบบน้อยอะแต่ว่าก็เป็นข้อดีที่พอคุณเล่นกันแบบเยอะๆอย่างเงี้ยคุณก็ต้องดูคนให้ทันว่ามันมีพี่ผมคิดว่าเขาเจตนาหรือเขาวางแผน การที่แบบมาพูดจาส้นตีนให้คนประมาณไส้อันนี้ตัวตนไหมหรือว่าแม่ง ผมคิดว่าเขาวางแผนนะ วางแผนนะ ผมว่าเขาวางแผนมันมีคลิปบางคลิปที่ผมดูแล้วแบบ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่แบบว่าตัวตนแล้วน่าจะวางแผน คือตัวตนเขาอาจจะมีความกวนตีนนิดหน่อยแหละ แต่ว่าน่าจะวางแผนมา ให้มันออกมาในรูปแบบนี้ด้วย ถ้าเลดเบสมาร์เก็ตติ้งเป็นอะไรที่เวิร์กแล้วดูน่าจะใช้ได้ทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวก็แค่เปลี่ยนเทคนิคไปเลยทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่เลือกใช้วิธีนี้ เพราะอะไรเพราะมันยากอะการควบคุมตรงนี้หรือมันเพราะอะไร ว่าอย่างที่บอกผมไม่คิดว่ามันใช้ได้กับระยะยาวนะ ไม่ได้ระยะยาวไม่ได้นะกลางกับสั้นพอได้ ใช่ ผมว่ามันใช้ระยะยาวไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่อยากทำธุรกิจระยะยาวอันนี้ไม่เหมาะเพราะว่าเสียชื่อเสียงอย่างนี้เหรอ ใช่ มันได้รับชื่อเสียงด้านลบมากเกินไป แล้วจากเหตุการณ์นี้เนี่ยประโยคที่เขาคุยกันบอกว่าการตลาดที่ดีเนี่ยมันไม่เลือกวิธีการหรอกพี่บอกมันอยู่ที่ว่าแล้วสุดท้ายอะ awareness มันมาไหมพี่บอกคิดไงกับประโยคนี้ มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะการทำธุรกิจสุดท้ายมันก็ต้องวัดกันที่ตัวเลขก่อนอะก็คุณพยายามที่จะทำตามหลักศาสนาขนาดไหนอะคุณไม่มีกำไรคนแม่งก็ด่าอยู่ดี ไม่มีเงินจ่ายลูกน้อง การตลาดที่ดี จะ ไม่เลือก ทำ วิ ได้ ธี ดี การ แค่ไหน มึงคือมึงขาดทุนมันก็คือจบแล้วอะสุดท้ายธุรกิจอะไม่ว่ามึงจะคุยกันยังไงอะมันก็ต้องตัวเลขมาก่อนบอกว่ามองกันตามความเป็นจริงอะ ไม่แต่ว่าถ้าพูดถึงการตลาดนี่คือ มันต้องวัดยังไงตัวเลขหมายถึงว่า awareness ความเหมาะความ work ของมันของการตลาดนั้นๆใช่ไหม มันก็จะแบ่งเป็น awareness ก่อนใช่ไหมแล้วก็เป็น conversion แล้วก็เป็นแบบว่าผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามันมีอะไรรายละเอียดเยอะมากแค่ไหน หลังจาก conversion ก็คือแบบกลับมาซื้อซ้ำไหมมันน่าจะประมาณนี้ไหมสำหรับการตลาด ที่เราเรียน อืม แล้วตอนนี้ทุกวันนี้ยุคนี้เนี่ยเราก็เห็นไม่ใช่แค่การตลาดยุคโมโหนะที่เอากับความโมโหไอ้โมโหนี่ก็มีหลายแบบ อืม ทำให้มึงโมโหกับสิ่งที่มึงโมโหอยู่แล้ว หรือ
ทำให้มึงโมโหตัวมันก็มีหลากหลายแบบที่อเมริกาไม่รู้พี่โบเห็นว่ามันมีโพสต์หนึ่งอ่ะคือเด็กสมัยใหม่มันจับทางได้ว่าเดี๋ยวนี้คนแม่งบ้าการเมืองแม่งเกลียดทำมากใช่ไหมก็ทำเว็บเพจขึ้นมาเว็บใหม่เลยแล้วเป็น AI คนเนี่ยที่แบบว่าเชียร์ทำอย่างเดียวพี่บวงเชียร์ทำชมทำชมว่านี่เป็นลูกรักเป็นแบบพระเยซูคนที่2อ่ะแบบว่าตัวแทนแห่งพระเจ้าอ่ะเชียร์ทำมาได้เป็นแสนนะพี่บวงทำช่อง AI หากินกับความเกลียดความโกรธของคนที่แบบว่ามาด่าทำอะไรเงี้ยแล้วมันก็สร้างช่องขึ้นมาอวยทำแล้วมันก็ให้คนแบบโดเนทหาเงินได้เดือนนึงเป็นแสนในสัตว์อันนี้ก็เป็นเทคนิคในยุคปัจจุบันนะแล้วการตลาดทุกวันนี้พี่เบิ่งเห็นอันไหนอีกที่นอกจากเป็นการตลาดแบบเรจเบสมันมีอย่างอื่นอีกไหมเฮดเบสนี่ไหมเฮดเบสมันก็มีมาเรื่อยๆนะหลักๆก็เป็นพวกสาวโอลิแฟนแหละอันนี้เซ็กซ์ที่ไปออกรายการถ้าดูแบบว่าจากต่างชาติอ่ะมันใช้เลดเบสหรือเฮดเบสประมาณนี้ก็คือไปออกรายการแนวแมมินิสแนวเลดพิวแต่ว่าเป็นสาวโอลิแฟนแล้วก็ให้ผู้ชายมาด่าแต่สุดท้ายก็ได้ exposure แล้วก็มีคนไป subscribe โอลิแฟนก็ได้เงินมันก็เป็นการตลาดอย่างหนึ่งช่องต่างประเทศอ่ะมีเห็นประมาณ 2-3 ช่องใหญ่ๆที่มันจะเป็นแบบผู้ชาย 2-3 คนแล้วเอาผู้หญิงโอลิแฟนมานั่งแบบว่าเป็น10 คนเลยชื่อช่องอะไรกูจำไม่ได้แล้ว whatever หรืออะไรสักอย่างที่เอา whatever เนี่ยประจำมันคือการตลาดใช้แบบความเกลียดชังของคนเข้ามาด่าผู้ชายมันก็เข้ามาด่าแต่ถามว่าสุดท้ายแม่งก็เข้าไปดูโอลิแฟนแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็ไปว่ากับลูกผู้หญิงที่แม่งด่าแหละ อันนี้คือสเกลแบบระดับโลกเลยแล้วถ้าเกิดว่าเราคุยกับอีกข่าวหนึ่งเปรียบเทียบอันนี้ของพี่กิจจิรโต้จบแล้วนะก็ไอเรื่องอุบัติเหตุแก้วแตกผมขอไม่พูดถึงแล้วกันผมว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกธุรกิจไอเรื่องแบบนี้นี่มันก็ไม่ได้พูดว่าแบบเป็นความผิดของแบรนด์เขาอะก็เป็นข่าวดังแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญแล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูอีกข่าวนึงให้วงน้องแอลลี่น้องแอลลี่ต่ำกว่า500,000แขนไม่ได้จับเนี่ยโหอย่างนี้นี่น้องแอลเรจเบสนี่น่าจะสวยระดับแบบว่าโหต้องเรือรบ10,000 ลำแล้วไหมเนี่ยพี่บัวประชดนะนี่รู้เลยเฮียดูออกเลยเจนเอ้าก็ผมไม่รู้หน้าตาเขาเป็นยังไงอะถ้าแบบ500,000แขนยังไม่ได้จับมึงต้องสวยระดับไหนเอ้าไม่จำเป็นเหรอคนนี่มันจะแบบขอมีรีเควสหนุ่มแบบเดือนละ500,000อ่ะกูต้องสวยเหรอกูเป็นผู้หญิงที่สง่างามและสวยจากภายในกูขอหนุ่มเงินเดือน500,000ไม่ได้ทำไมต้องเป็นคนสวยวะอ๋อก็จริงๆก็ได้นะได้ปะล่ะแบบกูจะขอแบบรีเควสผู้หญิงที่แบบเงินเดือนละ50 ล้านกูก็ขอได้ก็ขอได้แล้วก็มึงอยากจะแบบว่ามึงอยากจะเพ้อมึงอยากจะหลอนแล้วมึงจะขอแล้วมึงก็ขอเดี๋ยวได้ป่ะก็ใช่ไงแต่คนอื่นก็จะบอกว่ามึงตื่นก่อนไงก็ขอได้ก็ไม่ผิดแต่คนอื่นมันก็จะบอกมึงตื่นก่อนไหมคนอื่นมันก็พูดไม่ผิดป่ะล่ะก็ไม่ผิดงั้นอ่ะก็ไม่ผิดไงไม่คำถามที่ผมมาถามคือว่าอย่างกรณีของน้องแอลลี่เนี่ยพี่บ่งดูลักษณะการให้ข้อมูลของเขาจริงหรือแกล้งหรือมาร์เก็ตติ้งอย่างเงี้ยดูยากแล้วไอ้ที่มันเริ่มยากแล้วว่าสมัยนี้มันจะต้องเสพสื่อมันต้องทำดูไงวะพี่บ่งผมยังไม่เห็นหน้าน้องเขาด้วยเลยมันก็เลยมันประกอบการตัดสินใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะถ้าน้องเขาแบบระดับนางแบบวิกตอเรียมันก็น้องเขาอาจจะคิดอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าถ้าน้องเขาแบบว่าไม่ได้ถึงระดับนั้นแล้วพูดแบบนี้อาจจะแบบเป็นแค่แบบการเรียก engage หรือเปล่าแต่เท่าที่ผมเติบโตมาเนี่ยไม่ต้องหน้าวิกตอเรียแต่ว่าคิดว่าตัวเองเป็นวิกตอเรียก็มีเยอะนะพี่ผู้เชี่ยมันหลอนไอ้สัตว์มึงเคยเจอคนหลอนไหมผู้ชายก็เป็นบางคนมันก็นึกว่าตัวเองมันไงก็ถ้าอย่างนั้นก็ต้องบอกเขาหน่อยว่าแบบอันนี้อาจจะต้องตื่นก่อนหลอนนะน้องแอลลี่หลอนไม่รู้ไงผมไม่รู้ไงก็มันขึ้นอยู่กับหน้าตาเขาอะสุดท้ายมันก็ beauty standard อะพี่บิ๊กโหก็คือเขาพูดกันมาตั้งแต่สมัยอากงอาม่าแล้วว่าผู้ชายมีซับเป็นรูปผู้หญิงมีรูปเป็นซับอะมันก็เรื่องเดียวกันมันก็ beauty standard อะใช่ไหมมันก็เป็นข้อเท็จจริงคือก่อนหน้านี้มันจะโวแค่ไหนจะมาบอกว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงแต่ละคนต้องสวยจากภายในมีความสวยในแบบของตัวเองนะไอ้เชี่ยพวกนี้ก็คือพวกที่แม่งแบบว่าวันๆเอาแต่แดกแล้วก็ไม่ยอมเข้ายิมอ่ะแต่ว่าพอปากกาแบบโอซิมปิกมาปุ๊บแม่งก็ไม่มีความสวยในแบบของตัวเองแล้วก็แม่งก็ปรับแม่งก็อยากให้ผอมกันหมดอ่ะแม่งก็อยากจะสวยกันหมดบอกว่าแบบไอ้เชี่ยชีวิตนึงกูเกิดมากูมีตังค์อ่ะกูหาเงินกูก็อยากสวยอ่ะ beauty standard แม่งก็กลับมาทันที
ราะฉะนั้นจะมาเถียงในโลกนี้ไม่มี beauty standard เนี่ยผมว่าก็คุณอาจจะต้องตื่นก่อนก็เรียกว่าน่าจะมีความอาจจะแบบว่าความคิดค่อนข้างแปลกสักเล็กน้อยถึงการพูดจาอะไรเงี้ยออกมานะแต่ไม่รู้ว่าเบสหรือเปล่าดูยากอะแต่ว่าเป็นที่พูดถึงอยู่พอสมควรพี่วงซึ่งผมก็จะให้คำแนะไม่ใช่คำแนะนำให้ความเห็นเหมือนเดิมตอนที่ดูคุณอุ้ม Coffee Date อะคือคุณอยากได้อะไรคุณอยากได้ไม่มีปัญหาหรอกแต่เทคนิคการสื่อสารมันก็ส่วนหนึ่งว่ามันทำออกไปแล้วมันแบบว่าย้อนกลับหาคุณยังไงเชี่ย เงินเดือน500,000หรือยังพี่บวง โอ้จับแขนนะ เคยถึงแค่เดือนเดียวได้จับไหม เฮ้ยถึงเดือนเดียวได้ด้วยเหรอวะไม่ได้นะ อ๋อไม่ได้เหรอมันต้องถึงทุกเดือนใช่ไหม เดือนเดียวมันถือว่า เดื ลั อน ค เดียวไม่ กี้ ได้ มันงานก้อนใหญ่ไม่นับ อ๋อโอเคโอเค ดูได้แต่นิ้วตีนนะพี่บวงถ้าเกิดเดือนเดียวอ่ะ ใช่หรอ นิ้วก้อยเอาไปดิ โอ้งั้นไม่เป็นไรก็ได้ เป็นผู้ชายชั้นต่ำนะพี่บวงเงินเดือนมึงน้อยไม่มีค่า What the fuck แล้วอย่างกรณีของพี่โตนี่พี่บวงว่าเลดเบสหรือของจริง กรณีพี่โตน่าจะของจริงนะ แอลลี่พี่บวงบอกเลดเบสแต่พี่โตของจริงเหรอ เอ้ยผมว่าพี่โตเขาไม่น่าจะเอาเรื่องศาสนามาเลดเบสนะ อ้าวทำไมคนมันก็เล ผ ด ม เบ คิ ส ดว่าน่าจะของจริงเขาน่าจะมีความศรัทธา มันก็เบสได้หมดพี่บวงเนี่ยมันอยากจะเบสอะไรมันก็เบสได้หมดอะ ไม่รู้ดิ พูดยากว่ะ เออ แต่อยากให้พี่บงเนี่ยสุดท้ายนะคือ ผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ดูไม่ค่อยแฮปปี้กับการตลาดที่มันเหมือนกับหากินกับความรู้สึกของคน แล้วก็ทำให้ผู้อื่นต้องแบบว่าโดนรบกวนจิตใจอะไรเงี้ยแต่ว่าสังคมอีกส่วนหนึ่งก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นหนึ่งในท็อปิกที่มันเหมือนยังไม่ได้มีการฟันขาดเคลียร์พี่บงว่า วิธีการมันดูไม่ค่อยมีมารยาทเลยว่ะแต่สังคมก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไรขนาดนั้นซึ่งโอเคผมเห็นหม่อมปื้มเขาออกมาเตือนว่าไอการเลดเบสมันก็มีศิลปะของมันอยู่ว่ามึงเลดกับความคิดยังไงแต่ว่ามึงไม่ไปสร้างเรื่องเพอร์ซันอลกับคนที่ฟังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเส้นของการเบสด้วยไหมอะไรเงี้ยผมไม่รู้พี่บวงมองเรื่องนี้ว่ามันยังไงไหมหรือพี่บวงอยู่แบบฝั่งเลดเบส100%เลยหรือยังไง ก็ผมว่าสุดท้ายมันก็ต้องจบที่ความรุนแรง what ไม่ใช่ขายไอติมต้องจบความรุนแรงได้เหรอ หมายถึงถ้าพูดกันในเชิงของการแบบว่าใช้เลดเบสถ้าเราลองดูสถานการณ์ในหลาย ๆ สถานการณ์มันก็มีสถานการณ์ที่จบด้วยความรุนแรงนะ อย่างถ้าให้พูดแล้วจำกันได้เลยก็คือตอนที่คริสล็อกโดนวิลสมิธตบหน้ากลางงานใช่ไหมออสการ์มันก็คือการเลดเบสป่ะคือ ฮะ มึงไปแซวเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นแคตตากรีหนึ่งของการเลดเบสใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยว มึงไปแซวเมียวิลสมิธ ผมว่าอันนี้ผมอาจจะมองต่างกับพี่โบเล็กน้อย ผมคิดว่าสิ่งที่คริสร็อกทำเนี่ยไม่ใช่เลจเบสเลยนะ เพราะว่า เจตนาในการที่ทำให้วิลสมิธโกรธมันไม่มีเว้ยมันเป็นการแซวเล่นมุกตลกเฉยๆมันเป็นการแซวอะกูไม่ได้ต้องการให้ไอ้ขี้นี่มาต่อยกูนะแต่ว่าไอ้ขี้นี่เสือกฟิลขาดเองอะในความรู้สึกกูที่กูดูสถานการณ์นั้นย้อนไป2 ปี ผมว่ามันก็อยู่ในแคตตากรีเดียวกันมันเหมือนกับตอนที่ผมพูดถึงศาสนาอิสลามอ่ะผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าทำให้ใครมาโกรธนะแต่สุดท้ายมันก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบมึงก็ระวังตัวไว้หน่อยอะไรเงี้ย คือบางทีมันไม่ได้มาเป็นในรูปแบบของการถึงเนื้อถึงตัวเป็นความรุนแรงแบบที่เข้ามาที่หน้าเลยแต่มันก็คือเทรดมันก็คือการแบบพูดจาข่มขู่มันก็คือรูปแบบใกล้ๆกันผมว่านี่มันก็เป็นความอันตรายจากการเลดเบสแหละทั้งที่ตั้งใจและที่ไม่ตั้งใจ อืม คุณจะบอกว่ามันไม่ตั้งใจก็ได้แต่มันมีคนรีแอคไงนึกออกใช่ไหมมันก็ผมว่ามันก็เลยถือว่ารวมอยู่ในแคตตากรีเดียวกันอะ อ๋อพี่บวงรวมนะผมอาจจะมองแยกผมเลยไม่ได้คิดว่ามันเป็นเหมือนกันนะผมส่วนตัวผมเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นของร้อน ทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมาร์เก็ตติ้งโดยใช้อคติทางการเมือง ความเชื่อความเศร้า ความโลภอะไรพวกเนี้ยมันเป็น tools ที่ได้ผลดีแต่ใช้ยาก แล้วมี backfire สูงต่อตัวคนใช้ แล้วก็มีผลกระทบทางอ้อมต่อสังคมโดยรวมในความคิดผมอะแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าคนอะมันจะมาเลือกใช้ยังไงด้วยจุดประสงค์อะไร
แล้วผมในฐานะของคนที่มองเข้าไปก็จะเพอร์ซีฟไปอีกแบบนึงว่าอ๋อแบบนี้ผมโอเคนะแบบนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างไม่ค่อยมีมารยาทแล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของมึงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเป็นเลดเบทที่ไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่ แต่มันพูดยากพี่วงอะไรเงี้ย ใช่ผมว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นอาร์ตฟอร์มอย่างหนึ่งแหละ อาร์ต ที่ ฟอร์มอย่างหนึ่ง มันเป็นอาร์ตฟอร์มอย่างนี้ที่มาสเตอร์ยากมาก แล้วก็มันเหมือนสำหรับผมมันเหมือนแบบว่าศาสตร์มืดนั่นแหละ ก็คือมึงใช้ผิดวิธีมันก็ของมันก็ย้อนเข้าตัว มันก็คือความรุนแรงที่กลับมาหามึง เนี่ย ในมุมมองของผมนะผมมองแบบนั้น เราพูดตัวอย่างเนี่ยคำว่า rage bait ที่เราเห็นเยอะที่สุด ในยุคสมัยเอาปี 2026 นี้ก็ได้ก็คือคนที่มันชอบทำเพจข่าวปลอมไม่บวงเพจที่เป็นเฟกนิวอะแล้วเป็นเฟกนิวที่มึงอ่านแล้วมึงปี๊ดแตกเลยข่าวแบบไอ้ที่นี่ไปปีไอ้นู่นไปฆ่าไอ้นี่เกิดระเบิดแล้วไอ้นู่นอะไรเงี้ยการที่มึงทำเฟกนิวมึงผลิตสื่อข่าวปลอม แล้วเป็นข่าวปลอมที่สร้างความตื่นตระหนกหรือความโกรธให้ผู้คนและให้ผู้คนแชร์ต่อ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในรูปแบบของ rage bait ที่มันแย่มากคือมันเป็นการ rage bait แบบบิดเบือนข้อเท็จจริงด้วยพี่บวงก็ไม่ดี ใช่ปะล่ะหรือว่ามันจะมองว่าก็เป็นเทคนิคหนึ่งมันก็ไม่ได้อะถ้าเกิดว่ามึงถึงขั้นทำเฟกนิวเพื่อตกความโมโหของผู้คนใช้เป็นเงินเปลี่ยนเป็นเงินของมึง อย่างกร มัน ณี ก็จริงนะ ใช่ไหมเพื่อผมไปกดถามไอเฮีย ChatGPT นะว่าเฮียเรดเบดมันมีเส้นป่าววะเพราะว่ามันดูเป็นเรื่องที่มันอย่างที่วงบอกมันพอมันใช้อาร์ตฟอร์มปุ๊บเนี่ยเส้นมันไม่มีแล้วไอ ChatGPT มันก็โยนมาให้ง่ายๆ5 ข้อว่าคุณก็ต้องดูนะเรดเบดคุณอ่ะคุณสร้างความโกรธเนี่ยคุณสร้างความโกรธไปที่ไอเดีย เพื่อให้เกิดการถกเถียงหรือว่ามันเป็นความโกรธเพราะคุณไปล้อไปดูหมิ่นไปดูถูกคนอื่นอันนี้คือข้อที่1ข้อที่2คือมันเป็นการเลดเบสที่กระตุ้นการถกเถียงหรือกระตุ้นความเกลียดชังก็สามารถพิจารณาได้3ข้อเท็จจริงหรือบิดเบือน4ความรู้สึกคนดูภายหลังเมื่อรับรู้เจตนาของผู้สื่อเนี่ยว่าระหว่างมึงเป็นแบบนี้จริงๆกับมึง acting หลอกกูเพราะมึงทำ marketing เนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกแตกต่างกันว่ามึงเป็นคนมี art of marketing หรือมึงเป็นคนส้นตีนแล้วก็อันสุดท้ายภาพลักษณ์แบรนด์ยังดีอยู่ไหมยังไปต่อได้ไหมหรือว่าพอได้แค่ระยะสั้นปุ๊บพอกลางปุ๊บวูบเลยแล้วยาวนี่ดับเลยก็อันนี้เป็น criteria ของ rage bait marketing ของ ChatGPT คือสำหรับผมผมมองว่าผมแบ่งเส้นคือการตั้งคำถามบนความเป็นจริงคือถ้าสมมติว่าคุณจะตั้งคำถามที่มันฟังดูแบบมันยั่วอารมณ์อะไรก็ตามแต่ว่ามันยังตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงและเหตุผลนะผมเฉยๆนะผมถือว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันบิดเบือนข้อเท็จจริงอันนั้นเป็นปัญหาในมุมของผมนะไม่ว่าจะเป็นใครทำก็ตามเพราะว่าผมว่าถ้าสมมุติว่าข้อเท็จจริงมันถูกบิดเบือนไปแล้วเหตุและผลที่ตามมาจากสิ่งที่ถูกบิดเบือนไปมันก็จะไม่ใช่เหตุและผลที่มันมีน้ำหนักแล้วคนมันก็จะเข้าใจผิดไปอีกไงอันนี้เป็นปัญหาคือเรื่องของความเข้าใจผิดแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันคือการตั้งคำถามจากหัวข้อที่เป็นข้อเท็จจริงมาไม่ได้เปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงถึงแม้ว่าคำถามมันจะฟังดูแบบว่ากวนส้นตีนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในมุมนึงมันก็เป็นการทำให้เกิดข้อสงสัยไงว่าเรามองในมุมนี้ได้ไหมคือบางทีเราอาจจะไม่สามารถมองได้ในทุกมุมมันก็ต้องใช้หลายๆคนมองคนละมุมแล้วเราก็มาแบ่งปันมุมมองกันผมว่าตรงนั้นมันก็ยังโอเคแต่ความยากในปัจจุบันก็คือมันยากตรงที่เราจะเช็คยังไงว่าอันไหนแม่งเป็นข้อเท็จจริงอันไหนแม่งเป็นสิ่งที่ถูกปั่นขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็ยังตรงนี้มันก็เป็นอีกชั้นหนึ่งของความยากโดยเฉพาะปัจจุบันมันมี AI ที่แม่งแบบสามารถผลิตข้อมูลที่มันเป็นเฟกนิวออกมาได้ไวด้วยเรื่องของความไวในการผลิตข้อมูลเฟกนิวออกมามันก็เป็นสิ่งสำคัญที่เทคโนโลยีในปัจจุบันมันทำได้ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะด้วยก็เป็นปัญหาอีกเลเยอร์หนึ่งอีกคือเดี๋ยวนี้ปัญหามันมีหลายชั้นไปหมดจบเรื่องพิกิจไอติมเจลาโต้กับมาร์เก็ตติ้งยั่วยุซึ่งตอนนี้ก็น่าจะใกล้หมดเทรนด์แล้วผมว่ามันเริ่มซาละมันเริ่มหมดแล้วมันถูกเปิดแผลเปิดอะไรความจริงออกมาทุกสิ่งทุกอย่าง ยังไม่ได้แดกเลยเชื่อที่หาที่สุดน่าจะเป็นโพสต์ของมาชามั้งพี่มาชาอันไหนวะไม่เห็นไหมมันคือเมื่อก่อนเขาเคยคบกันถ้าผมจำไม่ผิดเขาเคยคบกันแล้วมันเป็น
เมื่อก่อนแล้วที่แบบว่าอะไรอะฟักยู อย่ามาเจอกันอีกเลยชาติหน้าถุยพี่บิ๊กเห็นโพสต์ปะ ไม่เห็นพี่บวกอธิบายมุกให้ฟังหน่อย มันยังไงนะ คือมันเป็นโพสต์เก่ามากๆเลยเว้ยที่แบบว่าตอนที่มาชากับกิจเขาคบกันแล้วเขาก็เลิกกันแล้วเหมือน อ๋อ มาชาเขาก็แบบโพสต์ด่ากิจอะไรเงี้ยโพสต์แบบโพสต์เก่ามากแล้ว อ่า แล้วก็เป็นที่มาของคำว่าผู้ชายห่วยๆอะเพลงผู้ชายห่วยๆอะคือพี่มาชาเขาแต่งให้พี่กิจเหรอผมไม่รู้เหมือนกันฮะ เลอใช่ปะเนี่ย เพลงผู้ชายห่ เนี่ วย ย ๆน่าจะแต่ง เพลงผู้ชายห่วยๆน่าจะแต่งให้ใช่ เชยก็คือ แสดงว่าพี่กินแม่งเป็นอย่างนี้จริงๆนะมันไม่ได้แบบไม่ได้แกล้งไอ้เหี้ย ไอ้ล่าสุดมันมีคลิปของวันนี้เลยที่แบบว่ามึงเห็นปะที่เขาจะตักให้นักข่าวชิม แต่เขาเลียก่อน เออ คืออันเนี้ยกูเริ่มงงแล้วว่าแบบไอ้เชี่ยมันไม่ใช่แค่ตั้งใจเลดเบสแล้วปะวะคือมึงไม่โอเคปะวะ สมอง เพราะก่อน มีปัญ หน้า หา เนี่ย เหรอ แม่งทุกคลิปที่เขาทำอ่ะจะมีคนคอมเมนต์ว่าแบบทำไมไม่ใส่ผ้าปิดปาก ม คือเวลาพูดแล้วละอองมันไม่ลงไปในไอติมเหรอ ม แล้วเขาก็ไม่ตอบทั้งที่แบบคอมเมนต์อื่นเขาจะตอบแบบเฟียสมาก แต่ว่าอันนี้ไม่เคยตอบเลย คือกูงงว่าแบบไอ้เชี่ยเรื่องฟู้ดเซฟตี้คือมึงไม่เอาเลยเหรออันนี้แม่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้กูรู้สึกว่าแบบหรือว่าจริงๆแม่งไม่ได้วางแผนวะหรือว่าจริงๆสมองข้างในถ้าซูมเข้าไปก็มีแบบลิงถือฉาบแป๊ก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 อยู่เงี้ย ไอ้เหี้ยกูนึกถึงตอนไอ้คานเยพี่บอกตอนนี้คานเยแม่งหลอนๆอ่ะแล้วแบบว่าแม่งปริ้นเสื้อนาซีแม่งด่าแบบว่ากูwhite life matter เหี้ยแล้วแม่งหลอนจัดอ่ะกูนึกถึงสภาพนั้นเลยคือ ตัวตนมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าหลักๆอะหนักๆคือมันป่วยไอ้เหี้ย มันหลอนจัดแล้วอ่ะมันก็เลยเป็นสภาพนั้นแต่ผมไม่รู้พี่กิ๊กก็ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน บางทีเราอาจจะแบบว่า เรียกว่ายกเขาสูงเกินอ่ะ ยก โอ้ เขาสูง พี่กิจ เกิน แม่งน่าจะแบบว่าวางแผนนะจริงๆไม่ใช่ จริงๆแล้วอาจ จ จะ ริงๆ เป็ ยั น ง แค่ เลียไอติมแล้วให้คนอื่นชิมอยู่เลย จริงๆแล้วก็อาจจะเป็นแค่อีกหนึ่งตัวอย่างสังคมไทยที่มีความสามารถนะฮะแต่ว่าไม่ได้เอาไปพัฒนาในส่วนที่ควรจะพัฒนาให้มันแบบอย่างเหมาะสม ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ แปลกๆหน่อยนะก็แล้วแต่ความชอบของทุกคนแล้วกันนะไอ้เชี่ยเล็กๆน้อยๆไอติมก็อย่าไปคิดมากนะสนุกสนานคุยกันไปจอยชอบกินอะไรก็กินไปอืม แล้วอีกข่าวหนึ่งพี่บวงถามความเห็นหน่อย อันนี้เล็กน้อยข่าวจันเบียร์ที่เขาโดนไฟแบ็กจากข่าวอะไรว่าเขาไปคอมเมนต์เรื่องอะไรนะ ไอเรื่องไฟไหม้โรงเบียร์นาลาดพร้าวไง อาจารย์ ที่ เบี มั ย น ร์ มีคนมาถกเถียงกันว่าการที่มีเงินเยียวยาจากรัฐบาลไปถึงผู้เสียชี เรา วิต คุยไป เนี่ แล้ ยว เราคุยไปแล้ว ยังไงเราพูดไปแล้ว แต่ว่าอาจารย์เบียร์มาพูดถึงเรื่องนี้ด้วย า ก็เลยโดนแบ็คไฟร์ไปโดนแบ็คแลชไปประมาณว่าแบบมึงศึกษาทำแต่มึงมีความคิดแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากมาถามพี่บวกประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นอาจารย์เบียร์แต่เป็นคำพูดที่มีเขาเขียนตอบโต้กับประโยคที่ว่าธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจ ไอ้ธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจอ่ะมันเป็นคำของจานแดงใช่ปะ ใช่ ซึ่งถ้าสมมุติว่าไปดูคลิปจานแดงที่เขาสอนทั้งหมดอ่ะผมพอเข้าใจได้ว่าโอเคเขาพรีเซนต์ตัวเองมาเป็นแบบนี้ แต่ของจานเบียร์เขาพรีเซนต์ว่าคุณต้องยึดมั่นในศาสนาพุทธ แล้วก็ในหลักคำสอนของพุทธศาสนาใช่ปะก็คือคัมภีร์พระไตรปิฎกแต่เอาง่ายๆนะพี่บิ๊กคือเขาพูดจาสถุนจัด ซึ่งไอ้พูดจาสถุนจัดเนี่ยผมไม่ว่าอะไรนะ แต่คุณจะบอกว่าต้องนับถือต้องแบบถือศีลน่ะพูดจาสถุนพูดจาหมาเนี่ยมันผิดศีลไอ้มุสานะพี่บิ๊กรู้ป่ะ จะรู้คุณพูดจา มุสาวาทามันไม่ได้แค่แบบว่า เออ มุสาวาทาไม่ได้แค่พูดโกหกนะ อืม คือมึงพูดแบบว่ามึงพูดด่าคนอื่นมึงพูดแบบไม่มีมารยาทอ่ะก็ถือว่าผิดมุสา ซึ่งกูไม่ได้นับถือไงกูพูดได้ แต่มึงอ่ะบอกให้คนอื่นนับถือ แต่มึงพูดจาหมามันก็แบบเดียวกันกับที่กูพูดถึงพี่โตเขาไปแล้วอ่ะ คือบางทีอ่ะมึงทำตัวแบบมึงดูดบุหรี่แล้วมึงก็แบบว่าบ้วนน้ำลายลงพื้นแล้วมึงอย่าบอกคนอื่นดูดบุหรี่ กูยังพอเข้าใจได้นะคือมนุษย์แม่งมีข้อผิดพลาด แต่ถ้ามึงจะเอาเรื่องราวที่มันเป็นดิวินิตี้เรื่องราวที่มันเป็นความศักดิ์สิทธิ์มาชูอ่ะแล้วมึงจะเผยแพร่กูว่าอันนี้มึงต้อง ทำได้ก่อน มึงต้องทำได้ก่อนใช่ มันอารมณ์แบบว่ามึงโกนหัว แล้วมึงก็แบบว่าใส่ผ้าเหลือง แล้วมึงก็ดูดม้าแล้วมึงก็เด้าสีกานึกออกปะมันอารมณ์นั้นนะคือมันไม่ได้เว้ยถ้ามึงจะเป็นพระมึงก็ต้องละทางโลกก่อน
มึงจะทำตัวแบบคนทั้งโลกมึงก็ไม่ต้องนับถือแค่นั้นอ่ะ คือ ๆ พี่บงจะบอกว่า ความกักขระของอาจารย์เบียร์กับของอาจารย์แดงนี่ไม่เหมือนกัน ใช่อาจารย์แดงเขาไม่ได้พรีเซนต์ว่าแบบต้องนับถือ แบบว่าพระพุทธเจ้าหรือว่าต้องทำตามศีลอะไรอย่างนี้คือเขามาแบบเพียวๆแล้วว่าแบบไม่ใช่เขาดีไลฟ์มาจากอันนี้กูไม่รู้นะว่าเขาตั้งใจยังไง แต่กูฟังเขาแล้วกูพยายามจับที่เขาจะสื่อได้ประมาณนี้ว่าเขาดีไลฟ์มาจากศาสนาพุทธเลยว่าธรรมะแท้จริงๆอ่ะมันไม่มีการแบบปลอบประโลมใครอ่ะคือมันมาแบบเพียวๆเป็น raw power มึงนึกออกไหม มันก็ ซึ่ง มาในรูปแบบของความหยะแหยงความแบบว่าต่ำซามบ้างแต่มันคือความจริงอะไรเงี้ยในมุมที่เขาจะสื่ออะ มันมีคนเขาวิจารณ์ไงว่าการที่อาจารย์เบียร์ใช้เทคนิคพูดจาแบบกะขระแบบนี้เนี่ย แล้วมีคนมาอ้างว่าธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วธรรมะเนี่ยมันต้องมีความอ่อนโยนในการเข้าถึงผู้คนในการปลอบประโลมแล้วก็ให้ความจริง มันก็ต้องมาควบคู่กันด้วยเขาก็เลยเหมือนเขียนประมาณว่าธรรมะแท้มันต้องปลอบใจได้ในระดับหนึ่งไอ้คำว่าไม่มีคำปลอบใจเนี่ยไม่ใช่ธรรมะที่แท้จริงพี่วงเห็นต่างเลยเห็นขัดยังไงกับประเด็นนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นส่วนที่น่าสนใจนะว่า เราแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธหรือเคยเป็นชาวพุทธหรือเคยผ่านศึกษาศาสนาพุทธมาเนี่ย เรามองคำว่าธรรมะต่างกันขนาดไหนวะ ก็คือธรรมะแท้มันต้องปลอบประโลมคนบ้างใช่ไหมแต่ว่าถ้ามึงไปอ่านพระไตรปิฎกก็คือมันมีการเวียนว่ายตายเกิด ถ้ามึงทำไม่ดีมึงก็ไปเกิดเป็นเปรตอันนี้ปลอบใจไหมหรือว่าต่อให้มึงทำดีแค่ไหนมึงก็ได้ขึ้นแค่สวรรค์แล้วมึงก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ ถ้าสมมุติว่ามึงอยากจะหลุดพ้นมึงอยากจะปรินิพพานมึงต้องทำบุญสะสมไม่รู้กี่ชาติ อันนี้เรียกว่าปลอบใจไหม ไม่ อันเนี้ย พอใจ ก็จากพระไตรปิฎกอะแค่กูคิดกูก็ท้อแล้วไอ้เฮียกูต้องทำตัวดีกี่ชาติ แค่ชาตินี้เนี่ยเอาแค่ว่าแบบว่า แค่วันนี้ กูว่ากูก็ทำบาปไปเยอะแล้ว พี่วงทำบาปไปเยอะแล้ววันเนี้ย แล้วมึงกูถ้าสมมุติว่ากูชักว่ากูว่ามันก็ถือว่าเป็นบาปแล้ว หรือกูพูดคำหยาบแม่งก็ถือว่าเป็นบาปแล้ว ถ้ากูเชื่อมั่นในที่พระไตรปิฎกมันเขียนถูกปะล่ะ อ่า ไอ้เชี่ยแล้วกูต้องทำดีกี่ชาติว่ากูถึงจะหลุดพ้น อันนี้ธรรมะแท้เลยจากในพระไตรปิฎกเลยเนี่ย หรือมึงจะบอกว่าพระไตรปิฎกปลอมอีกแม่งก็โอ้โหทีนี้แม่งก็เถียงกันไม่จบแล้ว ว่าอันไหนแม่งของจริงอีก ธรร ทีนี้ มะ มึงไม่รู้เลยว่าแม่งปลอบใจจริงหรือเปล่าธรรมะแท้ แล้วธรรมะคืออะไรพี่วง มันก็ จริงๆมันก็เป็นแค่แบบว่ากุศโลบายของคนสมัยก่อนแหละ ที่แบบว่าใช้ในการปกครองคนอ่ะ คือผมอะตอนที่เห็นดราม่านี้เนี่ย ไอ้คำว่าธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจอะสิ่งที่ผมทำอย่างแรกคือผมเข้า Google ก่อนแล้วผมพิมพ์ว่าไอ้เชี่ยอะไรคือธรรมะวะแล้วธรรมะที่มันออกมาจากคำสรุปจาก AI ที่แบบประมวลข้อมูลศาสนาพุทธจากทั่วโลกแล้วอะแม่งกัดออกมาให้กูว่าธรรมะก็คือความเป็นจริงจากธรรมชาติ หรือคำสอนของพระพุทธเจ้าหมายความว่าเขาเอาความเป็นจริงที่เกิดในธรรมชาติเนี่ยซึ่งอันเนี้ยธรรมชาติ อันเนี้ยของจริง เอาไปรวมว่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยรวมกันเป็นธรรมะมีทั้งปนกันไหมกูก็เลยงงว่า ไอ้เชี่ยมันคิดอย่างนั้นเหรอวะเพราะว่าสำหรับกูอะคำสอนหรือว่าเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกมันมีเรื่องแต่งเยอะไงมันต่างกับธรรม เนี่ย ชาติ ที่ นะ กู เว้ย แม่งมากแล้วบวงไม่รู้เรื่องพุทธก็อย่ามาพูดข้อมูลผิดๆแบบนี้เรียกว่าศึกษาไม่จริง พี่วง ปรินิพพานต้องทำบุญโคตรมั่วไปศึกษาก่อนพูดเถอะ ก็ถ้าสมมุติผมพูดมั่วแล้วคุณรู้อะทำไมคุณไม่พิมพ์มาเลยวะทำไมคุณต้องไล่ผมไปศึกษา ถ้าคุณรู้จริงถ้าคุณบอกว่าผมของปลอมคุณพิมพ์มาเลย เสียเวลามาพิมพ์ทำไมว่าผมมั่ว เอ้ยบวกของปลอมใหม่ๆซัด เออ ไอ้หน่วยเฮีย แล้วไอ้ตอนเด็กๆที่เขาสอนกันในโรงเรียนน่ะ หรือว่าสอนกันตามวัดอะว่ากว่าพระพุทธเจ้าจะเกิดชาตินี้อะ แม่งเกิดมาแล้วกี่ชาติทำบุญมาแล้วกี่ชาติ อันนั้นของปลอมหมด แล้วของจริงมาจากไหนอะอันไหนของจริงทีเนี้ยแม่งสอนกันทั้งประเทศอะไม่ศึกษาพี่วงไม่ศึกษาเลยมึงไม่รู้เหรอต้องทำบุญก่อนขึ้นสวรรค์นะเว้ย พวกแม่งสอนมาแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆอะ เอาไหมอ่ะ แล้วคือมันสอนมาแบบนี้กูรับข้อมูลมาแบบนี้ ไม่เรียกว่ากูศึกษาเหรอ ไม่มึง การ ผิ ศึ ด กษาก็คือกูไปฟังคนที่มันรู้มันพูดให้กูฟังปะกูก็ศึกษาแล้วไง มึงฟังผิดคนน่ะ คนนั้นมันมั่วไอ้เฮียมึงฟังกูดิไอ้สัส ยาวเลย มึงต้องฟังกู โอ้โห สำนักกูนะ เออ ของกูมีปีกนะของมึงมีปีกเปล่าฟังสำนักมึงอะ What the fuck อะไรวะเนี่ย ทีนี้มันก็งงแล้วเนี่ยมันก็ผมถึงได้บอกไงมันก็วนกลับมาแล้วอ้าวแล้วอันไหนของจริงอ้าวแล้วอันไหนธรรมะแท้
ไม่จบไม่สิ้นหรอกใช่ไหม สรุป สุ ว่า ดท้ายมันขึ้นอยู่กับว่าคุณชูอะไร แล้วคุณทำแบบนั้นจริงหรือเปล่า ก็คุณชูสิ่งนี้ขึ้นมาเหนือหัว แต่คุณทำเองไม่ได้ คนมันก็มองโบแค่นั้นน่ะ หรือแบบคุณไปบอกก็แบบโอ้ก็ในพระไตรปิฎกบอกว่ามี UFO พี่บุ๋มยังไม่ศึกษานะโดนนะอย่างเงี้ยกูบอกเลยโดนแขวนนะชัยธวัฒน์พิเชษฐ์ศิริพรอายุ36 ปี เสียเวลาไอ้เหี้ยกูเอาเวลาไปชักว่าวดีกว่า โอเค สรุปว่าเรื่องนี้ธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจพี่บวงยังมองเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง อืม จบไปนะฮะดราม่าต่างๆมากมายผมขออนุญาตอัปเดตข่าวเล็กๆน้อยๆนะเพื่อเป็นการปิดสิ้นอาทิตย์นี้จริงๆไม่มีข่าวน่าสนใจ2ข่าวที่ผมอยากจะอ่านแต่ผมไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าคือข่าวแอนดูเทสกับข่าวของ JK Rowling ที่ตอนนี้กำลังบวกสับมันอยู่ที่อังกฤษรู้พี่บงเห็นป่ะพี่บงอยากเอาเรื่องมาข่าวอะไรพี่บงให้ผมอ่านข่าวหน่อยข่าวต่างประเทศแล้วเราข่าวต่างประเทศมั้ง ได้ ระหว่างแอนดรูเทสกับ JK Rowling พี่บงจะไปข่าวไหน ไป JK Rowling ก็ได้ ไอ้ดูเทปมันโดนจับแล้วเนี่ย ก็ใช่ไงข่าวโดนจับอะเป็นเรื่องใหญ่ปะล่ะ เขาหนีจากโรมาเนียมาตั้งนานบินไปบินมา แล้วก็บอกว่า โอ้ยไอ้พวกรัฐถึงเนี้ยมันกลัวคนอย่างผมกลัวแบบว่าชายชาตรีอะที่ผมพูดความจริงพวกนี้มันก็สั่นกลัวก็เลยต้องพยายามหาเรื่องมาจับผมก็เลย บอกว่าไปหาผู้หญิงให้บริการมาแบบว่ามาฟ้องความเท็จว่าผมใช้บริการพวกเธออะไรประมาณนี้อันนี้คือคำแก้ต่างเขาใช่ไหมมันไม่มีเรื่องอะไรไม่ห่วงเรื่องของแอนดรูเทสอะ ไม่แต่ว่าทางรัฐบาลมันมีแบบว่าพวกหลักฐานข้อมูลที่เป็นแบบรูปภาพของพวกผู้หญิงอายุน้อยๆไม่ใช่เหรอ ใช่แต่แอนดรูก็บอกว่านั้นผมถามแล้วว่าเป็นใครก็ไม่ยอมให้ข้อมูลไม่ยอมบอกผมว่าเป็นใครปิดเงียบ มันก็เลยยังไม่รู้แต่สุดท้ายคือโดนจับแล้วนะไปเราไปดู JK Rowling เป็นข่าวสุดท้ายข่าวต่างประเทศปุ่มจาก Potter Diary ครับ JK Rowling ฉะยับ Amnesty โกหกคำโตอ้างระบบผิดพลาดบังหน้าแต่หลังบ้านไล่บี้กลุ่มสตรีมานานแล้วหลักฐานปรากฏมาตั้งแต่พฤษภาคมและมุ่งเป้ากลุ่มระดับลากย่า What the hell เรื่องยาววะกูไม่เข้าใจเนี่ย พี่บงรู้ปะเนี่ยเรื่องนี้หรือให้ผมต้องอ่านไม่รู้เลยอันนี้ไม่ได้ติดตามเลยเพิ่งเห็นข่าวที่ JK Rowling เตรียมฟ้อง Amnesty กลายเป็นข่าวใหญ่ในอังกฤษไปแล้วล่าสุดทีมกฎหมายของป้าโจในนาม Biera's Place ส่งจดหมายเตือน Amnesty ก่อนส่งฟ้องอย่างเป็นทางการนั้นทาง Amnesty พยายามแก้ต่างว่าเป็นความผิดพลาดของระบบหลังบ้านและรายงานนั้นไม่ได้สะท้อนถึงจุดยืนขององค์กรพร้อมทั้งกำลังเจรจาอย่างสร้างสรรค์และจะไม่ยอมเผยแพร่รายงานนี้อีกแต่ป้าโจไม่ปล่อยให้พวกเขาตีเนียนง่ายๆล่าสุดเธอออกมาฟาดหลักฐานชิ้นเด็ดโดยอ้างอิงรายงานเชิงลึกจากสำนักข่าวระดับโลกอย่าง The Times แฉยับกลางโซเชียลว่า Amnesty กำลังโกหกคำโตจากรายงานของ The Times Amnesty สารจักรได้ไล่ป้ายสีกลุ่ม Feminist ว่าเป็นพวกต่อต้านสิทธิ์ Anti-Right มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วสิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่ารายงานหมิ่นประมาทฉบับล่าสุดนั้นห่างไกลจากคำว่าความผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจหรือข้อผิดพลาดจากผู้เขียนอย่างสิ้นเชิงแต่มันคือภาพสะท้อนที่ถูกต้องอย่างแม่นยำของ Amnesty ที่มีความเกลียดจงชังอย่างฝังลึกต่อทุกองค์กรที่เชื่อว่าเพศทางชีววิทยานั้นมีอยู่จริงและมีความสำคัญทั้งในบริบทของกลุ่มรักเพศเดียวกันรวมถึงการเยียวยารักษาบาดแผลหลังผ่านความรุนแรงและบอบช้ำทางเพศกลุ่มที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีเหล่านั้นสมควรได้รับคำชี้แจงว่าเหตุใด Amnesty ถึงอ้างว่าถอนรายงานฉบับนี้ออกไปเพียงเพราะเรื่องของถ้อยคำที่ใช้ทั้งที่จากบทความของ The Times แสดงเห็นว่าพวกคุณได้แสดงความเชื่อแบบเดียวกันเป๊ะๆด้วยถ้อยคำภาษาแบบเดียวกันมาตั้งแต่หลายเดือนก่อนหน้านี้แล้วองค์กรจำนวนมากที่ Amnesty โจมตีเป็นเพียงกลุ่มรณรงค์ระดับลากย่าที่มีทรัพยากรอันน้อยนิดเมื่อเทียบกับ NGO ยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่มีเงินทุนมหาศาลอย่าง Amnesty รายงานหมิ่นประมาทนี้ได้สร้างผลกระทบและผลลัพธ์อย่างร้ายแรงต่อหน่วยบริการคอยช่วยเหลือผู้หญิงในยามที่ชีวิตของพวกเธอบอบบางมากที่สุดประมาณไหนพี่บวกประมาณว่าหลังจาก
มันมีเรื่องของโวกเนี่ย กลุ่มองค์กรเอมเนสซี่คอยไปไล่โจมตี พวกหน่วยงานรัฐเล็กๆ ที่ไม่ยืนยันว่าแบบคนเรามีหลากหลายเพศเรื่องคำนำหน้าอะไรอย่างนี้เหรอ แล้วJK Rowling ในฐานะของศิลปินหรือผู้ประพันธ์เนี่ยก็ใช้เงินตัวเอง ไล่โจมตีไล่ฟ้องไอ้พวกองค์กรที่ไปไล่เก็บองค์กรอีกทีหนึ่งประมาณนี้เหรอวะเรื่องมันซับซ้อนเหรอวะ น่าจะประมาณนั้นมั้งเป็นการตีกันระหว่างฝั่ง สองขั้วของเฟมินิสต์เหรอ แล้วพี่บวกอยู่ฝั่งไหนเรื่องเนี้ย มันก็สำหรับผมก็มองว่า คนมันก็มีแค่สองเพศอะ พี่บวกก็อยู่ฝั่ง นี้มาตลอด พี่บวกก็อยู่ฝั่ง JK Rowling ดิแต่มันมีความจำเป็นมากขนาดที่พี่บวกจะต้องเอาตัวเองไปลงอะทั้งที่พี่บวกเราทำมาหากินอะพี่บวกลงแบบว่าสร้างทีมทนายดาหน้าฟ้องหรือเพราะว่าเงินกูเยอะ ก็เขามีเงินน่ะ เขา เออ มีเงินเขาคงแบบว่ากูอยากจะต่อสู้เพื่อสังคมในเรื่องนี้เขาก็ใช้เงินของเขาต่อสู้ไหม เขาเรียกว่าเป็นฮีโร่เป็นคนทำดีนะพี่บวงสนับสนุนนะ JK Rowling มันก็ผมไม่ได้มองว่าเป็นฮีโร่หรืออะไรหรอกเขาก็ต่อสู้เพื่อมุมมองของเขาไง อืม ผมว่าการอยู่ในสังคมมันก็คือการต่อสู้เพื่อมุมมองของแต่ละคนน่ะ ดีนะ มองว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นเฟกนิวแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงอ่ะทั้งนั้นที่ผมก็ถามเลยแบบเนี้ยเขาก็ต่อสู้เพื่อมุมมองของเขาอะแต่มุมมองของเขามันอาจจะไม่ make sense มันก็แค่นั้น พี่บวกชื่นชมคนที่ยืนหยัดเพื่อจุดยืนตัวเองไหมว่าคนที่แม่งสู้เพื่อแบบ ไม่นะ ผมไม่ ไม่นะ ชื่นชมคนที่ยืนหยัดเพื่อจุดยืนตัวเอง ถ้าสมมุติว่าจุดยืนของเขามันไม่สมเหตุสมผล ผมคิดว่าคนแบบนั้นเป็นคนขี้ขลาดที่ไม่กล้ายอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ผมชื่นชมคนที่พร้อมที่จะยืนหยัดในจุดยืนของตัวเอง ถ้าเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันถูกต้องตามหลักเหตุและผล แต่ว่าเขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนความคิด ถ้าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งอ่ะมันมีคนมาหักล้างความคิดเขาได้ แล้วมันทำให้เขาเข้าใจว่าโอเค สิ่งที่เขาคิดก่อนหน้านี้มันไม่สมเหตุสมผลแล้วมันถูกหักล้างด้วยสิ่งที่มันมีน้ำหนักแล้ว อันนี้คือถ้าสมมุติว่าทุกคนมันอยู่กันได้แบบนี้ในสังคมอ่ะมันจะเป็นสังคมที่ไอเดียลมากๆคนมันจะมีปัญหากันน้อยลง แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนมันอีโก้ไงมันแบบพอมันไม่พอใจใครมันไม่ถูกใจใคร มันก็โยนเรื่องของเหตุและผลทิ้งไปหมด อย่างแบบว่าตะกี้ผมถามสรุปแล้วเขาก็ไม่ตอบนะเขาก็แบบพิมพ์โจมตีผมมาเรื่อยๆคืออีโก้ของเขามันบังตาแล้วมันไม่สามารถคุยกันด้วยเหตุและผลได้แล้วอ่ะคนแบบนี้ก็คือคนที่แบบว่า แม้แต่ใจตัวเองยังไม่สามารถเอาชนะได้อะแล้วคุณ เชี่ย จะไปแบบว่าโน้มน้าวจิตใจคนอื่นอ่ะก็คือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเพ้อฝันไปหน่อยโหต้องบอกว่าแบบคุณก็อาจจะต้องไปอยู่กับน้องแอลลี่เดือนละ500,000อ่ะ โดนนะไอ้เชี่ยโดนแวะมาชกนะกูบอกเลยวนไปคุยเรื่องอื่นแล้วยังแวะกลับมาชกได้นะ มันก็แบบนี้แหละพี่บิ๊กอยู่ในสังคมที่แบบว่าเชื่อว่าตัวเองถูกที่สุดอ่ะมันก็นะ เรื่องนี้เป็น อืม เป็นเรื่องที่มันดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่าไม่รู้หรือเป็นเรื่องของบุคคลภายนอกแต่จริงๆไอ้เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนมันต้องประสบให้บวงว่า ใช่ ช่วงเวลาของการที่มึงมาถึงจุดความมั่นใจของตัวเองแล้ว มึงไม่รู้ว่าอันนี้มึงฮีโร่หรือมึงอีโก้อยู่อะมึงไม่รู้ว่าการดื้อของมึงอ่ะมันเป็นการดื้อที่กูกำลังยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องกูกำลังเท่เป็นฮีโร่หรือกูกำลังดูโง่ในสายตาคนอื่นพี่บวงไอ้เรื่องเนี้ยมันจะแบบให้คำแนะนำน้องๆหรือคนที่เขากำลังมายืนทางสองแพร่งแต่ไม่รู้ว่าสรุปว่ากูฮีโร่หรือกูอีโก้นี่ดูไงพี่บวง คือเอางี้ก่อนนะเพื่อให้เคลียร์เนี่ยผมไม่ได้พูดเพื่อจะโจมตีหรือด้อยค่านะแต่ผมจะบอกว่าเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ตอนที่คุณยังไม่ได้ผ่านประสบการณ์ในการที่คุณจะปลดอีโก้ตัวเองออก แล้วก็พยายามแบบว่าปรับความรู้ความเข้าใจของตัวเองได้เพราะว่าผมก็เคยเป็นมาก่อน ผมก็เคยเป็นเด็กหัวเกรียนที่อีโก้แล้วก็ไม่ฟังใครมาก่อนถึง เราเข้าใจ ถึงแม้ว่าในใจเราจะรู้ว่าเราผิดนะ แต่ว่าสิ่งที่เราแสดงออกคือเราไม่ยอม เพราะเราอีโก้เราไม่สามารถปลดอีโก้ลงได้จนเรื่องพวกนี้ผมบอกเลยว่าการจะปลดอีโก้ตัวเองลงได้มันต้องฝึกฝน มันถือว่ามันเป็นสกิลมันเป็นความสามารถอย่างหนึ่งที่มันไม่ใช่ว่าเราจะมีติดตัวกันมาได้ตั้งแต่เกิด ผมก็เจอสถานการณ์ที่มันทำให้ผมกลายเป็นไอ้โง่ต่อหน้าคนอื่นซ้ำๆจนวันหนึ่งอะผมเข้าใจว่าไอ้เชี่ยถ้าสมมุติว่าเรายอมลดอีโก้ลงแล้วเราใช้หลักเหตุและผลอะคือเราจะไม่กลายเป็นไอ้โง่ในสายตาคนอื่นเว้ย คือถึงแม้ว่าเราจะเป็น
ฮีโร่ในสายตาเราแต่ถ้าคนอื่นมันมองเราเป็นไอ้โง่อะมันไม่มีประโยชน์หรอกเพราะเราต้องอยู่ในสังคมที่คนอื่นมันมองว่าเราเป็นไอ้โง่แล้วเขาก็จะปฏิบัติกับเราเป็นไอ้โง่อะเราก็แค่คิดว่าเราเป็นฮีโร่ในหัวตัวเองมันไม่มีประโยชน์กับใครครับ การที่มันจะมีประโยชน์กับใครสักอย่างก็คือคุณน่ะต้องพัฒนาความสามารถในการที่จะปลดอีโก้ตัวเองลงมาได้ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณได้เข้าใจแล้วว่าโอเค คนอื่นมันเอาเหตุและผลมาหักล้างความคิดในหัวของคุณแล้ว คุณก็ต้องยอมปลดมันลง มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถและระยะเวลาของแต่ละคนที่จะต้องใช้อะครับ มันสุดท้ายมันก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เชี่ยพี่หวงพูดโคตรดีนะ ประเด็นนี้พูดโคตรดี ถึงแม้มันจะไม่ได้เข้าใจ100%หรอกแล้วสุดท้ายคุณก็ต้องมาถึงจุดที่ คุณต้องลองดูว่า ตอนนี้คุณกำลังอีโก้หรือคุณกำลังเป็นอีโง่อยู่ ใช่เนี่ยคือเนี่ยยกตัวอย่างให้เห็นแบบชัดเจนมากเลยเนี่ยคือเขาก็ยังพิมพ์มาอยู่ว่าสิ่งที่ผมพูดมันผิดทั้งที่ผมก็บอกว่าใช่ ถ้าสมมุติสิ่งที่ผมพูดมันผิด คุณทำได้ง่ายมากเลยคือ คุณแค่พูดในสิ่งที่ถูก มันจะจบเลยเว้ย แต่ว่าตอนนี้อีโก้ของคุณอ่ะมันบังคุณอยู่ คุณพิมพ์มากี่ประโยคแล้ว คุณไม่สามารถพิมพ์ในสิ่งที่ถูกต้องได้ด้วยซ้ำผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรมันมาขัดให้นิ้วคุณอ่ะ มันไม่สามารถพิมพ์ในสิ่งที่ถูกต้องได้ นอกจากอีโก้ของคุณ มันเป็นคำถามง่ายๆแค่นี้ครับ คุณสามารถหักล้างแล้วก็หักหน้าผมได้ง่ายๆ แค่คุณพิมพ์สิ่งที่มันถูกต้อง สอน คุ ให้ ณ บวง ไม่ มาด้วย ทำด้วยซ้ำ สอนให้บวง อันเนี้ มั ย น แล้วคุณมาเรียกผมว่าน้องแสดงว่าคุณอายุเยอะกว่าผมแล้ว กับ น้องบว การ ง ที่คุณอายุเยอะกว่าผมแล้วแต่คุณไม่สามารถปลดอีโก้ตัวเองได้เนี่ย ผมก็ต้องบอกว่า เสียดายเวลาครับ เสียเวลานะ เอาเวลาชักว่าวดีกว่านะครับพี่บวง จริง คนไหนเนี่ย คนไหนมันมาทำให้พี่บวงหงุดหงิดนะฮะ มันไม่ได้มาทำให้หงุดหงิด ผมแค่ยกตัวอย่าง ว่าเนี่ย คือบางที มันเส้นผมบางภูเขาว่าคุณทำได้ง่าย ๆ แค่นั้นน่ะ แต่คุณยังไม่ทำด้วยซ้ำ แต่ในความเป็นจริงยากมากเลยว่ะพี่บวงกูก็ยังไม่รู้เลยว่ามันต้องใช้เทคนิคไหน นอกจากว่า คือเราเรียนรู้มาแบบ trial and error คือเราก็ฮีโร่ไปไอสัตว์แล้วเราก็นึกว่าเราฮีโร่จนวันหนึ่งอ่ะมึงไปยืนแห้งๆแล้วมึงรู้สึกว่ามึงก็ไม่ได้ค่อยได้รับฟีดแบ็กเท่าไหร่แล้วมึงรู้สึกว่าจริงๆกูเป็นอีโง่นี่หว่าไอ้เหี้ยแล้วมันกลายเป็นแผลที่ ซึ่งมันเป็นบทเรียนใหญ่ไงกูรู้สึกว่าทางที่มึงจะเป็นคนที่มีไอสกิลแบบปลดอีโก้ตัวเองได้คือมึงต้องแบบมึงต้องเคยเจ็บทีไงเชื่อหรือว่ามันมีครูแบบอื่นไหมแบบที่มึงไม่ต้องเรียนรู้ก่อนไอแบบนี้มันเรียนรู้จากคนอื่นได้ไหมพี่บวงเลสเนี้ย ยาก ผมว่ามันบางครั้งมันต้องรู้สึกในใจตัวเองอะ มันต้องมีค มัน วาม มัน ระ เห แว มือน งเรากลัว เวลาพูดถึงเรื่องเนี้ยคือยกตัวอย่างง่ายๆเลยมันเหมือนกับว่า ถ้าคุณเกิดมาแล้วคุณไม่เคยโดนไฟลวกอะต่อให้คนอื่นจะมาอธิบายว่าไฟแม่งร้อน คุณก็ไม่เข้าใจหรอกว่าไอความรู้สึกว่าไฟมันร้อนไฟมันร้อนจนมันลวกจนคุณเป็นแผลมันรู้สึกไงใช่ไหมจนกว่าคุณจะรู้สึกเอง บางทีมันก็นี่มันเป็นข้อเสียของมนุษย์แหละ คือการที่แบบว่ามนุษย์มันไม่สามารถส่งต่อความรู้สึกนึกคิดหรือประสบการณ์จากคนคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้แบบ100%บางเรื่องอ่ะ มันต้องให้คนที่แบบแม่งเกิดมาแล้วแม่งไปสัมผัสเอง มันถึงจะได้เข้าใจ งี้ถ้าเกิดว่าไอคนที่เขาชกพี่บวงเขาบอกว่า ก็กูไล่มึงไปเรียนเพราะว่ากูไม่สามารถสื่อสารกูสอนไม่ได้อะมันกูแบบว่าถ่ายทอดความรู้สึกกูไม่ได้มึงก็ต้องไปศึกษาเองไงกูถึงให้มึงไปศึกษาอย่างนี้ทำไง ก็ถ้าอย่างนั้นผมถึงได้บอกนะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันตัดจบกันที่เหตุและผล และสิ่งที่เขาพูดมามันไม่สมเหตุสมผล ว่าถ้าคุณใช้เหตุผลมานึกย้อนก็ถ้าสมมุติมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ คุณก็เอามาเป็นหลักฐานไม่ได้เหมือนกัน แค่นั้นเลย มันก็จบตรงนั้น ชัดเจน จริงๆ วันนี้เรามีอีกหลายข่าวมาก แต่ว่ามันนานแล้วพี่บวง ผมขออนุญาตปิดท้ายด้วยข่าวดีประจำประเทศไทยนะฮะ ข่าวสุดท้ายก่อนไป Q&A ข่าวที่พี่บวง ครับ พูด ผม เมื่อต้นไลฟ์นะยกฟ้องตู้ห่าวกับพวก19 คน จีนเทากลุ่มแรกที่คนไทยรู้จัก คดีตู้ห่าวถือเป็นคดีที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศรู้จักคำว่าจีนเทา หลังตำรวจเปิดปฏิบัติการเข้าตรวจค้นสถานบันเทิงจินหลงในปี 2565 ก็คือประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว ก่อนขยายผลจับกลุ่มเครือข่าย พร้อมอายัดทรัพย์สินมูลค่าหลายพันล้านบาท และถูกประกาศว่าเป็นการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติครั้งใหญ่ของประเทศไทย ล่าสุดศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำพิพากษายกฟ้องนายชัยนัทหรือตู้ห่าว พร้อมจำเลยอีก19 คนในข้อหาร่วมกันเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติฟอกเงินและข้อหาสำคัญหลายข้อ
โดยศาลเห็นว่าพยานหลักฐานของฝ่ายโจทย์ยังไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ความผิด โดยปราศจากข้อสงสัย จึงต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยตามหลักกฎหมายอย่างไรก็ตามศาลนั้นมีความพิพากษาลงโทษจำเลยบางรายในความผิดเฉพาะเช่นยาเสพติดบลาบลาคำพิพากษาครั้งนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญว่าเหตุใดคดีที่เคยถูกนำเสนอว่าเป็นเครือข่ายจีนเทาค้าประวัติศาสตร์จึงลงเอยด้วยการยกฟ้องจำเลยในหลายข้อหาเป็นเพราะการรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจไม่สมบูรณ์การสั่งฟ้องของอัยการมีข้อจำกัดหรือพยานหลักฐานที่นำเข้าสู่ศาลยังไม่สามารถพิสูจน์ความผิดได้ตามมาตรฐานของกฎหมายอาญาอีกประเด็นคือการยกฟ้องในคดีอาญาไม่ได้หมายความว่าทรัพย์สินที่ถูกอายัดจะต้องคืนทั้งหมดโดยอัตโนมัติ เนื่องจากการดำเนินคดีอาญาและการยึดทรัพย์ตามกฎหมายฟอกเงินเป็นคนละกระบวนการกันซึ่งยังต้องดำเนินการตามกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปหมายความว่าบางส่วนอาจยังถูกอายัดบางส่วนก็คืนอะไรประมาณนี้แล้วแต่เคสคดีตู้ห่าวยังเป็นคดีสำคัญที่สังคมจับตาและอาจไม่สิ้นสุดเนื่องจากอัยการมีสิทธิพิจารณายื่นอุทธรณ์คำพิพากษาต่อศาลสูงในกรอบเวลาที่กำหนดไว้หมายความว่าน่าจะมาถึงชั้นอุทธรณ์ไหมแล้วยังมีโอกาสที่ว่าอัยการเมืองไทยเราจะฎีกาหรือเปล่าประมาณนี้มั้งได้ผมเดาซึ่งก็ถ้าไม่ฎีกาคนก็ถามกันทั้งประเทศหรือว่ามันอาจจะต้องเคลียร์แล้วอะไรไม่รู้แต่ว่าหลายคนที่ไม่รู้จักตู้ห่าวน้องๆ Gen Z ไม่รู้จักตู้ห่าวนะเรามาย้อนอดีตดูคลิปช็อตสำคัญเปิดได้ไหมวงโดนยิงไหมเนี่ยเปิดช็อตเนี่ยไม่น่าโดนนะ ไม่น่าโดนนะตู้ห่าวนะลูกผู้ชายคือกูบอกว่าบางที่ยิ่งฆ่าใช่ไหมแล้วตัวเซ็งทุกอย่างนะเดี๋ยววันตอนนี้มีกี่คนเดี๋ยวกูว่าเซ็งช่วยนะมาสดๆลงเอี่ยมกูมีเยอะเข้าใจไหมถ้าอย่างนั้นถ้าไม่จบกูจริงมันนะจริงๆมันแค่ให้มันตายอย่างนี้ครับกูมีเป็นร้อยสั้นเลยจะแม่ไปดูเก่งดิทำไมกูเลยมาทุกวันเอาสั่งแล้วมึงโมโหอย่างนี้แล้วจับกูได้อะจับไอ้ยี่อะมึงกลายมีเงินทุกอย่างไปไม่ทุกอย่างต่อไปมึงต่อไปฉันละมีกรุงไทยได้ด้วยมีกรุงไทยติดคุกได้ด้วยใช่ไหมเล่นลูกน้องเยอะแยะได้เลยด้วยใช่ไหมลูกผู้ชายเชื่อไหมเชื่อกูก็เชื่อเป็นไงพี่บวงเหตุการณ์คดีตู้ห่าวมาถึงกลางทางเหรอที่มันสู้กันยาวนานมากไม่จบสักทีเฮ้ยคือกูว่ากลับไปคุยเรื่องศาสนาพุทธไหมพี่บิ๊กทำไมอ่ะอย่างน้อยๆเขาก็ไม่มีปืนมายิงเรานะเฮ้ยเชี่ยไม่พูดไม่ได้เรื่องนี้โดนเหรอเมื่อกี้บอกพูดได้อยู่เลยพูดได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนค่อนข้างชินชาแล้วพี่วงมันก็ไม่มีอะไรพูดเยอะมันก็เรื่องเดิมๆเรื่องที่คนรู้อยู่แล้วนะแต่เราก็ไม่รู้รายละเอียดพื้นฐานอะไรข้างในอ่ะว่าเขาทำงานอะไรยังไงหรือจริงๆเขาอาจจะไม่ผิดก็ได้อ่ะเราจะรู้ได้ไงพี่วงหรือว่าเราใช้อคติเราก็ต้องเช็คตัวเองนะตอนนี้หรือว่ามันเรื่องนี้มันชัดแล้วเชื่อคนพูดจาแบบนี้มันจะปกติเหรอหรือยังไงพี่วงก็มันก็ไม่รู้ฮะก็ถ้าเขาบอกว่ามันพยานมันไม่หลักฐานมันไม่มากพอมันก็ต้องรอไปดูกันที่ฎีกาโอ้โหขนาดนี้ไม่รู้เหมือนกันคือแบบมึงคุยกันในบ้านในเมืองไปแบบเป็นล่ามเป็นสันขนาดนั้นนะธุรกิจแบบโอ้โหมึงรู้คือข่ายโค้งข้างในรู้ยันแบบลายหนังไข่ไอ้เชี่ยแล้วพอไปขึ้นศาลมันกลายเป็นแบบข้อมูลไม่พอมันก็เลยแบบโอ้my god ใช่คือสุดท้ายถ้าจะยึดระบบศาลแต่ว่ามันก็มีการใช้อำนาจข่มขู่ได้อยู่ดีขู่ฆ่าขู่ยิงเอาเงินทุบหัวอะไรเงี้ยบางทีแม่งก็ยังไงวะจะบอกว่าระบบศาลมันไม่ศักดิ์สิทธิ์มันก็ไม่เชิงนะแต่มันคือการที่มันมีระบบอื่นที่มันมีพลังมากกว่าเหรอมึงปล่อยให้สิ่งที่ไม่ควรจะเติบโตมันมีพละกำลังมากขนาดนี้คือแน่นอนว่าด้านดาร์กของสังคมมนุษย์มันมีอยู่ทุกยุคสมัยแต่ผมว่ามันเป็นหน้าที่ของสังคมที่มันพยายามจะบาลานซ์แล้วก็ตบให้ไอ้เหี้ยก้อนดำๆเนี่ยมันไม่มีพลังมากพอสถานการณ์คือ
เราอยู่ในพื้นที่ Southeast Asia พื้นที่ที่คนสีดำมันรวยแบบมึงนึกภาพหมาเก๊าให้มึงนึกภาพว่าไอ้ที่นี่มันเป็นเจ้าของตึกในหมาเก๊าอ่ะมันเป็นคนไม่ดีไอ้เชี่ยแม่งรวยขนาดไหนอ่ะมันห่างกันเราไปเยอะมากแล้วอ่ะไม่มีอะไรมากหรอกฮะผมก็เอาเหตุการณ์นี้มาย้ำเตือนให้พ่อพี่น้องดูเล็กน้อยก่อนที่จะตัดเข้า Q&A ครับ อยากจะปรินิพพานแล้ววะเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าเขาตอบว่าอะไรตะกี้ผมเห็นเขาพิมพ์อยู่ ผมไป โทษทีนะคุณบุ๊กตะกี้ที่ผมไม่ได้อ่านเนี่ยไม่ใช่อีโก้นะพอดีมันไปข่าวต่อไปแล้วคุณพิมพ์ช้าเนี่ยผมต้องเลยกลับมาเลื่อนอ่านเนี่ย ผมโต้แย้งเรื่องปรินิพพานแล้วพี่บวงบอกว่าเกี่ยวกับทำบุญประเด็นนี้มันผิด หรือใครจะบอกว่าถูกช่วยบอกหน่อยไหนลองดูดิคำว่าปรินิพพานแปลว่าการดับโดยรอบดับอย่างหมดสิ้นไม่ได้หมายถึงเฉพาะการตายของพระอรหันต์เพียงอย่างเดียวมีรายละเอียดถึง3อย่างด้วยกัน Google ให้แล้วนะน้องบวงเอ้าแล้วคุณรู้ได้ไงว่าก่อนหน้านั้นเขาไม่ต้องทำบุญมาก่อนอ่ะมันไม่มีข้อความไหนเลยที่คุณเขียนว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการทำบุญเนี่ยแล้วคุณเอาตรงนี้มาหักล้างผมได้ยังไงมันเหตุผลมันฟังไม่ขึ้นด้วยซ้ำ What the fuck คือผมมาไลฟ์สดแล้วผมต้องคุยเรื่องอื่นไปด้วยแต่คุณน่ะนั่งอยู่คนเดียวแล้วคุณมีเวลาหาข้อมูลคุณมีเวลา Google คุณยังเอาข้อมูลมาได้แค่นี้ไอ้เชี่ยคุณต้องลองคิดพิจารณาดูหน่อยแล้วว่าคุณผิดพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่าวะไปเยี่ยวก่อน สวัสดีฮะ Q&A พี่บิ๊กพี่บวงคิดยังไงครับ หากเราใช้วิธีลงโทษนักโทษคดีอาญาเป็นการใส่เครื่องมือล็อกอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับคดี อย่างเช่นเป็นฆาตกรฆ่าคนก็โดนล็อกมือทั้งสองข้าง ให้เหลือเป็นมือโดเรมอนสองข้างหยิบของไม่ได้ ไอเดียดูน่ารักดีนะฮะแต่ในความเป็นจริงน่าจะใช้งานยากมาก เพราะว่าพอเขาใช้ชีวิตปกติไม่ได้มันก็เป็นภาระของรัฐนะที่ต้องไปดูแลเขาอีกกลายเป็นว่ายังไงมึงก็ต้องไปป้อนมันเหรอหรือแบบไปดูแลมันก็จะแบบแปลกๆนะน้องเหมือนกับเอาเพื่อสะใจอะแต่ว่าไม่เน้นแก้ปัญหา พี่บิ๊กพี่บวงเห็นข่าวบัตรคนจนยังครับ ที่มีคนตายจากการทวงสิทธิ์ลงดอยมาแล้วเป็นลมอะครับคิดว่ารัฐบาลกำลังกำจัดคนจนเปล่าครับคิดว่ายังไงครับพี่ทั้งสองเห็นข่าวแล้วฮะก็แซดมากผมไม่รู้ว่ารัฐบาลกำลังทำอะไรลดปริมาณคนจนเหรอหรือว่าประหยัดงบในการแจกเงินหรือเพื่ออะไรมันยังไงเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ตอบโจทย์สิคือพี่บวงเห็นข่าวเขาถามเรื่องรัฐบาลแบบลดปริมาณคนจนจากการแจกเงินซัพพอร์ตคนจนแล้วก็ปรับไครทีเรียใหม่คนจนหายไปประมาณ 9.5 ล้านรายชื่อแล้วก็ใครที่มีรถก็ไม่เป็นคนจนแล้วเพราะมึงมีรถไงพี่บวงคิดว่ามันเหมาะสมแล้วไหมว่าหรือว่ามันต้องปรับแล้วว่าไครทีเรียมันไม่ดีหรือว่าไอเชี่ยกลายเป็นว่าคนแม่งก็ยังจนอยู่ไอ้สัตว์มึงแค่แจกน้อยลงหรือยังไงพี่บวงเรื่องนี้ไงคือถ้ามันแค่ปรับไครทีเรียแล้วก็บอกว่าคนจนหายไป9 ล้านคนแม่งก็แบบนี้คุณก็บอกว่าตอนนี้ใครยังมีตังค์ติดตัวอยู่ไม่ใช่คนจนแล้วนะคนจนแม่งก็หมดประเทศเลยเหรอเหลือแบบหยิบมือแบบคนที่ไม่มีตังค์อย่างเดียวเอาคนมีรถถือว่าจนไหมถ้าสมมุติมันเป็นรถที่แบบว่าคันเดียวแล้วแม่งเป็นมอไซค์เฉยๆรถนี่คือไปถึงรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์รถยนต์คนมีรถยนต์ถือว่าจนไหมเอาจริงๆถ้าสมมุติว่ามีรถยนต์ได้ก็อาจจะไม่เรียกว่าจนแล้วนะแต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์แบบสภาพซอมซ่อแบบว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะขับไปปากซอยได้ไหมยังเรียกว่าจนไหมใช่ไงมึงนับยังไงสมมติว่าแบบว่ากูเคยมีรถเก่าๆแต่ว่ารายได้บ้านกูหายไปนานแล้วกูเป็นอัมพาตแต่กูมีรถเก่าๆอยู่ในบ้านคันหนึ่งแล้วกูไม่ได้ใช้อย่างนี้กูยังไงมันก็
วัดยากอีกคือจะบอกแค่ว่ามีรถแล้วมันตัดจบมันไม่ได้อะเพราะว่ารถแม่งก็มีหลายระดับ ปัญหามันเยอะ พอมึงจะมาตัดเส้นว่าคนจนอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยมันก็เลยมันไม่รู้ว่ะคือผมชอบระบบแบบที่มันเน้น implement ใช้งานง่ายแล้วเกิดขึ้นจริงอ่ะถ้ามึงจะกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นมันก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นได้ อันนี้มันเหมือนกับแบบพอมึงตัดไปเรื่อยๆแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่ได้แล้วเหมือนแค่ให้เงินประทังชีพกับคนที่ใกล้ตายแล้วจริงๆอ่ะมันก็เลยงงไปหมดว่าสุดท้ายแล้วเงินรัฐที่มึงเอามาใช้เนี่ยมึงเอามาใช้เพื่ออะไรเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเหรอหรือเพื่อแบบประทังชีพคนที่แบบใกล้จะตายแล้วงงไปหมดเชี่ยเอา Q&A มาพี่บวง เห็นข่าว3 ตชด.ยังครับ คิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ครับ หมายถึง3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เหรอ อันนี้ไม่เห็นฮะ มันมีประเด็นอะไรอีกอะ มีโอกาสที่จะชวนคุณหมอธานีมาเป็นแขกรับเชิญไหมครับมีครับถ้าคุณหมอมาครับจะเป็นเกียรติกับผมอย่างยิ่งเลยฮะผมไม่รู้คุณหมอจะมาหรือเปล่า ก็บางทีเราก็ชวนไปเรื่อยอะครับ เออ นึกถึงใครออกก็ชวนหรือใครมาคุย ว่าอยากมาออกก็มาครับ มีทั้ง2 แบบ พี่บิ๊กคิดยังไงกับการที่เสี่ยหนูแถลงไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนไม่อาจแบ่งแยกได้ ก็ไม่แปลกใจครับมันก็เป็นเรื่องปกติ ผมก็เข้าใจได้ว่ามันมีไม่ใช่แค่เสี่ยหนูละอีก100 กว่าประเทศทั่วโลกก็พูดแบบนั้น เพราะว่ามันก็เป็นเกมการเมืองในระดับหนึ่งผมก็เข้าใจ ผมก็ไม่ได้แบบเชี่ยพูดอย่างนี้ก็ฟิลขาดอารมณ์เสียโมโหหมดมันก็ไม่ใช่นะมันก็เข้าใจบริบทความเป็นจริงอยู่ ก็ธรรมดาฮะเสี่ยหนู วัน เขา นี้พี่บิ๊กขอบคุณกิฟต์เมมมายังเนี่ย ยังไม่ได้ขอบคุณเลยพี่ผมขอบคุณกิฟต์เมมครับ B Fast Panda ครับ ขอบคุณสำหรับ10 กิฟต์เมมด้วยครับ ขอบคุณคุณคุณนัทเหรอฮะสำหรับ349 โดลนะครับ อยากให้เชิญพี่ต่อจิตรพันธ์หรือจิโต้มาคุยเรื่องศาสนาพุทธค่ะ พี่ต่อคุยเรื่องศาสนาสนุกมาก ได้ฮะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวลองทักไปครับ ขอบคุณมากครับ ผมเป็นแฟนรายการพี่ต่อเหมือนกัน แล้วก็ต้องบอกเลยว่าพี่พงษ์เนี่ยพี่บวงรู้จักพี่พงษ์ไหมอาจจะไม่รู้จักนะใครที่เป็นแฟนรายการช่องฟาโรสรู้จักพี่ต่อก็ต้องรู้จักพี่พงษ์พี่พงษ์จะเป็นอีก1 คนเล่าเรื่องประวัติศาสตร์กรีกโรมันที่เก่งมากๆทางช่องฟาโรสพี่พงษ์เป็นรุ่นพี่อินเตอร์คับของพวกเราพี่พวงเด็กวัดสุทธิอยู่เป็น ใช่เหรอ พี่ไอ้ปู่ใช่ผมไม่รู้พี่บวงรู้จักพี่พงษ์หรือเปล่าพี่พงษ์จะเป็นพี่ใส่แว่นของรายการรู้จักการไอ้เหี้ยทำกิจกรรมตอนอินเตอร์คับพี่พงษ์ก็รู้จักกูไปทำให้เดี๋ยวสักวันหนึ่งมีโอกาสนะไปหาไปเชิญดูไม่รู้เขายังนับกูเป็นน้องอยู่หรือเปล่าแต่ว่า ก็ได้ครับมีโอกาสแน่นอนผมชอบทั้งพี่พงษ์แล้วก็พี่ต่อมากเก่งมากทั้งคู่ ดูคลิปคุณหมอธนีเรื่องโปรตีนแล้วนะครับ จริง ๆ ร่างกายใช้ได้หมดครับ ไม่จำเป็นต้องจำกัดแค่70 ถึง 100 กรัมต่อวันครับพี่โอ้โหจริงเหรอฮะเดี๋ยวต้องไปดู อันนี้ผมอยากรู้เหมือนกันว่าสรุปรายละเอียดมันยังไง ถ้าได้คนมีความรู้เอามาคุยมันก็ดีเหมือนกันนะ เหมาะกับคนถามเยอะอย่างเราไงมาคุยกันเองไม่มีคำตอบมีแต่คำถามไม่ใช่พี่ๆคิดว่าไงครับ ตอนนี้ประเทศไทยใกล้จะล่มจมแล้วหรือยังครับ ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เห็นข่าวแต่ละวันรู้สึกเหมือนอยู่ในเมืองก็อตแทมปัญหามันเยอะเหลือเกิน ผมว่ามันไม่เชิงใกล้จะล่มหรอก เดี๋ยวมันก็จะมีวิธีแก้ไขของมันไปอ่ะ คือถ้าสมมุติว่าประเทศไทยจะล่มผมว่าจริง ๆ มันน่าจะมีหลาย ๆ ประเทศที่มันล่มก่อนเรานะ ผมแชร์คุณรากุเติร์ดตี้3ที่3อะไรนี่นะฮะว่าผมไม่ได้มองประเทศไทยเป็นเหมือนเลเยอร์เดียวแล้วผมมองประเทศไทยเป็นเหมือน2เลเยอร์ถ้าเอาแบบหยาบๆนะคือเลเยอร์ของคนที่อยู่แบบได้ผลประโยชน์เป็นชนชั้นบนในสังคมไทยกับคนส่วนใหญ่ที่ โดนคนข้างบนเอาเปรียบโลกนี้เนี่ยมันดำเนินไปพร้อมๆกันแต่ว่าสภาวะของโลกมันไม่เหมือนกันเพราะถ้าผมถามว่าเมืองไทยอยู่ในสภาวะไหนจะล่มสลายได้ยังผมจะตอบว่าไอ้เชี่ยโลกข้างบนมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆมันก็บ้านเมืองคุณดูความไฮโซความเจริญของกรุงเทพคนรวยมันก็รวยคนดาราถ่ายรูปชีวิตออกกำลังกายเล่นพิลาทิสไปเดินสยามดูหนังมันก็ชีวิตมันก็ดีไอ้เหี้ยชีวิตข้างบนแต่ไอ้เหี้ยชีวิตข้างล่างเนี่ยแม่งเศร้ามากเลยสัตว์แม่งเศร้าแบบเศร้าซ้ำเศร้าซ้อนเศร้าแย่เศร้าหนักเศร้าแบบไม่มีทางออกเศร้าแบบเอาตัวรอดกันไปเรื่อยๆอยู่กันแบบรอว่าวันไหนจะมาระเบิดใกล้ๆมึง
ผมว่าไอ้ตรงชีวิตข้างล่างเนี่ยก็แย่ขึ้นไปเรื่อยๆส่วนข้างบนมันก็ดีๆทรงๆเพราะฉะนั้นภาพของแบบว่าประเทศไทยอยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ผมว่าประเทศไทยยังห่างไกลกับคำว่าล่มจมไปอีกไกลมากเลย เพราะว่าข้างบนยังอยู่ดีกินดียังสบายอยู่เลย ไอ้ที่เหนื่อยอะข้างล่าง ข้างล่างอะทรมานไอ้เหี้ยมันก็ไม่ล่มอะ ไอ้มันก็แค่ว่าข้างล่างมันแบบว่ามึงจะทนไหวถึงขนาดไหนมันแค่นั้นเองไอ้เหี้ย ใช่ ซึ่งยังมีช่องว่างให้ทนอีกเยอะครับ ทนได้อยู่อากาศร้อน ฝุ่นเยอะตำรวจไม่ทำงานนะน้ำท่วม อะไรอย่างเงี้ยเอาไปเรื่อยอ่ะขอบคุณคุณฟิโอบิบูนะฮะเมมเบอร์15 เดือน ไทยตอนนี้เหมือน Hive City ใน Warhammer 40K ครับวอตผมไม่ได้ดูผมไม่รู้ พี่บวงอยู่ส่วนไหนครับ ผมอยู่ส่วนล่างๆครับ เฮ้ย พี่บวก1%นะ เอ้ย1%ไรถ้า1%มันต้องอยู่ข้างบนแล้ว ผมอยู่ส่วนล่างนะ เจียวเลื่อมทอง โอ้ย ใช้บริการทางเพศนะ1 คน 2 คน 3 คนต่อกันนี่ ถ้าไม่1%ทำไม่ได้นะ บอกเลยเชี่ย อันนั้นมันเรื่องเล่าจากดาวแอตตาพี่บิ๊กปัจจุบันยังกินข้าวแกงอยู่เลย พี่บวกยังมีไปใช้บริการทางเพศอยู่ไหมช่วงนี้ ก็มีนะ มันมีบ้างนะเสียวๆนะโอ้โหเชี่ยพี่บวกพี่เผื่อผม2 ทีดิเช What the fuck ้ย เผื่อได้ด้วยเหรอเรื่องพวกเนี้ย ไม่ได้เหรอ เอาอีกคนละคำถาม2 คำถามพี่บวงจะไปนอนละ ครับผม ให้พี่บวงเอาคำถามมา รอบหน้าให้ผมพาไปพี่ โอ้โห พี่บวงชอบไปคนเดียวดิเขาแบบขี้อาย ผมเป็นคนที่ผมชอบสันโดษนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่พี่บวงจะเรียกคนแค่มา6-7 คนอะพี่บวงจะลืมนัดล่วงหน้าผมก่อนนะผมจะไปซ่อนในตู้เสื้อผ้า เราต้องแบบว่ามีเจ้าหญิงด้วยเปล่าอะ ไม่ต้องเจ้าหญิงไม่ต้อง ไม่ต้องเหรอ เออ ถ้ามันมีคนแค้นแล้วมันไม่ต้องมีเจ้าหญิงเหรอ กูอยากดูแบบซีนแบบแอตแทก โนไวท์อะพี่บิ๊ก แบบพี่บวงเดินแบบแบบพี่บวงเดิน What แบบ the เดิน fuck แก้ผ้าเดินพูเดินแบบเดินกินอะอยากเห็นซีนนี้พี่บวง มันแปลกๆนะพี่บิ๊ก แปลกเหรอ อันนั้นผมว่าอาจจะต้องไปคุยกับพี่ดิวหรือเปล่า ใช่ไหมอะ ไม่น่าจะเป็นผมนะ ทำไมพี่เขาไม่ชอบสายดวอฟนะ ไม่แบบมีแบบคนเยอะไง อ๋อพี่บวงคนเยอะเดี๋ยวสักวันนึงพี่บวงก็ต้องลองกูรู้ไอ้เชี่ยมันต้องมีบ้างอะ ผมมันรู้สึกว่ามันคนเดียวมันก็จัดการไม่ไหวแล้วอะ ผมถามพี่บวงไปคำถามตรงๆแบบใจๆแบบเพื่อนๆแบบตอบกันตรงๆเลยดีกว่าถ้าพี่บวงจะมีทรีซัมเนี่ยพี่บวงเลือกมีทรีซัมแบบ2 ชาย 1 หญิง หรือ2 หญิง 1 ชายครับ มันก็ต้อง2 หญิง 1 ชายดิ อ้าว มัน เชี่ยมันไม่รู้ ผ นะ ม บาง ไม่ ที ได้อยากจะมีทรีซัมแบบ2 ชาย 1 หญิงอ่ะ มันรู้สึกว่ามันแปลก อ้าวไม่เหมือนกับแบบเจอเพื่อนรักแบบเฮ้ยบัดดี้ let's go fight together man ๆ อะไร ไม่ เงี้ย นะผม เป็นแนว ผ บอก มผมไม่ได้อยากได้แบบนั้นนะ ถ้ามันเป็นทรีซัมมันก็ต้อง2 หญิง 1 ชายนะในความคิดของผมอ่ะ อืมน่าสนใจนะ คือแล้วแบบคือถ้าเป็น2 ชาย 1 หญิงแล้วผมจะชวนใครมาวะแบบมันก็ไม่รู้จะชวนใครอยู่ดีอ่ะ ช่องแชทยังไงเยอะแยะไอ้เฮียแต่ไปหมด โอ้โห อย่างนี้ก็คือผมก็ขอแบบว่า2 หญิง 1 ชายไม่ก็แบบว่าผมอยู่กับอีกคนนึงแบบตัวก็พอแล้ว พอแล้วนะ เออ คำถามสุดท้ายของบิ๊กบวงไลฟ์นี้ครับคำถามยากได้นะ ขอ Q&A อนุญาตสอบถามครับ พี่คิดว่าผู้ชายที่แก๊งแบงผู้หญิง1 คน ถ้าเขาทำผู้หญิงเสร็จแล้วเขาจะหันมาเล่นกันเองไหมครับ ไม่น่านะมันไม่น่ามีการแบบหันมาเล่นกันเองนะ พี่บวงตอบแทนเขาไม่ได้หรอกมันก็มีหลายคนนะมันก็ไม่รู้ว่าเรื่องของปัจเจกอะ ไม่รู้ฮะ มันก็มีหมดอะ ไม่ถ้าอย่างนั้นมึงจะมีผู้หญิงมาทำไมตั้งแต่แรก มึงก็ออจี้แล้วก็ไม่ต้องมีผู้หญิงกันตั้งแต่แรกไง เอ้า ก็จะเล่นกันเองอยู่แล้วอ่ะ ก็มีหลากหลายรสชาติก็แบบก็เหมือนมึงไปกินแล้วมันมีน้ำจิ้มให้มึง3 รสอะจริงๆน้ำจิ้มรสเดียวมันก็ได้แล้วแต่มันก็มีน้ำจิ้ม3 อันไว้อะมันก็แบบอยากเปลี่ยนอะ มันก็คงมีแต่มันคงน้อยมากๆอ่ะ กูบอกเลยว่า bisexual มีเยอะกว่าที่ผู้คนคิด ไม่แต่ว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ยังน้อยมากๆอยู่ดี มันเยอะกว่าที่เราคิดแหละจริง แต่ว่าไม่น่าเยอะขนาดนั้นนะเล
รียกว่าแบบให้สักแบบ3% 5%ประมาณนั้น หรือว่าเยอะกว่านั้น ไม่รู้อ่ะไม่มีตัวเลขก็ตอบไม่ได้จะตอบเลย เพราะว่าบางคนอ่ะมันคิดว่าเป็นไบเซ็กชวลเว้ยแต่ว่าพอลองแล้วมันอาจจะไม่ใช่ไง อื อืม นี่เรานับเฉพาะคนที่แบบว่ายืนยันนอนยันอย่างเดียวพิสูจน์กันด้วยการกระทำนะไม่ได้แบบว่าพูดโมเมนต์ไม่ได้ว่าคุณเป็นอะไร เราดูที่การกระทำอย่างเดียวนะ อืม ตอนนั้นชัดเจนคำถามสุดท้ายฮะ ผมจะเป็นคนไม่รู้ว่าตอนนี้มันไม่มีคำถาม ถ้าเกิดว่าอะไรหลุดขึ้นมาแรกว่ากูอ่านเลย Q&A ขอแนวทางจากการที่พี่ๆเป็นคนที่เรียนชายล้วนมาแล้วเข้ามหาลัย พี่ๆปรับตัวการวางตัวกับเพศตรงข้ามยังไงครับ ผมปรับตัวไม่ได้ ตอนมหาลัยอ่ะกว่าจะปรับตัวได้มันต้องแบบจบมาแล้ว ซึ่งอันนี้มันก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีสำหรับผมไงผมก็คงสอนวิธีปรับตัวให้คุณไม่ได้หรอกน่าจะต้องเป็นพี่บิ๊กอ่ะพี่บิ๊กแนะนำได้ ผมแนะนำได้เหรอ อ้าวผมเห็นก็พี่บิ๊กก็ปรับตัวอยู่กับเพศตรงข้ามได้ปกตินะ ใช่ไหมแต่ว่าผมจะเป็นคนที่แบบ ผมค่อนข้างเขินไม่ค่อยคุยกับผู้หญิงอะไรเงี้ย จริงๆผมก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรเลยนะ ผมว่ามันก็ทรีตเหมือนกันนะ ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ผมว่าไม่รู้สึกว่าผมต้องปรับตัวอะไรเลยเว้ยพี่บ่วงผมก็แบบเป็นเหมือนเดิมอะปกติของตัวเองเพียงแต่ว่าเราก็ใช้เป็นเทคนิคสกิล read the room เวลาคุณไปไหนคุณก็ต้องมีสัญชาตญาณในการสังเกตความรู้สึกของทุกๆคนของในห้องในบรรยากาศที่เราไป ไม่ใช่ว่ามึงอยู่แต่ในโลกแคบๆของมึงคนเดียวมึงรู้แต่ว่าตัวเองคิดยังไง คือบางทีมันก็ต้องมีมองสายตามองผู้คนแล้วก็ดูว่าคนอื่นเขามี reaction ยังไงบ้างแล้วก็เรียนรู้จากสกิลตรงนั้นว่าใครพูดอะไรไม่เหมาะสมอะไรยังไงอะไรที่เราทำกับเพื่อนผู้ชายได้ทำเพื่อนผู้หญิงไม่ได้มันใช่เป็นสังเกตเอาให้ผมไม่มีอะไรต้องปรับตัวเลยว่ะมันก็ปกติหัว แต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตอะบางทีผมมองว่า ถ้าสมมุติว่าคุณพูดอะไรแล้วคุณกลัว ว่าคุณพูดออกไปแล้วมันจะมีผลกระทบที่ตามมา มันเหมือนคุณพูดแบบไม่มั่นใจอะมันก็จะมีผลกระทบที่ตามมาจริง ๆ แต่กับอีกคนหนึ่งอะพูดประโยคเดียวกันแล้วมันแบบมันมั่นใจมากอะมันไม่กลัวว่าคนอื่นจะมองว่ามันเป็นคนหยาบคายอะไรเงี้ยมันพูด แล้วทุกคนมันก็จะแบบหัวเราะไปด้วยอะทุกคนมันก็จะไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่แย่ รวมถึงการกระทำด้วยนะ อันนี้คือจากที่ผมสังเกตเวลาผมเห็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มใหญ่อยู่ด้วยกันแบบผู้ชายผู้หญิงปะปนกัน อืม มันจะมีผู้ชายบางคนที่มันแบบกล้าๆกลัวๆแล้วทำอะไรบางอย่างที่มันให้ความรู้สึกว่าแบบเอ้ยชิมึงทำแบบนี้ทำไมวะกับอีกคนหนึ่งที่แม่งทำแบบเดียวกัน แต่ว่าทุกคนแม่งหัวเราะ อันนี้มันก็เป็นไดนามิกที่บางที มันขึ้นอยู่กับเซลล์เอสตีมของคุณด้วยแหละ ศิลปะของการเข้าสู่สังคม เอาว่าผมไม่พูดชื่อแล้วกันเพราะว่าบางทีการกระทำมันอาจจะเป็นการกระทำที่มันค่อนข้างหมิ่นเหม่แต่ว่า ผมเคยเห็นเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเดินไปหาเพื่อนผู้หญิงอ่ะแล้วก็ล็อกแล้วก็เด้า แล้วทุกคนมันก็หัวเราะ แต่ว่าคุณนึกออกไหมว่า มันไม่ใช่ว่าทุกคนที่แม่งทำแบบนั้นได้ มันคือไดนามิกของสังคมอ่ะมัน พูดยาก มัน อย่าง พูดยาก เคสแบบนั้นมีความสนิทส่วนตัวสูงด้วยในระดับหนึ่งนะ ใช่มัน มันเป็น ต้องดูหลายอย่างอย่างที่พี่บิ๊กบอกมันคือ read the room มันเป็นสกิลนะ คุณต้องเข้าใจความรู้สึกของผู้คนได้ว่า แต่ละคนมาจากร้อยพ่อพันแม่เส้นเขาอยู่ตรงไหน เล่นได้ถึงขนาดไหน คนไหนเล่นได้เล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสกิลแหละ ใช่ ที่ผม มัน ไม่มีไงแต่ผม สัง มัน เกต มันคือสกิลที่เวลาคุณไม่ได้อยู่กับตัวเองอย่างเดียวแล้วอะคุณสังเกตสิ่งอื่นไหมหรือคุณอยู่แต่กับโลกของตัวเอง มีคนจำนวนมากนะเว้ยที่เวลาคุณไปอยู่กับเพื่อนๆแล้วอะเวลาเดินกับเพื่อนอะมึงก็สนใจแต่ว่าในตัวมึงคิดอะไรเพื่อนเนี่ยแบบว่าหน้าแม่งเสียไปแล้วไม่มีปัญหาแล้วมึงไม่รู้อะมึงไม่รู้เรื่องมึงเป็นคนไม่ดูบรรยากาศรอบข้างสกิลเนี้ยมันเป็นสกิลที่ต้องฝึกฝน ถ้าไม่ได้ติดตัวมาโดยสัญชาตญาณอยู่แล้วอะมันต้องบังคับให้ตัวเองมีสกิล read the room บ้างหลายคน โดยเฉพาะยุคสมัยปัจจุบันคนรุ่นใหม่ที่ใช้โซเชียลมีเดียมาตั้งแต่ไหนแต่ไรคบเพื่อนน้อยไม่ได้เป็นยุคแบบเล่นดินกับเรา สมัยเรามันทำเคี้ยนไม่ได้อะมึงอยากจะมีสังคมมึงก็ต้องแบบเดินไปยืนกาวพุงเข้าไปขอเขานายขอเล่นด้วยหน่อยอะไรเงี้ยเราแบบมีสกิลนี่สกิลแบบต้องไปง้อคนอื่นไปคุยกับคนอื่นอะมันก็แบบฝึกมา อืม ในเด็ก ใช่บางทีมันแบบ
คือผมต้องบอกว่าผมไม่มีสกิลนี้เลยจริงๆผมแบบโอบริเวียสมากคือผมแบบศูนย์มาก แล้วผมเห็น ไง เพื่อนผู้ชายคนอื่นคุยกับผู้หญิง แล้วผมแบบเฮ้ยมึงคุยกับเขาแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะคือกูจำได้ว่ามันมีบทสนทนาหนึ่งกูนั่งฟังเขาคุยกันเป็นผู้ชายกับผู้หญิง อืม คุยกันเรื่องแบบผู้หญิงมีแฟนแล้วด้วยนะคือแล้วผู้ชายก็เป็นแค่เพื่อนไม่ได้เป็นแฟน อืม คุยกันผมก็จำไม่ได้ว่าต้นเรื่องมันเป็นไรแม่งคุยไปคุยมาแม่งบอกว่าใช่เหรอตอนเย็ดกันน้ำออกมาเยอะเลยเหรอทำไมน้ำออกมาเยอะขนาดนั้นผมนั่งฟังแล้วผมเชี่ยบทสนทนาแบบนี้มันเพื่อนผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงมันคุยกันด้วยเหรอวะอะไรมัน ผมไม่รู้ไดนามิกไงแบบแล้วผมมาจากแบบโรงเรียนชายล้วนที่แบบผมไม่คุยกับผู้หญิงเลย มันก็เลยแบบว่าฟังแล้วก็แบบกูไม่เข้าใจว่าทำยังไงมันถึงจะบทสนทนามันไปทางนั้นได้ คือเป็นผมคงไม่กล้าคุยกับผู้หญิงเรื่องเนี้ย อืม เออ มันก็เป็นไดนามิกหนึ่งเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมอธิบายไม่ได้ ผมแค่เอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง อืม อืม พี่ว่าอย่าคุยเสียวอ่ะ คือมันไม่ใช่ความอยากบางทีมันเป็นความสงสัยว่าแบบ เพราะในหัวผมจะไม่มีความคิดเลยว่าจะกล้าไปคุย นึกออกว่าผมไม่มีความกล้าที่จะไปคุยเรื่องนี้ด้วยซ้ำผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็น sexual harassment ด้วยซ้ำในหัวของผมอะแต่พอเราเห็นว่ามันมีไดนามิกของคนอื่นที่มันคุยกันได้ มันก็เหมือนมันเป็นการเปิดโลกไงนึกออกปะ ณตอนนั้นน่ะ แล้วเวลาพี่บวงไปซื้อกินในดาวอัสตราเนี่ยพี่บวงมีปัญหาเรื่องการสื่อสารไหมหรือว่าแบบ ก็ยัง นี้ มีอยู่นะ แบบนี้สบายใจก็คือต่อให้มันมีการสื่อสารแต่ว่ามันไม่ต้องสื่อสารมันก็ปี้ได้เลย หรือยังไงมัน คือมันก็ยังต้องดูบรรยากาศบางทีอะอืม ไม่ใช้ตรงนี้เป็นโอกาสในการฝึกฝนบทสนทนารู้สึกว่าคนพวกนี้น่าจะโอเพนหรือว่าเปิดรับการถามคำถามของเรามากกว่าคนทั่วไปไหมอะไรอย่างนี้พี่บวงมีมุมมองงั้นไหม คือผมก็คิดแบบนั้น แล้วก็ผมจะพูดตลอดว่าแบบ ผมไม่ค่อยเที่ยวนะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องให้ผมทำอะไรก็บอกนะครับ มันจะเป็นประมาณนั้นน่ะ แต่ ผม ว่า เป็นคนขี้เกรงใจอ่ะ หลังๆพี่บวงก็เริ่มมีประสบการณ์เยอะแล้วมันก็ใช้มุกนี้ตลอดไปไม่ได้นะมึงจะมาบอกว่ามึงไม่ค่อยเที่ แต่ ยว ว่า อะไร ทุกคนเขาก็ไม่รู้ไงว่ากูมีประสบการณ์หรือเปล่านึกออกใช่ไหม แต่ตอนนี้พี่บวงมีประสบการณ์แล้วพี่บวงจะมาใช้มุกมาเป็นนิวบี้อย่างนี้ตลอดไม่ได้นะไอ้เชี่ย แต่มันก็ยังใช้ได้อ่ะ อ้าวพี่บวงมันเป็นนี่มันท่าพี่บวงอะท่าแบบ ผมไม่เป็นนะครับอะไรอย่างนี้แต่ว่าโอ้โหตอนเย็นนี่เย็นดุมากเย็นหลังคาสะเพือนแบบลืมชื่อพ่อชื่อแม่เลยนะ มันก็อย่างน้อยๆก็คือแบบว่าเราไม่ได้ไปแบบโอ้อวดตัวเองก่อนไงเขาก็จะได้ไม่ต้องคาดหวังไงเดี๋ยวเราโอ้อวดตัวเองแล้วเขาก็จะแบบเนี่ยนะที่มึงแบบโอ้โหทำตัวมีมาดอะไรอย่างงี้ พี่บวงเขาเพลย์ดีเฟนต์นะแบบว่าค่อยๆไป บางทีเรา นะ ไม่รู้ว่าสแตนดาร์ดของแต่ละคนอยู่ที่ไหนอ่ะ ไม่อยากสร้างความผิดพลาดนะนี่เป็นมูฟที่ดีเนี่ยเรียนรู้ถ้าเกิดว่าคนไม่ได้เป็นคนอาจจะแบบมีเซนส์การสื่อสารมาก เราเน้นไม่ทำผิด อันนี้คือข้อที่แนะนำได้ก่อนเลยนะ เน้นไม่ทำผิดไว้ก่อน อย่าทำอะไรผิด เพราะว่าพอเวลาคุณทำผิดหรือว่าอะไรที่มันเสลอหนักๆแล้วเนี่ย มันคือจะเรียกว่ามันกู้ยากมันก็ส่วนหนึ่งแต่อีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเกิดคุณไม่เคยทำคุณก็ไม่รู้ไงว่าความรู้สึกนั้นเป็นยังไง เพียงแต่ว่าผมก็เคยเจอคนที่แบบว่า มึงก็เสลอแล้วเสลออีก เหี้ยมันก็ชีวิตมึงเศร้าเลยว่ามึงไม่เรียนรู้เลยว่ามึงไม่ควรจะไปมูฟนี้ ผมก็เคยเจอผมก็แบบ หรือว่า เทคนิคของการทำผิดพลาดเพื่อเรียนรู้มันอาจจะไม่ได้ใช้กับทุกคนไม่เชื่อหรือว่าคนบางคนจะแบบหุบปากเงียบๆเฉยๆไอ้เหี้ยพูดยาก ใช่แล้วก็คือบางทีพอเราไปใช้บริการอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงเขายังไงไงเขาอาจจะมองแค่ว่ามันเป็นการทำงานเขาไม่ได้มีอารมณ์ร่วมอะไรเงี้ยแล้วบางทีเขาบอกว่าเขาจะเสร็จแล้วอะไรอย่างงี้ แบบมันก็ไม่รู้ว่าเขาพูดจริงเปล่าแต่ว่ามันก็จะมีบางเคสที่แบบอันเนี้ยเรามีหลักฐานว่าเขาพูดจริง ฮะ เขามีอารมณ์ร่วมจริง หลักฐานเป็นไงหลักฐาน มันเคยมีกรณีหนึ่งก็คือ ผมบอกว่าผมอยู่สัก3 ชั่วโมงใช่ไหม 2 รอบ แล้วอยู่ไปชั่วโมงหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาเหนื่อยมากเขาเสร็จไปหลายรอบเดี๋ยวคืนเงินให้ คือถ้าสมมติว่าพี่บิ๊กนึกออกว่าในมุมหนึงอ่ะคือปกติ การที่คนที่เขาขายบริการเขาจะคืนเงินให้มันแทบเป็นไปไม่ได้ ผมก็เลยแบบมันก็คงจะมีแบบว่าจุดดีบ้างที่แบบเราสามารถทำได้อะไรเงี้ย คือสำหรับผมอ่ะผมจะพูดตลอดว่า ผมมองว่าเซ็กกับการช่วยตัวเองมันคนละเรื่องเลยคือเซ็กอ่ะต่อให้ผมไปซื้อบริการทางเพศอ่ะผมก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าให้ผมเสร็จคนเดียวนะผมก็ยังมองว่าแบบมันก็คือมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่มันต้องมีความสุขร่วมกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกที่แปลก
พี่บวงว่าระหว่างเขาเสร็จสะสมใจ หรือเขารู้สึกทรมานที่โดนจอมมารปี้อย่างทุรนทุรายเนี่ยมันเป็นอันไหนมากกว่ากัน ก็บางทีแบบว่ามันก็มีเส้นบางๆระหว่างความสุขกับความเจ็บปวดอะมันแล้วแต่ พี่บวงเคย ปี้ใครแล้วเขาแบบร้องขอชีวิตไหม เคย ขอบคุณสวิตฟ็อกนะฮะ7986 100 บาทนะชอบพวกพี่มาก ดูย้อนหลังทุกวันเลยครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกพี่ให้สุขภาพแข็งแรงดีไลฟ์ต่อไปยาวๆครับ มีจริงไหมไม่รู้ ถ้ามีรบกวนด้วยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้นะพี่บวง พอหอมปากหอมคอนะ แล้วเดี๋ยว จะประมาณนี้ อาทิตย์หน้านี่เรามีแขกรับเชิญปะหรือยังไงไม่ชัวร์หรือยังไง มีแขกรับเชิญอาทิตย์หน้ามีแขกรับเชิญ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้าเลยก่อนวันนี้เราลาแล้วเพราะว่าพี่บวงมาไลฟ์มานั่งคุยกับเรายาวๆ4 ชั่วโมงแต่ว่ายังป่วยอยู่นะเสียงยังขาดอยู่เลยนะไอ้เชี่ยไม่ให้พี่บวงไปนอนเนี่ย ก็อย่าลืมนะฮะดูแลสุขภาพนะทุกคน ขอให้ทุกคนมี เล่า ความ ก่อนนะเล่าก่อนคืออะไร เล่าเรื่องอะไรพี่บวง เรื่องตะกี้เหรอ เรื่องที่มีคนร้องขอชีวิตเหรอ มันก็แค่แบบว่ามันก็เขาลองขอชีวิตมันต้องเล่าอะไรด้วยเหรอ เฮ้ย แล้วตอนเขาลองขอชีวิตต้องทำยังไงพี่บิ๊ก ผมไม่เคยมีประสบการณ์นะพี่บวงคิดว่าสิ่งที่มันเป็นปกติของพี่บวงอ่ะพี่บวงคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนอ่ะ no พี่บวงไม่รู้เหมือนกับว่ามึง พี่รู้ไหมว่าผมทำไง มึงเป็นก๊อดอ่ะแล้วมึงคิดว่าทำแบบนี้ได้มึงปล่อยสายฟ้าอย่างเงี้ยแล้ว What the fuck มึงมาถามกูเฮ้ยพี่มึงปล่อยสายฟ้าไม่เป็นอ่ะกูบอกเอ้ยเชี่ยกูไม่มีสายฟ้าไอ้สายกูไม่เคยปล่อย มึงถามไม่เรื่องปกติเลย ใครเขาจะไปล่อคนอื่นแล้วแบบคนเขาร้องขอชีวิตขนาดนี้ไม่ใช่ทุกคนทำได้นะพี่บวง มันก็ผมก็ทำอะไรไม่ถูกนะ พี่บวงเล่ามาเป็นซีเลยพี่บวงไม่ต้องเปิดเผยตัวตนอ่ะเข้ามาในห้องปุ๊บบทสนทนาเป็นยังไง แล้วการดำเนินเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงเหมือนตอนที่พี่บวงซักพี่หมื่น มันก็ แบบนั้นอ่ะ ผมก็ดูตามในหนังโป๊เขาทำแล้วผมก็ลองทำตามอ่ะ แล้วมันก็ดูรีแอคชั่นไปเรื่อยๆว่าไอ้แบบไหนที่มันทำแล้วมันมีรีแอคชั่นที่ดีอันไหนมันไม่ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งมันคือเรื่องของการสื่อสารผมจะบอกตลอด ถ้าไม่ชอบอะไรถ้าเจ็บบอกเลยนะ คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบมากๆเลยที่จะทำให้อีกฝ่ายเจ็บหรือไม่พอใจอะไรเงี้ยพี่บัวเคยกัดจิ๋มไหม เคยมีแบบงับนิดนึง อันนั้ ไม่ น ถึงข เขาเจ็ นา บ ดกัด แต่ แล้วก็คือแบบแง้มแบบว่าให้มันไม่เจ็บอ่ะ ไอคนที่ร้องขอชีวิตเนี่ย อายุเท่ากันหรือน้อยกว่าพี่บวง โอ้ผมก็จำไม่ได้บางทีผมก็ไม่รู้อายุหรอก นานแล้วหรือยังเหตุการณ์นี้ มันก็มีหลายเหตุการณ์นะ มันหลายสถานการณ์อะ ที่ร้องขอชีวิตเนี่ย มีเป็นสมุดหนังสือเลยเหรอไม่ได้แบบเป็นลายบุคคล ไม่มัน เหรอ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันก็แล้วแต่บางจังหวะ เอาอันที่แบบว่ากรีดร้องด้วยความโหยหวนทรมานอ่ะ คือพี่บวงเห็นแล้วพี่บวงแบบ ไม่พี่บิ๊ก รู้สึกแบบเปิ้ม เว ปิ่ม ลาเขาร้องขอชีวิตเขาจะไม่กรีดร้องด้วยความโหยหวนทรมาน เขาจะร้องยังไง เขาจะไม่ไหวแล้วเขาจะไม่ค่อยมีแรงพูดแล้ว มันจะไม่ใช่แบบว่าแบบเขาจะมีแรงกรีดเขาจะไม่มีแรงแล้วพี่บิ๊ก เขาจะนอนเหรอ มันใช่มันจะประมาณนั้น ประมาณนี้นะ แต่พี่บวงเขาไม่สนพี่บวงก็ยัดเข้าไปจัดเข้าไป ไม่ จัดเข้า คื ไป อวิธีการตอบโต้คือพี่บิ๊กต้องเข้าไปใกล้ๆหูเขาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเรารู้นะว่าชอบแบบเนี้ย แต่ว่าหน้าเขานี่เหลืองน้ำตานี่ไหลขี้มูกย้อยนะพี่บวงก็จัดศพอัดเข้าไปอย่างนั้นเหรอ ก็สุดท้ายพอเสร็จแล้วผมก็ถามว่าเอ้ยมันชอบจริงๆใช่ไหมเขาบอกเขาชอบมันก็เคลียร์ไงมันก็คือการพูดคุย แต่ว่าสุดท้ายเขายอมเอาค่าบริการที่พี่บวงจ่ายให้อะจ่ายคืนบอกว่านายเอาเงินคืนมาให้เรากลับบ้านเราไม่ไหว ผมก็บอกไม่เป็นไรนะผมก็แบบผมเข้าใจว่าบางทีมันก็ไม่รู้อะก็เกรงใจอะ เชี่ยโคตรดุโคตรอันตรายสัตว์ บางทีผมก็ไม่รู้ว่ามันเขาเฟกหรือเปล่า ผม แต่ก็ เคย มันจะมีแบบบางอย่างที่มันเฟกไม่ได้แหละ ผมเคยพี่บุคิดดูว่าโลกเราต่างกันขนาดไหน ประสบการณ์ของผมคือผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสาวสวย มาที่คอนโดผมเมื่อนานมาแล้วนะ แล้วตอนขากลับอะตอนนี้เขากลับออกจากห้องไปอะผมเดินไปส่งที่ข้างล่างคอนโดอะเขาบอกว่า
ทำแบบนี้ทีหลังอย่าเรียกมานะเสียเวลา มีคนพูดกับกูแบบนี้พี่บอยนี่คือชีวิตกูให้กูดูสัตว์มันต่างกัน อื เนี่ย ม มันต่างกันเยอะเลย คือของกูมันแบบว่าพี่บิ๊กรู้ไหมว่ากูอะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ กูรู้เลยว่าถ้ากูไปบ้านใครแล้วกูเห็นคนเนี้ยกูรู้เลยว่าแม่งมีของ คืออะไร มามีแพมเพิร์สคนแก่ อ่า มันต้องเอามาลองเตียงว่าเตียงมันเปียก กูมีซื้อแพมเพิร์สคนแก่เป็น ชีวิตมันดุถูกไหมมันเป็นยังไงวะ ก็พอมันแค่อารมณ์ทางเพศมันเยอะ แล้วมันก็แบบมันควบคุมตัวเองไม่ไหวอ่ะเราก็ปล่อยเท่าที่เรามีอะไรเงี้ย พี่บอกรู้สึกว่าตัวเองเป็นอีกคนหนึ่งไหมตอนที่ตัวเองเข้าโหมดแบบว่าร่างปี้ดูอะหรือว่ามันก็เป็นเรานี่แหละ หรือว่ามันเป็นอีกร่างหนึงที่มันกระหายแล้วมีเสียงแบบกระทิงแบบมาอย่างเงี้ยไม่พี่บุ๋งเป็นขนาดไหน ผมชอบทำเสียงเนี้ยแบบว่าใกล้ๆหูเขาอะ พี่บุ๋งชอบพี่บุ๋งเป็นกระทิงไงเฮีย อันนี้คือที่แบบว่าฟีดแบ็กมันดีนะ ก็คือแบบถ้าสมมติไปทำเสียงแบบ เดี๋ยวนี้ใกล้ๆอะ อันนี้ฟีดแบ็กดีเหรออันนี้ มันเสียงมันต้องโทนต่ำกว่านี้หน่อยอะแล้วถ้าแบบเขากำลังเข้าได้เข้าเข็มอะอันนี้ช่วยได้ อันนี้ที่ผมแบบเรียนรู้ด้วยตัวเอง อ๋อ มัน คือ ช่วย ตอนแร ได้ ก บางทีแบบเสียงของผู้ชายกับเสียงของผู้หญิงอะมันช่วยทำให้มีอารมณ์ได้บ้าง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนเราก็ต้องดู ว่าแบบมันยังไงไง อันนี้พี่บุ๋งมีทำกันบ้านคือมีเทสแล้วว่าตอนแรกคือมาเป็นเสียงหวานแบบอนิเมะแบบแล้วมันไม่เวิร์ ไม่ ก ผม พี่บุ๋งก็เลย ผมไม่เคยทำเสียงหวานอ่ะมันเป็นแบบว่ามันเหมือน พอเราออกแรงแล้วเสียงมันก็ออกมาเองอ่ะบางทีอ่ะ อืม แล้ว ปกติเนี่ยไหนๆก็เสียเงินแล้วขั้นต่ำเนี่ยพี่บุ๋งมีไหมว่า ระดับปีศาจเนี่ยต้องขั้นต่ำ3ไหมอย่างน้อยพี่บุ๋งจัดรูทีนเท่าไหร่ คือเอาจริงๆนะ ผมอ่ะไม่แคร์เลยว่าผมจะเสร็จหรือเปล่า ผมแคร์แค่ว่าเราเอนจอยกับกิจกรรมหรือเปล่า ถ้าผมไม่เสร็จก็คือผมไม่เสร็จแต่ว่ากิจกรรมมันรู้สึกว่าเราเอนจอยเรามีความสุขทั้งคู่ผมพอใจแล้ว ผมถึงได้บอกไงว่าไอ้เชื่อสำหรับผมอะเซ็กกับการช่วยตัวเองมันคนละเรื่องเลย คือการช่วยตัวเองอะผมคิดอยู่แค่อย่างเดียวเลยว่ามันต้องไปถึงจุดสุดยอด แต่ว่าการมีเซ็กอะผมไม่เคยคิดเลยว่าเป้าหมายผมคือจะไปถึงจุดสุดยอด ผม เป้าหมาย คิด คือ ว่า อะไร ระหว่างทางมันคือเราแฮปปี้ด้วยกัน แล้วปลาย แค่ ทา นั้ ง น ปลายทางมันคืออะไร ก็ถ้าสมมุติว่ามันเอาจนมันเหนื่อยแล้วอะจนมันไม่ไหวแล้วบางทีแบบเป็นชั่วโมงมันก็ไม่เสร็จแต่รู้สึกว่ามันก็เสียวมันก็รู้สึกสนุกอะ อืม แล้วเขาก็ดูเขาเหนื่อยแล้ว เราก็แบบพักก่อนก็บางทีมันก็จบแบบนั้นเราแฮปปี้ อืม เออ อันไหนพี่บุ๋งขอ1ตัวอย่างของ enjoy ไอ้คำว่า enjoy ของเราเนี่ยบรรยากาศมันประมาณไหนคำว่า enjoy อันนี้คือเซ็กที่ enjoy คือเราดูหน้าเขาแล้วเขาดูแบบว่าเขาไม่ใช่นั่งนิ่งๆอ่ะเขาดูแบบเขามองตาเราหรือเขาแบบว่าแบบมีเสียงออกมา หรือแบบว่าถ้าเอาแบบชัดเจนเลยก็คือจิ๋มตอด จิ้ม เนี่ย ต ชั อ ด ด เจน นะ เลย พี่บุ๋งชอบจิ้มตอด ก็คือถ้าสมมุติว่าเราทำถูกจังหวะ ถูกองศามันจะตอดเลย มันจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ปกติอะอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าจิ้มมันก็สามารถเฟกตอดได้นะพี่บวง คือผมเคยเจอที่มันกระตุกแบบไอ้เชี่ยมันเหมือนมันเขาใช้คำว่า spasm เหรอภาษาฝรั่ง อ๋อคือแบบว่ามัน คือ มั มัน นแบบ มันตั้งแต่ทำไม่ได้ มัน นะ ไม่ได้เป็นการบังคับแบบปึ๊บมันเหมือนมันบังคับไม่ได้อ่ะ ประมาณนั้นน่ะ อ๋อเป็นเหมือนกับ แต่ ที่ ว่า เท้า มัน มั ก็ นชา นานๆทีใช่ มันอารมณ์เขาเรียกว่าอะไรนะตะคริวอ่ะมันเหมือนอารมณ์ตะคริวที่แบบว่า ควบคุมไม่ได้ บังคับกล้ามเนื้อไม่ได้มันจะเป็นความรู้สึกนั้นเลย แล้วพี่บวงก็ชอบเข้าไปอยู่เข้าไปอุ่นๆอยู่ข้างในแล้วก็รอให้มันต่อตุ๊ดพี่บวงเขาแบบมีความสุขก็อย่างนี้แหละ ก็ประมาณนั้น อันนี้คือช่วงเวลาที่ดีของพี่บวง บางทีแบบว่าบางคนมันจะมีที่แค่กระดกจูอะ กระโดดมาทำเชี่ยอะไรกระโดดสู ไม่มึงยัดเข้าไปจนสุดใช่ป่ะแล้วมึง อ่า แค่กระดกอ่ะเขาก็แบบเอ้ยพอก่อนเหมือนแบบจักรจี้อ่ะเหมือนแบบเป็นจักรจี้ พี่บวงเอาเข้าไปกระตุกข้างในเหรอพี่บวงทำอย่างเงี้ยเหรอนี่คือช่วงเวลาที่ดีนะ มันมี ช่วงมันมีเล่นกันนี้สนุกสนานนะเชี่ย ก็คือมันแล้วแต่คนไง น่ารักว่ะ เออ สำหรับของผมเนี่ย ผมว่าเซ็กที่ดีคือเซ็กที่เราเสร็จพร้อมกัน ผมว่านั่นอ่ะมันไม่ต้องนิยามอะไรเยอะ ถ้ามึงหาคนที่สามารถคอมมิวนิเคตทางภาษากายและภาษาใจได้ จนมึงหาจังหวะที่เสร็จพร้อมกันจนเจอ ต่างคนต่างแบบ เหมือนแบบ
เราช่วยกันเข็นโคกนี่ขึ้นภูเขาอะเราก็มองตากันโอเคอย่าเพิ่งท้อนะอย่าเพิ่งยอมแล้วเราจะไปถึงข้างบนพร้อมกันแล้วพอไปถึงข้างบนเราก็เอาอีกคนนึงก็ร้องเหมือนกัน มันก็ดีไงถ้าสมมุติ อ่า เป็นเสร็จพร้อมกันมันก็ดีอันนั้นคือ ก็ถือว่าแฮปปี้เอนดิ้งอีกทางหนึ่งเหมือนกัน แต่สำหรับพี่บวงเนี่ยเรื่องเสร็จไม่ใช่ประเด็นสำคัญขอแค่ มีจังหวะตอดบ้างมีบ้างอะไรอย่างงี้มีอะไรเงี้ยพี่บวงก็แฮปปี้แล้ว ใช่ ก็เราช่วงเวลาที่ดีนะ ใช่ผมจะรู้สึกแบบนั้นมากกว่า ดีนะแต่ละคนพูดคุยได้เรื่องแบบนี้เพราะว่ามันไม่เหมือนกันไงความต้องการ ผมว่ามันสำคัญนะ คือบางเรื่องพวกเนี้ยผมพูดตรงๆว่าผมเป็นคนเปิดเผย อืม แต่คนไม่เปิดเผย ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้สึกเว้ยคือคนส่วนใหญ่มันไม่ได้เปิดเผยแบบเราแต่มันก็รู้สึกข้างในแล้ว เสียว ใช่บางทีเนี่ย พอเขาไม่กล้าพูดด้วยทาบูทางสังคมอะไร แล้วเขาไม่ได้ satisfy ตรงเนี้ย บางทีเขาไปเราก็ไม่รู้ไงว่าเขาไปเพราะตรงนี้จริงหรือเปล่ามันก็ผมสำหรับผมมันแค่เป็นการมาแบ่งปันประสบการณ์อ่ะ คือผมไม่ได้รู้สึกว่า ผมมาเล่าอวด แล้วผมจะแบบว่ามีความสุขมากขึ้นหรือน้อยลง ก็แค่แบ่งปันประสบการณ์เฉย อืม ๆอืม พูดคุยสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ประมาณนี้ฮะพอแล้วพี่บวงพอแล้วนะลานะเจอกันพุธหน้านะพี่น้องหมดคำถาม ได้ครับ แล้วนะชัดเจนนะพี่บวงวันนี้เสียวยาวเลยขอบคุณมากครับ ราตรีสวัสดิ์พี่บวงราตรีสวัสดิ์คนทางบ้านทุกท่านนะครับ เจอกันพุธหน้า1 ทุ่มตรง วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ